อ่าฟังกำหนดการเมื่อเจ้านี่เขาจะฟ้อนปุจจาเทวดาแม่ดวนจะฟ้อนดาบเอามีดาไปจิก้นเทวดาบ่ฮือฝนตกเนอะสาสาธุแน่สาธุบ่ฮือฝนตกอันที่สองฟ้อนวัดเจ็ดลินอันที่สามฟ้อนตึงนงตึงโดงจบแล้วพอแม่สราย้ายเนอะไปนั่งสาราหลวงบนเขาจะไหว้พระหับศีลนานเจ็ดสี่จะเวนทานเรียบร้อยแล้วก็เลี้ยงเพลสาราก็กินข้าวแล้วก็ขึ้นไปสาราหลวงแหลมคำพระเจ้าประสงค์50 ตนเพิ่นจะมาหับทานจะสวดอาทิตตปริยาจะสวดทานแล้วแผ่เมตตาฉบับย่อแล้วก็ลงมานี่ที่แม่นั่งนี่นะไม่มีสิทธิ์ค่าตรงนี้พระเจ้าประสงค์นั่งเต็มนี่อีแม่เขาไปนั่งหลังนายอำเภอบนทางใต้นายอำเภอนายกจะนั่งบนศรัทธาอยู่นั่นก็ได้เอาจะเทียมพิธีทอดผ้าเรียบร้อยก็เยอะลูกหลานท่านมาหาแต่งตัวชุดปากญอแต่คืน100 ป่ายแม่ปัจจุบันท่านมาหานะเยอะเจ๊ถ้าบอกหูคำสักยังเจ๊โอ้ยยังเว้ยแล้วก็ฟังก่อนแล้วเรียบร้อยแล้วก็ยืดท่านอาจารย์ฟุกวัดยังกวงกาวกระโลงสุมาพ่อโหกาวสุริโยป่งวัดป่งวามือท่านมหาห่วงคล้องอะไรอย่างเรียบร้อยแล้วประชุมเพลิงบ้านไผ่บ้านมันพ่อโหนอนในคืนวันพวกเก็บกระดูกท่านมา7 โมงเข้าวัดเจริญพายุเวียงใกล้หันไปทำเนอะมันพวกไปปักกันวัดเจริญเขาทำบุญฉลองอาทิตย์เลี้ยงเพลแล้วก็บ้านไผ่บ้านมันเลยลาก่อนนะเธอโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่เจ็ดลินมีงานเมื่อใดส่งข่าวไปญาติธรรมจะมา10 เมษายนพระเจดีย์สุดเศร้าทำทุกอย่างสืบสานงานท่านมหาทุเจ้าหลวงองค์ไม่ว่าอาตมาจะสืบสานทุกอย่างสาธุแล้วสาธุไม่น้อยประดูเดียวไม่ว่าจะขี่รถเป็นสป้ามาเลยนะพร้อมหรือยังไม่ด่วนแล้วเพลงไม่ด่วนมีไหนโอ้เขาบอกได้แม่ไม่มีแม่มีแฟนได้นี่ก็ประมาณไหนที่แม่ไปบุญกะแม่ด่วนนี่กับบางทีถ่ายเขาเหี้ยวเหรอตัวฟ้อนตัวเราเอาเครื่องไปสู้คุณแล้วจะฟ้อนตัวหมูดึงนงดึงถงด่วนตายไปลำคาญฟังเถอะเอาฟ้อนดาบก่อนลูกฟ้อนดาบก่อนฟ้อนดาบไม่ด่วนเสร็จแล้วเป็นเพลงวัดเจ็ดเลนเตรียมตัวพ่อหูดอมเตรียมตัวเนอะไม่ด่วนฟ้อนก่อนไม่ด่วนฟ้อนเทวดามือฝนตกคุณแม่ถือชิ้นสูงมันจะเปื้อนพอหัวประมาณ10 ชุดเลยก็กดอก็10 ตัวตรงตีนก็10 ผืนนะยางก็10 แกนนะเอาชุดยางมาเนี่ย3 ชุดเลยไม่ด่วนอันเนี้ยเอาหน้ามหาพุทธปกมือแม่โคบนด่วนจะฟ้อนดาปุจจาธรรมาส่วนไม่ด่วนฟ้อนก่อนสวัสดีค่ะคุณพ่อมานี่ก่อนคุณพ่อไปบังฉันยังไม่หันก็น้อยซอกเก้าอี้มาเลยว่านั่งเลยพอแล้วแม่บุญฟ้อนเลยสวัสดีค่ะไม่ด่วนฟ้อนก่อนเปิดเพลงฟ้อนดาเปิดไม่ด่วนก่อนโอ้เป็นทิพย์อยู่นะเพ่เปิดเพลงฟ้อน
เพลงฟอนดีเจเอาเพลงฟ้อนดาบมือไม่ด่วนก่อนฟ้อนดาบจบแล้วก็เพลงเจ็ดดินต่อเจ็ดดินจบแล้วก็ฟ้อนเล็บต่อนะครับน้ำมะเร็งมือเดี่ยมล้อมดีเจเปิดเพลงให้ไม่ด่วนนั่นนะจ๊ะสายทานจากญาติธรรมเชียงใหม่ตะปูนแม่ฮ่องสอนลำปางทักทางกันเข้ามาวันนี้เป็นวันที่เขาจะปงศพท่านมานะเนอะมาด้วยนะคะเปิดเลยไม่ด่วนจะฟ้อนละไม่ด่วนแฟนได้ตัวมีไหนนะมามีค่ะฟ้อนดิบค่ะเอาเลยฟ้อนดิบเลยไม่ด่วนฟ้อนดิบไปใกล้เนอะไปใกล้เนอะดาบบังเข้าไปเอาไปนะไม่หูบด่วนเพื่อจะฟ้อนดูยามหาพิษณุขอฟ้าฝนเปิดตกเอาได้เอาเลยเอาตบมือไม่ด่วนไม่หูบด่วน78นะเนอะ78เหมือน18แน่เหมือน18นั่นเจ้าเนาะ78นั่นเจ้าไม่ด่วนมานอนให้เขาอ้วน2-3 คืนละแต่ไม่ใช่นอนกันไม่เอ้ยค่ะนอนกันไม่เอ้ยคนละห้องค่ะมานอนที่นี่แต่นอนกันไม่เอ้ยค่ะพี่อมรยืนไหวเนาะยองมือกับโคตรวันนี้เข้าอมรช่วยกันใกล้ดาบไม่ด่วนเนอะดาบไม่ด่วนจีเบอร์เดียวมาดาบบอกออกมาเนอะจีเปิดหัวก่อนละบอกมือไม่ด่วนสาธุโดนเพลงจับฟอนมาติเลนเข้าแถวจังฟอนวัดเจริญเข้าแถวจังฟอนวัดเจริญแล้วเนอะเข้าแถวมาดีอุ้งเเลี้ยงพิเศษมาประเดียวจังฟอนวัดเจริญตั้งแถวโว้ยจังฟอนวัดเจริญไม่น้อยจังฟอนนะเพื่อนกันไม่น้อยจังฟอนนะเพื่อนกันจังฟอนวัดเจริญเข้าแถวเนอะพ่อครูนำทีมพวกเราปรบมือช่างฟอนวัดเจริญหน่อยตีมือสวดเอาเลยดีเจเราไม่ใช่ไปได้ให้วัดเจริญก่อนให้วัดเจริญเอาอีกฟังก่อนเอาฟอนเล็กก่อนนะเอาฟอนวัดเจริญเนาะเพลงวัดเจริญก่อนครับดีเจครับวัดเจริญก่อนพอเราปมมือ
ทำบุญสักครั้งสักครั้งที่ใจวักมาอันกว้างใหญ่คนเลื่อมใสด้วยใจศรัทธาบอนจะทิ้งตอนพระสิงห์แห่งเมืองเชียงใหม่ดินแดนแคว้นยาเธอไทยที่พึ่งใจร่มใสใบบุญ พระมหาวิษณุจารึกธรรมะให้พรประเทอญาติผู้มีเมตตาสืบสานพัฒนาวันสลามันเนอดังอุบาสกสลาตัวรถตัวรถตัววัดรถปัจจุบันนั้นสลาเมื่อโนโนไว้ยาลุบอกอุบาทำบุญโชติสุวรรณสอนเนอตถาวันสลาเมื่อโนเนอราพระประทับของเจ็ดลิ้นญาติโยมที่ยังยันยินควันแดนดินเชิดชูบูชาพระเจ้าทักใจนำไปต้อยเลื่อมใสศรัทธาพระนินให้พรล้วนยาญาติโยมมาพึ่งพาวันสลาเป็นมามองมือโยมวันสลาสืบสานนานปีประเพณีสงกรานต์ล้านนา โอ้มาเลี้ยงโคงกีฬาทำเองกับตัวดังบาทกับภาษาไทยก็พระเจดีย์ใต้ต้นไทรทุกปีประเพณีนั้นไปโอ้พระอาจารย์รูปไก่แต่รับโนรากันเลยเนาะวันนี้ไปทำโนราเลยเนาะโนราปักไก่จะมาไปเพื่อนอ่ะสืบสานเงินดีประเพณีสงกรานต์ล้านนาสาธุชนรวมใจกันมาวันสถานทั่วเมืองเชียงใหม่ก็พระเจดีย์ใต้ต้นไทรทุกปีประเพณีนั้นไปเขาก็จะมากราบไหว้ที่แต่งงานใหญ่ในวัดเจ็ดลิ้นปรบมือจังฟอนวัดเจริญใส่เล็บไปแล้วใส่เพียใส่เล็บเร็วฟอนเมืองล้านนาเชียงใหม่ฟอนเมืองเนอะฟอนเล็บฟอนเล็บแล้วมอข้าวเปิดคณะของหอคำปัญญาบางรายคณะวัดเจริญคณะอื่นๆจะมารวมกันประมาณ1,000 กว่าคนเนาะโอ้สถาไว้อุบาวัดตรงนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมกูโชติสุวรรณสอนวัดสลามเมตจังหางดงทุลุงมันเอาสถามาหลายพระเจ้ามาบัดได้เนื้อมาหอมเงินทองประสาแดม11,000 สาธุทุลุงประธานบนครับทุลุงขึ้นสาราหลวงเลยทุลุงมาหอมประสาแดม10,000เนอะสาธุสาธุสาธุต่อไปฟ้อนเล็บวัดเจ็ดเลนโดยการนำของวันนี้ฟ้อนโนราก็มีเนอะโนราตัวใหญ่ไทยไข่เต็กโนราตัวเล็กไข่ยาหมูเนอะวันนี้ไปเลี้ยงลุงทิพย์วันนี้มีโนราด้วยเนอะแล้วพี่น้องปักกันยอก็อยากสู่มาท่านมหาโดยโอ้วันนี้เหลือปอยหลวงวัดเจริญกันเนอะ
โอ้เสียงจันนัดน้องขอบคุณจันครับดีว่าบุญก่อนนี่สันทาอำเภอสันทรายมือเลี้ยงแสงจันทร์วันเว้นวันเอาขนมมาดึงวันเนอะขอบคุณค่ะพวกเรารักหมาสายทานขึ้นสายทานขึ้นสีขาววัดเจนลินนะคะต้อนรับเอาดิฮะเอาเพลงเนอะดีเจเปิดเพลงตึงโหน่งเนอะฮะบ่ใจบ่เจ้านี่ขึ้นไปจะเวนตาดบนก่อนแล้วเบิดก็ลงมันนั่งนี้ได้โยมันมี2ต่อนั่งนี้ก่อนแล้วก็10 โมงจะเวนตาดบนแล้วก็บ่ายโมงพระเจ้าประสงค์จะทำพิธีบนแล้วก็เลื่อนมาทีหลังเจ้าขอนวัดจิรินเนอมาละหุ่นวันสุเทพปกูวันลบนามวงผมดอกเตอร์มาละเนออันนี้พอน้อยอีกคำนี่อันนี้พอเลี้ยงเสียงนาดา
สนุกจารุพโกขอไปแล้วดังกำลังกำมานาเห็นเจ้าสมณะอาจารย์และบุญละสตาทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลน้อมนำโดดไปยินและมหาวิษณุได้อาปัตตานุโมทนาในบุญนั้นอันเจ้าสมณะสตาแล้วก็ครูบารวมการมองทางสตาทั้งหลายยังไม่ตามกันสติแล้วนั่นจึงจะมีแต่เจดีย์สัพพิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกโวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีนิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัญญายิโนยันตาโลธรรมาวันนันติอายุวันโนสุขังปะลังขออนุโมทนาหลวงพ่อพระครูทั้งศรัทธาญาติโยมวัดศาลากันได้ร่วมกันมาขอบคุณการงานประชุมเพลิงท่านมหาวิษณุญาติโยมเดียวเด้อญาติโยมเด้อเดี๋ยวไปไว้ตั้งลูกไว้สมนาถ่ายรูปตั้งลูกบนนิมนต์ท่านเจ้าวาดวัดเจดีย์นิมนต์ท่านสันติท่านปลัดสันติอยู่ตรงไหนเด้อนิมนต์มานี่ทำมาที่หลวงพ่อครูบานี่ครับพ่อครูบากันพระท่านสันติกรรมนิมนต์ท่านเจ้าวาดวัดเจดีย์อันนี้หลวงพ่อครูบาได้มาวัฒนาเจ้าภาพร่วมประสานกับท่านมหาวิษณุจำนวน10,000 บาทตอนนี้ผมก็จะถวายทานกับท่านสันติเด้อท่านสันติอยู่ทางใดมาครับปัจจัยร่วมบุญมาแล้วครับรอแป๊บนึงวัดเมืองลังท่านพระอาจารย์อธิการบุญนะเลขีบุญนะจันโทนำศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญประชุมเพลิงวันนี้อนุโมทนาท่านพระอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูกุศลสุภพิธานดร.หลวงพ่อท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยวัดพระสิงห์มาร่วมบุญร่วมทานกันในวันนี้กับท่านอาจารย์มหาวิษณุขออนุโมทนาสัพพิติโยวิวัตตันตุสัพพะโลกโวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัญญายิโนจัตตาโลธรรมาวันนันติอายุวันโนสุขังพระนิมนต์จับสบายพักผ่อนกันนะครับฉันเพนที่กรมจตุรมุขคนเนอร์ท่านเนอร์พระสงฆ์องค์เจ้าสมณีช่วงนี้พักผ่อนกันเดินต่อ
หนูใครจะลงนะเนอะเตรียมตัวปรบมือดังๆพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนก็เดี๋ยวขึ้นไปบนเนอะไปศาลาหลวงตะวันตกเอาจะไหว้พระห้ามศีลนาน74ด็อกเตอร์จะโอกาสเวรทานกล่าวคำถวายพระทหารเพลพระเจ้าประสงค์มาร่วมงานฉันเพลเรียบร้อยโรงทานทุกโรงทานเปิดเลี้ยงและสดาก็ขึ้นไปศาลาหลวงแหลมล้อม2 โมงพระเจ้าประสงค์50 รูปมาก่อนจะไหว้พระไม่รับศีลพอรับตอนเช้าแล้วจะอาราธนาพระปริตรบทอาทิตตปริยายสูตรพระเจ้าประสงค์จะสวดมนต์แบบน้อยนึงแล้วก็กล่าวคำถวายโต๊ะเขียงที่เอาตานตัวปันเรียบร้อยแล้วเอาก็ลงมานั่งตัที่นี่บรรลัมใต้เป็นที่นั่งของท่านนายอำเภอท่านนายกศรัทธาก็นั่งบนที่เขานั่งตรงบหัวนี่พระเจ้าประสงค์จะนั่งตอนนี้เนอะแล้วเขาจะเริ่มทอดผ้าไตรบังสกุลเรียบร้อยแล้วเขาก็จะฟ้อนเล็บฟ้อนวัดเจรีย์แถมยงหนึ่งฟ้อนของอาจารย์พ่อครูปางแบบยงหนึ่งครับผมแล้วก็วันนี้อาจารย์วัดร้อนปักใต้ก็จะเอาโนราท่านมหาพระชอบฟ้อนโนราพระเจ้าฟ้อนโนรามาแถมและพี่น้องปักกะยอเราจะสุมาแวดท่านแถม3 รอบแล้วถึงจะเผาเนอะเผาเนี่ย4 โมงไป5 โมงเนี่ยนะครับเนอะเผายามวันนี่นะครับเนอะเผาเนี่ยก็ฟ้าฝนก็ตกลงมาได้พระเจ้าประสงค์นิมนต์ไปตานหัวบนนะครับเนอะแม่สมบูรณ์ก็ขึ้นไปเลยที่แม่ทั้งหลายลุกเลยขึ้นไปบนศาลาบรรจุคนได้เป็น3,000 บนขึ้นไปเลยขึ้นสีขาวคุณแม่ทั้งหลายย้ายก้นขึ้นไปนั่งบนเนอะขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่10 นายศิษย์ยอดกตัญญูวันนี้คัดเอาคนรอทั้งนั้นมาคนไม่รอไม่เอามาวันนี้โดยการนำของอาจารย์เก่งกันเนอะอาจารย์เก่งรูปรอคนเดียวนะนำทีมโอ้มณีกรรมเราโชเบอร์บอกวันมณีกรรมเจอโอ้ถุงเด็กผืนนี้งานนี้เอาเองบ้างถ้ามามีหลายผืนก็ผืนถ้ามามีผืนเดียวหาเบาละความหน่วยครับขอบคุณความหน่วยศรัทธาสาธุชนขึ้นไปศาลาหลวงเนอะก็เดี๋ยวเราจะได้ไหวพระเอาศีล74ไม่74ตายไปแล้ว77ไม่ตายเตื้ออันนี้เขายังมาบินไปจังคำบ่เขายังมาบินไปเราพระเจ้าตากเขียวบ่นี่จะลายก็เบิ้ลหมดแล้วนี่ม่วนกว่าเชิญพ่อแม่ศรัทธาขึ้นไปบนเนอะเอาจะไหวพระเอาศีลแล้วก็นัน74ไม่นายกับไม่รอเอิญมาพ่อกับหมอ
นั้นเจ็ดสีอยู่ตรง รอพ่อครูอ้วนเลยล่ะ ครับเดี๋ยวพ่อ เจ็ดสี่รอพ่อครูอ้วน เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว นิมนต์เลยตำบลเพเนอร์ ครับเดี๋ยวพ่อขึ้นไปครับเดี๋ยวสวะอันนี้ก่อนเนอะจะขึ้นไปหาลูกบ่าวก่อน กับกถวายการต้อนรับนะครับท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์สามเณรทุกรูปรวมถึงหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนครูบาคำจากตาวัดศาลานะครับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนอะขึ้นมาตังบนศาลาหลวงนี้เนอะนะครับเดี๋ยวสักกรรมเขาจะได้ไหว้พระขับศีลโอกาสเมนตาลครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็จะได้กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารถวายเป็นทักษิณานุปทานอุทิศให้กับจิตตดวงวิญญาณของท่านพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมพี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่ทางคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ตั้งจิตตั้งใจยกมือไหว้ไปมือสาอนุโมทนาหรือจะโอนบุญมาทางออนไลน์ก็ได้เนอะที่เบอร์ของเจ้าอาวาสนะครับท่านปลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตครูบาสันตินะครับเรียนเชิญเนอะญาติพี่น้องมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับในช่วงเช้าเขายังไม่ได้ตาลเตื้อโอ้พนานสมพงศ์นะครับวัดฟ้าลังอันนี้ก็เป็นญาติดองเดียวกับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเพราะว่าหลานเปิ้นมาเอากันมาแต่งงานกันก็กลายเป็นพ่อดองแม่ดองอาจารย์สมพงศ์ก็ไปที่องค์ก่อยหลายเตื้อละนะครับเรียนเชิญบรรดาพ่อพี่น้องเนอะเดี๋ยวพ่อครูอ้วนจะได้มานำไหว้พระสมทานเบญจศีลกระผมพ่อนาน74จะได้สุมาขวตาลโอกาสเวนตาลนะครับฮือกับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมในวันนี้ในช่วงเช้าได้รับเมตตาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลภายใต้นะครับร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีหลวงพ่อเจ้าคณะภาค7นะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอันเป็นเหมือนพระอาจารย์เป็นป้อใหญ่เป็นพระป้อดูแลความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจากตังละปูนกับมานักเนอะก็บุญธรรมแม่ราชนีเป็นต้นแม่ครูทองสุกินบาลีอัมพรศิริปีนี่มันจะมานะครับหายหน้าหายตาไปเมินอัมพรศิริปินแม่ครูลาวันคำกุยนี่เป็นนักประพันธ์กุยคำเป็นนักประพันธ์ที่ยิ่งใหญ่นะเวลาเปิ้นแต่งกลอนเปิ้นก็แต่งเพลงถวายคืออาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมตัวเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะพ่อครูแม่ครูทั้งหลายจังฟ้อนนะครับทุกคนทุกท่านเนอะในนามเจ้าอาวาสวัดดอยสัพพันยูอันมีท่านพระครูสุตกิจจาภิรมท่านเจ้าคณะอำเภอแม่วางนะครับท่านอาจารย์พระมหาอุทัยยินดีต้อนรับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับถวายการต้อนรับแล้วก็ยินดีต้อนรับสาธุชนพุทธบริษัทครับตั้งหน้ายังว่างครับท่านนักเนอะอย่าให้มันฟันหลอให้นั่งให้เต็มนะครับคนเฮาถ้าหน้าตางามสักโมดได้ถ้าปากแหว่งเหี้ยก็ประจายมาได้ละเขี้ยวหล่อไปก็มาล่อละมางามละนะครับดังนั้นนั่งให้มันเต็มนั่งให้มันเต็มเนอะ
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมาเนื้อพระสงฆ์พระเจ้าก็นิมนต์นั่งตามที่นี่นะครับกับวันนี้นี่โอ้นะครับตัวหลวงตัวหลวงวัดศาลาท่านเจ้าคุณครับเอาตัวหลวงนั่งหน้าเพ่ตัวหลวงนั่งดังอันดับ2อันดับ3ก็ได้ดูนั่งมาก่อนศรัทธาสาธุชนคือครูบาวัดศาลาปั่นศีลเนอะเอาครูบาวัดศาลานั่งกันก่อนเอาครูบาวัดศาลานั่งกันก่อนครูบาวัดศาลาปั่นศีลนะครับเนอะเอาครูบานั่งเป็นประธานก่อนแล้วก็ครับท่านเจ้าคุณบอกว่าพระเจ้าประสงค์เขาก็ตอนนี้เปิดกล่าวมัตตกพันเศษก่อสาธุในกันพระจะเวนทานขอกิ่งขวดดานไว้เรียบร้อยกำหนดการพ่อแม่ศรัทธาฟังเนื้อบอกวันบัดตายง่ายเดือน10 วัน10 คืนเสียงยักแข่งอยู่เนื้อมาบุญธรรมโทมาแต่เจ้านี่อย่างพี่เขาอ้ายก็เป็นห่วงน้องนี่หรอห่วงนี้ยังท่านนี่จริงก็มานอนด้วยกันไงน้อยฟ้าฝนเป็นปกติลมหลวงก็บ่มีฟ้าก็บ่ห้องฟ้าก็บ่พาตกแบบวิษณุเทพตกฉุยอาจารย์นานเช่น40 คืน10 วันมาทุกคืนแต่ไม่นอนค่ะเสร็จพิธีหายต่อมวันเจ้าก็มาเหมือนเดิม เพราะนั้นเจนสีมีครอบครัวจะต้องดูครอบครัวครูวันนี้เป็นโสดจ้ะ75 ปีนี่โสดจ้ะนิมนต์ครูบาประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนท่านครูบาคำเจ้าวาดวัดศาลาเมื่อท่านมหามีชีวิตเปิ้นเปิงใจรถเปิ้นเปิงใจรถเบนซ์เปิ้นขอซื้อตุลุงก็จะขายเหมือนกันนะบัดดาลขี่รถเบนซ์จะกับมหาไปก่อนแล้วตุลุงก็มีเจตนามาหอมประสาท10,000 บาทสาราไว้เนอะสาธุท่านพระครูเปิ้นหอมมา10,000 บาทกับเจ้าวาดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เปิ้นฮักกันฮักธรรมานิมนต์ตุลุงนะครับตุลุงครับนิมนต์ครูบาคำนั่งนะครับจะเริ่มนะครับจะเริ่มพิธีแล้วตุลุงนั่งเลยครับตุลุงนั่งเลยเป็นประธานปั่นศีลตุลุงนั่งเป็นประธานปั่นศีลเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมเชียงใหม่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นครูบาเจ้วัดรัตนัยศิลยอดดอยสุเทพบาเจ้ก็มาถึงวัดรัตนัยหนองหอยนะครับเครือข่ายดอยสุเทพบัดนี้ได้เวลาอันควรจักประกอบพิธีกรรมแล้วในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีครูบาเจ้าพระมหาธงชัยสุวรรณศิริประเดียนธรรม7 ประโยคเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหาร
ประธานจัดงาน มีเถระบัญชาลงมาว่าท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลผู้ช่วยเจ้าวาดนิมนต์พระคุณเจ้าสามเณรมานั่งด้านหน้าไปเนอะนั่งมาได้เป็นเยตานะมานั่งเต็มๆแล้วมันจะถ่ายรูปมันอย่างงามเป็นประธานแทนทุกวันนะครับนิมนต์ท่านเจ้าคุณตามเตียนเลยครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ขึ้นมานั่งมันเต็มไม่ใช่มาห้ามทานนะครับนั่งก่อนนั่งมันเต็มแต่ว่าเพื่อจะได้กล่าวคำถวายพระทหารนี้ได้สาธุดังๆส่วนควรทานเบิ่นทานพระผู้ใหญ่มาดอนบุญขึ้นมานั่งก่อนนั่งบันไดนั่งมาเดาะขึ้นมาพระอนุจรบ้องพระมาจากต่างจังหวัดนิมนต์ตัวเจ้าลำปางแหลมนั่งก่อนนั่งมันเต็มแล้วเวลาบนถ่ายรูปมันจะงามนั่งบันไดนั่งเปิงบันไดที่บนทานไปทานมาดอนทานพระผู้ใหญ่นั่งไปเถอะบัดต้องย้ายครัวเบิ้ลครัวห้ามย้ายเพราะกองงานเลขาเปิ้นตั้งไปแล้วห้ามย้ายมานั่งเป็นตัวเจ้าเปิงวันดีค่ะนั่งเปิงมาได้นั่งเปิงมาได้นั่งปืนก็มันกล่าวคำถวายก็ลุกไปฉันเพลแต่ครัวนี่ประจัดการคือพระผู้ใหญ่มาดอนก่อนนิมนต์ให้เจ้าคุณเลยครับได้เวลาแล้วท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลหรือท่านอาจารย์พระมหานิกรศิริธรรมโมปรริยนธรรม5 ประโยคศิริปัญโยจะว่าปัญโยกว่ามันผิดว่าเลาะไอ้กรรมได้ตามเตียนเนอสถาปนมมือเงียบพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลตัวแทนหลวงพ่อตึงเมื่อวันเมื่อคืนเนอะจุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้าทูป3 ดอกเป็นที่เรียบร้อยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าที่ด็อกเตอร์มังกันนะเป็นเฮียนปริญญาโทเจ็ดละก็จะไปเฮียนปริญญาเอกนันทันทาประเทศอินเดียบุญด่านเกศรีปทตีมจลปทโรมลปทนัดดุลศรีที่ไหนดุลศรีมชทด่านจินสมเป็นด็อกเตอร์เต็มที่ควรเป็นด็อกอยู่นะคะต่อไปจะจุดเทียนเครื่องทองน้อยสิทธิยอดกตัญญูจะสืบสานงานท่านมหาวิษณุไปตลอด10 เมษาพระเจดีย์สุดเศร้าเนอปากกัน10 เมษาไว้สาพระประหลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตเจ้าวาดยอดกตัญญูอายุ28 พรรษา 8นะครับเนอะเดี๋ยวเอาได้ตัวหลวงหนุ่มยังแควนจุดเครื่องทองน้อยเชิญอาจารย์ด็อกเตอร์นานเจนศรีไปประเคนขันขอศีลที่หลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนครูบาคำบ้านศาลาเมตตาจางห่างดงวันนี้เมตตาจางบนรถวัดเมตตาจางวัดห่างศาลานี้วัดเศรษฐีเนอะรถเก๋งรถจิบรถเบนซ์รถข้องหมูรถสปะมีเป็นสาวบุญพระราชดอยสุเทพมี100 ป่ายเครือข่ายต่างๆช่วยกันวัดดอยสุเทพเป็นวัดมหาเศรษฐีอันดับ1ของภาคเหนือนะอันหลวงพ่อไปสร้างวัด15 วัดบ่ออกวัดอื่นไปสร้างบ่ออกหลวงพ่อเป็นสร้างติ๊กเงินเป็นเลิกนะครับเนอะสถาปนมมือ
บัดนี้เราจะไว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพุทธบิมบาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทปัญหาตั้งไว้อย่างทิศทั้งสี่อุตราหนเหนือพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารบุพหนวันออกพระบรมธาตุเจ้าหริบูญชัยวัดหลวงละปูนทักขิณหนใดพระบรมธาตุเจ้าสลีจอมทองวรวิหารเมืองอังกะลัทนกรเมืองจอมทองหลวงปัจฉิมหนวันตกวัดหลวงเมืองวินตำบลแม่วินอำเภอแม่วางมัชชิมะตรงกลางคือวัดดอยสัมพันธ์อยู่ทานันดรวิเศษณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระตามแบบเก่าโบราณล้านนาเชียงใหม่ลำพูนลำปางเจ็ดลินแม่ท่าช้างห่างดงสันปะตองเวียงแม่วางดอยสัมปัญโญพร้อมกันณบัดนี้เอมินาสกาเลนาพุทธังอภิปูชยามาเอมินาสกาเลนาธัมมังอภิปูชยามาเอมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิห้ามศีลจากตุลุงเนอะเอาห้ามศีลวันที่14เจ้าตอนแรงถึงวันที่10นี่นับได้จะเป็น30 เดือนบนเนอะวันละ3 เดือน3 เดือน3 เดือนเป็นบริสุทธิ์หมดใสอยู่เย็นเป็นสุขมายังพันเตติสาเนนาสังอาปัญจศีลานิยาจามาโตติยัมปิมายังติสารเนนาสังอาปัญจศีลานิยาจามาตาทิยัมปิมายังพันเตติสารเนนาสังอาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิอาตินนาสานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิอาดินนาทานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิกาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิสุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิสุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิญามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติต
ตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุประเดี๋ยวนี้10:00คือนาน74เวลาเกิงชั่วโมง11 โมงกล่าวคำถวายทานฟังเด้อถ้าเป็นด็อกเตอร์นี่ย่อประจ้างถอดจากด็อกเตอร์เลยกูเตือวันเจริญจะเพื่อพ่อบุญธรรมชัยกาดบ้านหมู่เปิงวันนี้พ่อก็มาแม่ก็มาพ่อบุญธรรม80ละคือนั่งเป็นเก้าจะคืออาจารย์สุรพงษ์บุญ5อาจารย์วัดฟ้าหลังดอยรอลูกศิษย์ขิ้นครูบาหม่อนเจ้าดวงดีกับควรเนี่ยเพราะสุรพงษ์มามันหนุ่มอายุมัน50 ปลายคือมันโยงน้ำทรงปล่อยเจิญพ่ออาจารย์ชื่อดังยุคปัจจุบันดาวค้างฟ้าคือมหาอินทร์สมเทปินปรริญญาธรรม4 ประโยคจบปริญญาตรีมมลจบปริญญาโทมจลจบปริญญาเอกดุษฎีมสดเต็มสูตรหันรัฐก็คือนำมาเปี้ยละถ้าพ่อครูบาหันใบนี่หันเติมเชื่อชื่อบัตรชื่อมันเห็นแท้มาเปี้ยถึง3 เดือนอนุมัติว่าเป็นด็อกเตอร์ถูกต้องพอมันเอาใบมาเปี้ยเอามันกลัวเอาว่าดูนะว่าด็อกเตอร์เคิบด็อกเตอร์ผอมด็อกเตอร์บักเกิมนี่นะมันเอามาเปี้ยเอาหันโอสะดุ้งว่ากูนี่พอดีมาได้ สาธาปนมมือดานเจียนสีโอกาสหยาดน้ำณบัดนี้อะหังวันตามิสัพพะวัตถุตานังสัพพังโตสังคัมมะทัมเมพันเตสาธุสาธุโอกาสะกันแด่สัพพเยืองเครื่องครัวตานพร้อมสหบริวารมวลมากตัวทุกภาคนานาอันสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายตั้งภายในและภายนอกภายในไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารพร้อมโดยอันเตวสิเนนโยมจุตนจุวระองค์โหนภายนอกไม่มีคณะศรัทธาคุโรอุปัฏฐากป้อนน้อยป้อนนานป้ออาจารย์กรรมการแก่วัดศรัทธาสันนิบาตตันเขาตินจองห้องวัดจุผู้จุคนได้ขวนขวายมาตกแต่งสัพพะแห่งตานาอันหามาได้โดยจบประกอบโดยเจตนายามเมื่อดาแต่งห่างเกิดร่ำสร้างของตานได้กระทำตานเฝ้าฟังยืนเดินนั่งข้ามกายของตานตั้งหลายตกต่ำได้คำย้ำติเตียนได้เจียนจ้ากล่าวอูประมาทยังหมู่ของตานจึงได้หาบุพภาบานดวงดอกเข้าตอกและลำเตียนมาจำเนียนไว้เหนือคานน้ำจวนจันสุอันโทตะกะเขามินสมปล่อยหอมชื่นจ้อยนานนาขอสมมายังสัพพะปริวารอะไรเยื่องอันเป็นเรื่องของตาน
ขอเครื่องวิเศษนาการเจ้าได้เมตตาพายโปรดเธอเป็นนาทิวิปักโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นอิวรณธรรมกรรมอันแก่นกายสมณะสัทธาและมูลศรัทธาผู้การตั้งหลายตนจุระองค์ทุกคนชุน้อยใหญ่จักมีเที่ยงแต่ดิเลกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะโตสังอะสันจิจะโตสังอะติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุบันนะโตสังสัพพังโตสังคมันตุโนสุนันตุพลโตเทวานากาลาจาอินโทจะยมลาจากัปปาราตานิจะสิริมาพิธานาอาวาสารคาปุปการาเทวาโมตุปุญญังโนรัตนะเศรษฐตัสสมาโตเมอนุโมตมานาคนโตเอวะสังขารโยฟังดูราฝงเทพเต้าอันอยู่ด่านดาวเขตคงไข่อันอยู่ไกลและอยู่ไกลตั้งนางนาไทยทรันนีนุชนาสติกุตตะอัมมาตนจือจำบนและจำบาปตนจือจำน้ำหยาดอันหมายตาขอจงมาให้พระโตที่พยะตะวันยกย่องเยี่ยมขาบวันตีขอมาอนุโมทนาและยินดีกับมหากุศลเจตนาของสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายตามความเป็นจริงขอนำเอาชื่อแห่งใจยิงตัวนาเมื่อถวายองค์อินเจ้าฟ้าว่าวันนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ขานตั้งหลายได้น้อมนาป้อมเป็นการเนื่องในงานพระจุงเพิงสรีระย่อยสังขารละธาตุขันธ์ของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินวสันนิแต่ดิลีโยสันนิสินโนวระโพติมูเลมรังสะเสนังมหันติวิจัยโยสัมที่มคตินันตญาโนโลโมตังปันนามังมิพุทธังตังปันนามามิธัมมังตังปันนามามิสังฆังติระทันนังอันว่าปากแก้วเจ้าตั้งสามประการอันโอรานเลิศแล้วเป็นแก้วมิ่งมงคลแก้วในสากลโลกลาก็ยังบัดเต้าแก้วเป็นกาสามดวงแก้วต้องลายต้องปองเอามาทำเวรคำควงขอทานก็ยังหูจักแต่บางเห็น
เนระกันตีใส่มุกมาดก็ยังบ่สู้สะอาดเต้าใดนาแก้วนินประภาจนอันมีการไล่เปิดสีใส่วิทุนเตรียมใจบอกว่าแก้วรอดฟ้าแสงดีแก้ววันนี้จมโจกคนในโลกแสวงหาแก้ววจิระปะพาอันมีก้าหมื่นตือคนเสาะซื้อมาประดับตนเป็นแก้วมงคลเอกอ่างมรกตสว่างเขียวสีมหานินดีดำปลอดนินพับพุทยอดแสงเรืองมอกมงเมืองกำแก่วิทุนน้ำเพิงแต่เหลืองสายก็ยังบ่พอเรื่องราวสะอาดเต้ารัตนบัณฑิจาตแสงดีสามดวงเมผ่านแผ่วเปิ้นห้องแล้วว่าพระแก้วเจ้าต้องสามรักการจื่นเจียงคานบทเศร้าผู้คานนกน้องเก่ากาบยอคุณพระสนิทแผ่นลีสาธุสาธุโอกาสสิริวิสุทธิมกุตตะปะวโรธโสดอุดมพระบรมกิตไตรรัตนะผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการในตีคาการละวันนี้ยามนี้ก็เป็นวันสหปูโตปะกรณะรักขันนาพิโรบาทศาสนาโกดมพระบรมติโลกาจารย์ยังพงครีบานสะเตืองเรื่องเรือควนเพื่อใดกระตำยางตานะปรมีศีลปรมีภาวนาปรมีไว้เสียงยอดจุจอดไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะนุภาวะจากใจใจหลับในทุกจอดรอดถึงแก่โลกิยะโลกุตละมีมัคคานิพพานชาเป็นเขตเหตุว่าอัจฉริยวันนี้ก็เป็นเดือนหกเหนือออกหกคำว่าจุลศักราชานับได้1,387ต่อบ่มองมองมืดเศร้ามัดลงกับวันอาทิตย์ที่22นั้นเล่าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชยัน2569เป็นวันที่จะได้ปรงสังขารระธรรมย่อยธาตุขันธ์อุทิศบุญกุศลถวายแด่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมจาดีเจ้าอาวาสน้องเจ็ดลินคำบัดเนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารได้บัญชาการคือท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรโดยเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินพระปรัตสุรศักดิ์โสนจิตโต
พร้อมโดยพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดพระบรมธาตุโดยสุเทพเจ้าทุกสาขาทุกวัดทุกวาได้รับเมตตาจากท่านพระครูสุตกิจจาภิรมย์เจ้าของสถานที่เจ้าคณะอำเภอแม่วางพร้อมโดยพระสงฆ์องค์เนนบัดเต้าแต่นั้นมูลศรัทธาผู้ขาดต่างหลายทั้งนิ่งใจนมเขาประกาศกันคนควายตกแต่งพร้อมน้อมนำอัญมทุกบุพภาราชาดวงดอกเขาตอกลำเตียนโอตันนะพิกขาหานสัพพะบริวารตานตั้งหลายมวลฝูงนี้มาทะปันนาตั้งไว้ต่างกองสองนาแห่งพระทิตไรรัตนาผ่านแผ่วปะแก้วเจ้าตั้งสามประการมีพระมารเต้านี้แล้วอันจักได้ถวายเถิงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าสามเณรว่าสนิแต่ดีลีอิทานิปัสสันตาบัดนี้ก็มาเล็งหันยังท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมผู้อำลาจากโลกนี้มาเสียงสุดที่มรณาเวลามาจุจอดมละตอดสังขาราทอดวิญญาออกจากคาบละกายภาพอัตตาเอาแต่ตอนเดียวดากล้าอาจชีวิตขาดตายไปอโหวัตะโอยน้อมาแสนอะไรท่านอาจารย์พระมหาวิษณุแต่ว่าท่านได้มาละเสียแล้วนะอย่างวัดเจ็ดลินอารามงามมิ่งมาควางทิ้งอย่างกุติมิ่งนอจียังคานมาละตังวิหารขวงแก้ววิญญาณท่านปราดไปแล้วเพื่อจะไปสู่เวียงแก้วนิพพานนาท่านมาดับอิตตากลาดมาละตั้งศาลาบาทและกำแพงบ่ใจท่านแดงท่านนายเหตุว่ามัจจุราชมาทำหือปลายลานนีมาละตั้งพระพุทธปิมพาสาลูกเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยตึงไม่สาเลมาละตังพระธาตุเจดีย์ที่ปูจาโนจอมาละสัทธาตั้งหลายนาลาญาติพี่น้องแก่เท่านวงวานที่เคยมาส่งสาเขาจังหันท่านได้เคยฉันชื่นโซมาบัดเดียวบ่โหมาตัดห่วงของบาลอยนับตักแต่นี้จะได้หันนาท่านมหาวิษณุแห่งเตน้อย
ท่านมาจากไกลจากโลกลามาละพ่อหูอ้วนพ่อนาน7 สีพระสงฆ์องค์เจ้าสักหามาสุดแสนเววาและอาวรณ์ท่านเคยได้นำพุทโธวาทมาสร้างสอนเคยได้นั่งปันสินปันปอนตัติแห่งหานเจดีย์สาวเสกองเจดีย์สายสุดสาวอันเลอลันนั้นเคยได้สุขสันต์นเรื่องรองจะบัดได้หันหน้าท่านมหาวิษณุแห่มซ้ำปอสหันแต่ของจำลองคือภาพถ่ายของท่านเจ้าคือได้กึดเติงแห่นาละเล่าตลอดยาวไปกึดเติงแห่นาสายงามนอกงามน้อยผ่องแผ้วจิตใจท่านดีเลิศแล้วจะได้ว่ามาโดนน้อมลาหมู่เฮาอันเป็นลูกศิษย์โลกนะจับได้ปูจาความดีของท่านอาจารย์เจ้าทำบุญอุทิศกุศลนั่นแล้วขอท่านพระอาจารย์มหาเจ้าจงมาอนุโมทนาจักได้ทำพิธีทรงสาการสรีระสังขารของอริสงขารนั้นใสติมาลาข้าไว้ขอไปสู่หนทางดีขอเป็นกุศลบุญญาราศีกตัญญูกตเวทีแม่นมานขอสำเร็จแล้วน้ำตั้งบนขอเป็นปัจจัยได้เกิดไปคำคุณท่านอาจารย์พระมหาวิษณุของ
ได้ไปสู่สวรรค์จะละฟ้าและเล็กลามหาเนลาปานเดโตดังผู้ค้าจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายธรรมกัปปะสาปาลิวาสาโกโอกาสะอิมังยังพันเตอังกิมะตุปะอุปานาจาตานังโอตันนาภิกขาหาระตันนังธรรมาสนาปัสสะตันนังสหปุจุปกรณวิเศษตันนังภาชนะตันนังทัพไปตัวพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะสักกะจังเตมะปูเจมะอุติยัมปิตติยัมปิอิมาสะปุจุปริสะนังภาชนะตานังทะเปตตัวพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะสังกจังเตมะปูเจมะพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธกระโวธัมโมกระโวสังโฆกระโวนะโมวิสุทธังติปเวโลกะนาทังสวากขาตังวิมะลังทักขินะหัตถังสัพพะสัพพังโตสังฆมันตุโนจบสาธุสาธุสาธุพอครูกะวัน30 นาทีหน้าแดงออกแดงออกเขากวดเส้นเลือดมันแตกนี่กับปวดเท้ามันว่าพ่อครูแต่คืนผมรับปวดตีสองนี่อย่างผมเขียนแล้วเขียนเล่าเขียนแล้วก็ต้องจนพ่อมาออกหนังสือทันนงกับมันเอ็กเสียงนะเอามาแล้วมาเป็นลมตายใกล้กูนี่ใกล้นอกอันนี้คือบันฮักกันแต่อันนี้คือนานเกียรติศรีด็อกเตอร์ต่อไปจะกล่าวคำถวายมัตตกพัฒเสร็จอุบาคำก็จะฮือปอนตรงประชันเข้าแล้วมาฮือละเจ้าฮือกำเดียวบืดปอนใหญ่แผ่เมตตาบืดก็ลงไปลุ่มเชิญด็อกเตอร์นำพวกเรากล่าวคำถวายมัตตกพัฒณบัดนี้เจ้าตั้งนะโม3 จบพร้อมกันแล้วก็ว่าตัวพ่ออาจารย์เนอนะครับพอเขาจะได้อุทิศเจาะจงท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตมัตตกะพัตตานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะพัตต
ตานิ ตักกะพัตตานิ สัพปริวารานิ สัพพะริวารานิ ปฏิคันหาโต ปฏิกัณหาตุ จารุธรรมัสสะเจวะ อนุธรรมัสสะเจวะ ภาจริยัสสะ พุทธาจริยสาม ตกัสสะ ตะกัสสะ ภักขินา ทักขินา นุปทานัฏฐายะ อุปทานาทายา อัมหากัญจา อัมหากัญจา ทีฆรตัง อิคารตั นิ ง ตายะ นิตายา สุขายะ สุขายา นิพพานายะจา พานายาจา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลา ขอยน้อมถวา ขอย น้อมถวา มัต ย ตกะพัตตาหาร ตักกะพัตตาหา กับทั้งของบริวาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ แก่พระสง ขอ ฆ์ พระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรั มั บ ตตกะพัตตาหาร ตักกะพัตตาหา กับทั้งของบริวาร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลา เพื่อย สำเร็จประโย เพื่ ชน์ อสำเร็จประโย เป็ ช น น์ ทักษินานุปทาน เป็นทักษินานุปทา ทิ น ศถวาย อุทิศถวาย แก่ดวงวิญญาณ แก่ดวงวิญญา ของ ณ ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโม ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลิน อดีตเจ้าวาดวัดเจ็ดลี ผู้มรณภาพไปแล้วด้วย ผู้มรณภาพไปแล้วด้วย และเพื่อประโยชน์ และเพื่อประโยช เพื่อ น์ ความสุข เพื่อความสุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทิน กาลนานเทิน สาธุ บัดนี้พระสังฆเจ้าอันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระครูโชติสุวรรณสอนหรือครูบาคำเจ้าวัดวัดสลาเมตตาจางหังดงตำบลน้ำแพร่เทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนาอายุ73 พรรษา53 เป็นประธาน และไวยสาตุลุงขึ้นยะถาพระสังฆเจ้าดังหลายฮือปอนณบัดนี้เจ้าเอาปอน ยะ นะ ถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตันตุมหังคิปะเมวัสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามะนิโชติรโสยถาอันโตสัพพะโลอาโคสตุมาเตภาวะตวันตารายโยเทียคายุโกภาวอภิวาทนาเสียสันเนจังโวธายิโนจัตตารวธรรมวัฏทานเตอายุวันโนสุขังภาลังอัฏฐาสิเมสิเมอาญาเตเมตตาจะเมอาเปอาตานังทักขินังทัตชาปุเพอากตมันสารังนะเฮโลน
วาโสโกวายยาปาริเทวัตนาตังเปตานามัตยาเอวังติทานเตยาอายัญจะโคทักกินาสังฆามเมสุปฏิทิตาเทการัตตังอิตาสัทธานาโสปกาปโสยาติธรรมโมยังเนทัสสิโตตานาปัวชาจักตาลาภัลลัญจะเพกโขนามัปปาเทนนางตมทิปุญญังตังานับปะการเตภวตุสัพพะคารังราคันพันเทวัตตาสัพพะพุทธานาสัทธาเทภวันตุเตตุสัพพะมังคารังขันโตสัพพะเทวัตตาสัพพะธรรมาเวนะสัทธาโสทิตุเตภวตุสัพพะมังคารังขันโตสัพพะเทวัตตาภาสังฆาโนภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเต สาธุสาธุสาธุฟังก่อนเดี๋ยวพระเจ้าประสงค์จะขึ้นไปฉันบนสราก็กินข้าวสักสักเที่ยงป่ายก็มานั่งนิ่มเนอะเปิดตัวเจ้า50 โตนมาเขาก็จะไหว้พระห้ามศีลพระหัวรัตนาพระผลิตบทอาทิตตปริญาญาสูตรพระเจ้าประสงค์เตจบนาที4จะเจอเจ้าภาพเข้าประเคนฮับปอนอีตังยังกินเจ10 วันทำนะว่าวันตาหลวงเอาจะวันตาหลวงวันตาน้อยเป็นสังฆเจ้าแล้วก็เคลื่อนไปนั่งบุญเนกถ้าดูเจ้านั่งตรงในสถานในอำเภอนั่งตรงใต้สถานก็หาที่นั่งเริ่มพิธีทอดผ้าลวดเป่าเลยนะครับเนอะทราบอนันทิสีอุตรกับนิมนต์ครูบาสังฆเถระทุกๆรูปเนอฉันภัตตาหารเพลที่ชั้น2เนาะกับนิมนต์ทุกๆรูปครับพระภิกษุสามเณรตัวนะครับนิมนต์นะครับในช่วงเจ้านี้พี่น้องศรัทธาเขาก็ซ้อกินข้าวที่หงตาลเนอขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกเจ้าภาพนะครับถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามถึงต้องกราบขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับกับเจ้าภาพโรงทานเนอแล้วไปปูจาเนอะไปปูจาเขาเรียกว่ากระเป๋าเนาะจารุธรรมโมนุสรณ์นะครับมีจำนวนจำกัดเนอะไปที่เต็นท์เนาะที่เต็นท์นะครับไปปูจาได้เนอะมีจำนวนจำกัดนะครับเพื่อที่จะได้ใช้นะครับทุนทรัพย์ในการนะครับแบ่งแหมลายยั่งนะครับในงานของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมขอบคุณและอนุโมทนากับแม่กิ่งแก้วเนอะกลับเรียนเจอเลยนะครับท่านที่นั่งอยู่แล้วนะครับก็หลังจากที่รับประทานอาหารแล้วก็กระจายเข้ามาเนอะมารักษาเก้าอี้ไว้เพราะว่าตอนบ่ายก็จะมีนักกว่านี้แหม2 เต้านะครับประมาณ2 เต้านี่แหละครับ
ที่ตอนบ่ายที่เพื่อจะมาร่วมบุญเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญเนอร์ประมาณ7 ตันขึ้นสำหรับคนวันนี้นะหลวงพ่อสุขสันต์นะครับหลวงพ่อวัดอุโมงค์เถรจันทร์เนาะแล้วเปิ้นบนหายแล้วก็ครูวิโรจน์ศิลาพรนะครับอาจารย์กิจจาก็มาหันหน้าวันนี้เนอะอาจารย์กิจาน่ะ ไวสาเนอะนิมนต์ฉันพระทหารครับเรียนเชิญไปร่วมรับประทานอาหารเนอะกับวันนี้มาหลายที่หลายตังนะครับ วันนี้จ้างฟ้อนก็เตรียมตัวไว้เนอะครับจึงรับประทานอาหารที่โรงทานเนอะพี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับขอบคุณอนุโมทนาเนอะที่แม่ทองคำเนาะทองคำที่วงคำจากวัดเสาหินนะครับเอาโครงทานมาตุยนะครับแต่ว่าทุกเจ้าเพื่อนมาฮับตาลและทำบุญไปละจ้างพอเราเตรียมตัวไว้เนอะนะครับตอนบ่ายนี่แค่ตู้เจ้าก็100 ป่ายแล้วเนอะนะครับวันนี้ศรัทธาเขามีท่านที่เป็นเจ้าภาพนะครับมานั่งใกล้ๆเนอะบางเตื้ออาจจะอ่านชื่อมาได้หมดนะครับเพราะคนมานักเนอะเอาเจ้าภาพไว้ก่อนนะครับโอ้ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับบุตรที่ชาติคำปันพ่อเลี้ยงใหญ่นะครับเพิ่นว่าอายุไลฟ์เวอร์จินนี่เราวุฒิชาติถามก่อนว่าอายุไลฟ์เวอร์จินว่าบริสุทธิ์อยู่กินน้ำเปล่าได้ไม่มีปัญหาขอบคุณนะครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญทุกท่านนะครับเนอะโรงทานนะครับโรงทานนั้นจะอยู่ฝั่งตังเหนือเนอะโรงทานอยู่ฝั่งตังเหนืออีป้อยแม่ก็ไปรับอาหารโรงทานฝั่งตังเหนือนะครับมีโรงทานแต่ละวัดแต่ละวามากันมากมายนะครับก็ไปยื้อไปส่องพอเนอร์ถูกใจอาหารอย่างใดก็ไปรับได้นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับครูบาอาจารย์แต่ละวัดแต่ละวาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญทุกท่านที่ได้เมตตานำโรงทานมาจัดเลี้ยงในงานทำบุญชาปนกิจสลายร่างท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมอดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลินณศูนย์อปต.ภาค7วัดดอยสัพพัญญูอำเภอแม่วางในวันนี้ก็หลังจากที่รับอาหารแล้วกินข้าวน้ำข้าวตอนเสร็จก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยบ่ายโมงนะครับได้เรียนถามท่านป้ออาจารย์ป้อหนานเฮาก็บอกว่าประมาณบ่ายโมงเนอะป้อยแม่ศรัทธานาบุญก็คือมาจุมารวมกันณในประลัมพิธีแห่งนี้นะครับก็จะได้เริ่มงานตอนนี้อากาศเริ่มเปล่งเริ่มแจ้งเริ่มจะมีแดดส่องด้วยมหาบารมีของครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ที่มาในวันนี้ตลอดจนถึงบารมีของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมท่านก็ได้ไล่ฝนไปทางอื่นหมดแล้วนะตอนนี้มันเป่งมันโล่งแล้วของท่านพระครูเหรอพระครูอะไรนะเดี๋ยวอันนี้ต้องรู้นี่ก่อนเพราะว่าเพื่อนกันเปลี่ยนด้วยกันมายังไม่ได้ไปเที่ยวเลยเนี่ยพัทลุงไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะแกให้เราบัตรในลูกนี้เดี๋ยวประกาศแล้วเอาลำพัทลุงไปเนี่ยลำที่จะตื่นลำที่ลำที่โอนหลักลำทั้งแนวกันอ๋อลำทั้งแนวจะลำตอนนี้เลยเหรอจะลำตอนนี้เลยเหรออาจจะลำตอนนี้เลยเหรอจะลำตอนนี้แล้วก็ช่วงนึงอ๋ออีกช่วงหนึ่งใช่ไหมโอเคอ๋อลำตอนนี้แล้วลำอีก5 โมงเย็นแล้วเรามีไอ้นี่เหรอที่จะเปิด
ที่โน่นนะที่เครื่องเสียงอยู่ตรงโน้นนะต้องไปเสียบตรงนั้นนะไปมีเขาหนึ่ง นี่ใช่ไหม คูณสักห่อหรอเปิ้นเอาอันใส่อั่วมาคือปอกหูที่3 ก้อมสถานสีมาลามบ้านมอนสังกะแปงแม่ครูมือละแกงเกียวอาจจะกินข้าวกับใส่อั่วกับปอ กินข้าวกับใส่โอเจ้าเราพูดว่าใส่โอนิ่มล้ำแหละไม่เห็นมูลบั่นเขินน่ะเขินเส้นกันดาเขินดอนปีนนี่เอาสังมาคือปอกหูกินแหละครับตอนนี้มีทางท่านเจ้าคณะตำบลท่ามะเดือนะครับอยู่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงได้นำลูกศิษย์ลูกหามาแสดงรำมโนราเนาะจะมีการแสดงรำมโนราเพื่อเปิดหูเปิดตาให้พ่อแม่ศรัทธาได้ดูได้พอกันเนอะตอนนี้น้องๆได้มาสแตนบายแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูรังสีธรรมโสภิตธรรมยานเมธีเจ้าคณะตำบลท่ามะเดืออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงบางคนบอกฮู้จักครับเพราะว่าท่านเคยเรียนอยู่ที่มหาจุฬาวัดสวนดอกสมัยรุ่นปี2542รุ่นเดียวกับอาจารย์พระมหาวิษณุรุ่นเดียวกับพี่นานวุฒิชาตินี่แหละนะครับเฮาเรียนรุ่นเดียวกันเป็นพระนิสิตมจรตอนนี้จะมีการแสดงรำมโนรานะครับเพื่อท่านได้รับชมส่วนท่านใดที่จะมีน้ำจิตน้ำใจมอบของรางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆที่เดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับมาให้บดีเฮาบริหารนะครับส่วนมากเราจะได้หันกระตังในโทรทัศน์นะใน TikTok ใน Facebook นะครับตอนนี้อีพ่ออีแม่ท่านใดจะมาร่วมถ่ายรูปกับน้องๆก็ขอเมตตาน้ำจิตน้ำใจแห่คนละเล็กละน้อย10 บาท20 บาทเนอะเพิ่นมาไก่เพิ่นมาจากพัทลุงพุ่นนะอันนี้เป็นความตั้งใจของท่านพระครูผมฮ้องว่าพระครูนิพนธ์เพราะว่าเฮียนด้วยกันมารุ่นเดียวกันกับอาจารย์พระมหาวิษณุกับพี่นานวุฒิชาตินี่ก็เฮียนรุ่นเดียวกันแล้วท่านก็ปิกไปอยู่พัทลุงเป็นเจ้าคณะตำบลนะครับพี่นานวุฒิชาตินี่ซื้อขาลาเพศมาแล้วก็มาเป็นเจ้าบ้านดูแลรายการวิทยุตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนจะไปฟ้อนตั้งหน้าพุ่นเนอะเพื่อนจะทำ2 รอบเนี่ยเพื่อนจะโชว์ก่อน1 รอบ5 โมงเพื่อนจะโชว์1 รอบเพื่อนจะมีการแสดง2 รอบเนอะตอนนี้อีพ่ออีแม่ท่านใดสนใจอยากจะมาถ่ายรูปนะกับน้องๆนะมาได้เลยนะครับก็ไม่ได้ลืมสินน้ำใจเนอะ10 บาท20 บาทเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับเชิญได้นะครับทุกท่านนะตอนนี้น้องๆเพื่อนเดินทางมาแสดงให้ทุกท่านได้ดูโรงทานมีมากมายนะครับมีแต่ละวัดแต่ละวานะครับแม้แต่พี่นานวุฒิชาติพร้อมด้วยญาติธรรมฟังสบายสไตล์วุฒิชาติFM96วัดพระธาตุดอยสุเทพเฮาก็ได้นำโรงทานพัดมีขนมเส้น50 กิโลแล้วก็บัตรเต้าแตงโมสดนะครับแถม100 กิโลมีไอติมแถมหลายร้อยแท่งนะครับได้มาจัดเลี้ยงให้พ่อแม่ศรัทธานาบุญนำน้ำบะเป้านะครับบะเป้าสดบะเป้านึ่งมาถวายครูบาอาจารย์เชิญทุกท่านนะครับรับโรงทานได้ตามมัธยาศัยเนอะเชิญได้เลยนะครับทุกท่านใครที่กินข้าวน้ำข้าวตอนแล้วนะครับก็กลับมานั่งที่เดิมได้เนอะน้ามาอันนี้เก้าอี้จะหายยังพ่ออาจารย์พ่อนานเพิ่นว่านะปีกมานั่งเก้าอี้ไผ่เก้าอี้มันถ้าจะวางของกินของยังตี้มันเป็นของเพ้อของตกกอบดูด้วยนะครับเนอะเมตตาพ่อวันดีวางบนเก้าอี้ผ้าแล้วมันจะเปื้อนนะครับขอความเมตตาทุกท่านเนอะถ้ามันเปื้อนแล้วมันมีไผ่นั่งละเพราะว่ามันเปื้อนนี่ใครที่ผมนั่งเพราะแต่ละคนใส่ชุดขาวมาชุดขาวมาไผ่จะฮื้อสินน้ำใจน้องๆก็ฮื้อได้เนอะพ่อแม่มาแจ้แฮปดีมได้มานะนี่ไผ่จะถ่ายมาเลยนะครับเนอะมาถ่ายได้เลยกับคณะมโนราจากจังหวัดพัทลุงเดี๋ยวพี่นานก็จะถ่ายเหมือนกันนะอันนี้เป็น
ลูกศิษย์ของเพื่อนนะที่เดินทางมาจากพัทลุงนะครับตอนนี้ท่านไปฉันเพลอยู่นะถ้าม่านก็จะได้มาถ่ายรูปด้วยกันเนี้ยนะครับใครจะถ่ายรูปก็เชิญได้นะครับเชิญได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เพื่อนคอยถ่ายฮื้อเนอะพ่อแม่มีกล้องก็มาถ่ายได้เป็นที่ระลึกนะครับมโนรานะมาให้บดีเฮาบริหารนะครับถ้าใจเป็นงานใหญ่งานอย่างนี้เฮาไม่ค่อยได้หารนะครับการแสดงรำมโนรานี่นะครับเป็นวัฒนธรรมของทางภาคใต้นะครับนี่เดินทางมาจากพัทลุงเดี๋ยวน้องอยู่ตั้งเดี๋ยวจะไปเริ่มเลยเนาะยังตอนนี้นะครับมีเวลาให้ทุกท่านนะครับได้พักรับประทานอาหารกลางวันเนอะเรียนเชิญได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กลับมานั่งที่เดิมนะแล้วก็ในเวลาบ่ายโมงก็คงจะมีพิธีการต่างๆเริ่มขึ้นก็อยู่ให้จนถึงปุ๊บเนอะจนถึงงานเผาเลยเนอะเก็บดูเลยค่ะมาหาป้าครูอ้วนกับพี่นานเจสีบอกว่าเฮ้ยอยู่จนถึงเก็บดูเนอะว่ะ ได้รับทราบมาจากป้าอาจารย์ป้าครูอ้วนนะครับบอกว่าวันพรุ่งนี้7 โมงจะเก็บอัฐิกระดูกท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมแล้วอีป้อยแม่ที่อยู่ต่ำในเมืองในเวียงใกล้ๆวันพรุ่งนี้10 โมงนะครับที่วัดเจ็ดลินจะมีการทำบุญอัฐินะครับทำบุญกระดูกคือท่านเนอะวันพรุ่งนี้วันที่23พรุ่งนี้55พอดีเนอะท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนะวันเกิดท่านพอดีวันพรุ่งนี้เนาะวันที่23กุมภากะ23กุมภา2569ท่านจะมีอายุไขว้ครบ55 ปีวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่ศรัทธาก็ขอเรียนเชิญที่วัดเจ็ดลินเนาะสัตว์ศรัทธาที่เขาอยู่ตามบ้านใกล้เรือนเคียงนี้7 โมงเนาะก็จะมีการเก็บอัฐิกระดูกท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนะครับฉะนั้นวันพรุ่งนี้ท่านที่อยู่ในหัวในเวียงหรืออำเภอใกล้เคียงอยากจะไปร่วมทำบุญอัฐิกระดูกกับท่านที่วัดเจ็ดลินนัดกันเวลา10 โมงเนาะ10 โมงนะครับเนอะวันพรุ่งนี้23กุมภาพันธ์เป็นวันจันทร์นะวันพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะป้าเนาะวันจันทร์ที่23กุมภาพันธ์2569เวลา10 นาฬิการ่วมการทำบุญอัฐิกระดูกท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดเจ็ดลินลวดวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ไปในตัวเกิดใหม่แล้วเราเนาะทำบุญกระดูกกับลวดเกิดใหม่แล้วนะพ่อครูอ้วนบอกได้2 บุญเนาะไปร่วมทำบุญอัฐิกระดูกท่านแล้วร่วมแฮปปี้เบิร์ธเดย์ตัวนะแฮปปี้เบิร์ธเดย์พรุ่งนี้วันครบรอบวันเกิดท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเนาะก็เป็นเรื่องที่จะว่าไปก็เป็นทั้งเรื่องของมงคลตัวนะเป็นงานมงคลการทำบุญกระดูกนี่เป็นงานมงคลเนอะเป็นงานมงคลเนาะก็ครูเนาะทำบุญกระดูกนี่เป็นงานมงคลเนอะอีป้อยแม่เนอะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ใครอยากจะมีโชคมีลาภวันที่1อย่าง1 มีนาเนาะ1 มีนาเนาะไปเนอะวันพรุ่งนี้ไปร่วมบุญอาจารย์พระมหาวิษณุที่วัดเจ็ดลินเนอร์เวลา10 โมงนะครับก็เชิญชวนพี่หนานวุฒิชาติก็จะโผล่ไปที่ท่านนะป้าครูอ้วนป้าหนานเจ็ดสีเฮาก็จะไปปุ้นมดนะป้าครูอ้วนจะนอนอยู่กะคืนนี้นอนเนาะไปพรุ่งนี้พร้อมเปิ้ลกะโอ้สาธุสาธุ
พ่อครูอ้วนว่านอนอยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหนนะนอนที่วัดเจ็ดลินนอนที่นี่แหมหลังจากนั้นจะไปนอนทงยาต่อไม่นึกว่านอนวัดเจรีแน่คืนนอนวัดสัปปัญญู5 คืนแม่แล้วจะไปนอนที่หงยาม5 คืนไม่มีแข็งแรงเดี๋ยวต้องแม่จะไปแล้วครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งทำกำไรเงินนะครับแล้วก็มีพลอย7 สีนะครับเนี่ยจดที่ป้านันเพื่อทำโต๊ะไว้นะครับเนอร์กำไรเงินนะครับไผ่ที่เจอก่อนออกเก็บเพื่อกำเนอร์เอามาไว้ที่ป้านันพ่อครูวันนี้ก็ได้เนอร์มาไว้ที่พ่อครูวันนี้ก็ได้ชมการแสดงรำมโนราจากน้องๆนะครับจากวัดพัทลุงเนอร์ก้อยแม่เนอร์
เ
กับในช่วงนี้พระสงฆ์องค์เจ้ากำลังฉันภัตตาหารเพลเนอร์พี่น้องศรัทธาขอซ้อหาหงตาลนักหนาป่าปานสามารถจะนำมาพันนาเสี่ยงสุดได้นะครับ วันนี้คนนักคนหลายที่เข้าแล้วขจายมารักษาเก้าอี้ตัวเก่าเนออ่านบัตตา ครับรับท่านที่เป็นเจ้าภาพครับวันนี้ผมจะประกาศชื่อนะครับ จะประกาศชื่อนายอำเภอคนเดียว นะครับ แล้วก็จะบอกว่าใครเป็นเจ้าภาพนะครับสังฆทานต่างๆนะครับพอห้องชื่อนั้นนะครับเข้าถวายเลยเนอะนะครับเข้าถวายเลยนอกจากก็จะเรียนเชิญพ่อพี่น้องที่จะมาร่วมงานในวันนี้เนาะสมมติว่าแม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชคก็เป็นเจ้าภาพนี่นะมันต้องรอใครยังไม่ได้ยินชื่อใครไม่มีวันที่จะประกาศวันนี้พอประกาศไป2-3 คืนละนะครับวันนี้ไผ่เป็นเจ้าภาพไผ่หูตัวว่าเป็นเจ้าภาพอย่างแม่ครูมาสุดแหละเป็นภาพแรงแม่ครูเข้าไปเลยพ่อบุญธรรมก็ดีแม่รัชนีก็ดีนะครับ แล้วก็ทำหลายๆคนหลายท่านก็ประกาศชื่อแล้วเข้าไปเลยวันนี้ตัวเจ้า100 กว่ารูป200นะครับ200 รูปทำวัน200วันนี้ต่อมาก่อน50ต่อมา50แล้ววันนี้ทำ101นะครับเพราะฉะนั้นที่เป็นเจ้าภาพก็ต้องผมประกาศชื่อเนอะนะครับไปเป็นเจ้าภาพเข้ามาถวายเลยนะครับเราจะกล่าวคำถวายกัปปิยพันธ์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องร่วมเข้าถวายเนอะใครไม่ได้กินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยนะครับเรียนเชิญในโรงทานเนอะกับเรียนเชิญในโรงทานวันนี้พระสงฆ์เจ้าก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับในช่วงบางรูปก็มาช่วงเช้าลวกนะครับบางรูปก็มาในช่วงบ่ายก็มีงานหลายนะครับวันนี้ก็ที่บ้านเด่นเนาะวัดบ้านเด่นสรีเมืองแกนก็เป็นวันเกิดของครูบาเทืองนาทสีโลนะครับก็ท่านพระคุณเจ้าส่วนหนึ่งไปในช่วงเช้าแต่ที่อยู่ไกลๆมาสามารถจะมาที่นี่ตันได้นะครับเพื่อก็เลยมาตะวาแล้วนะครับวันนี้ก็มีพระสงฆ์เจ้าที่อยู่ใกล้เคียงนี่นะครับแล้วก็ในอำเภอเมืองเชียงใหม่บางส่วนนะครับก็จะได้มาร่วมงานตัวมหาทายธรรมทายทานตัวก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องนะมาถึงแล้วก็รักษาที่ห้องนะครับเจ้าภาพต่างๆก็เตรียมไว้เนอะพอว่าเรียนเชิญท่านเป็นเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมสังฆทานท่านก็เข้าไปถวายเลยนะครับวันนี้คนหลายคนนักเป็นพิเศษเนอะนะครับได้มานะครับหลายที่หลายต่างโดยกันกับตั้งแต่บนดอยที่ลาบกับพี่น้องศรัทธาติงจองของวัดหลายที่หลายต่างเนอะเต็มต้องไม่ได้เจ้านะครับโฮงทานก็เอาเต็มที่เลยเนอะนะครับขอบคุณพี่นานวุฒิชาติคำปันพร้อมกับคณะญาติธรรมฟังสบายสไตล์วุฒิชาติตัวพี่น้องศรัทธาทุกที่ทุกคนทุกแห่งอาจารย์ท่านมหาประสิทธิ์ธรรมาพี่นันโทนี่มาก่อนพระนัน74กันเนอะพระนัน74มาถึง7 โมงไปอาจารย์มหาประสิทธิ์นั่งนี่ละ
หลวงพ่อใช้พระเกียรติฟังปิกเลยเนอะมันใช่เวลาปิกเลยเนอะถ้าว่าหลวงพ่อเพลงเพิ่มอยู่หมดเมิน วันนี้ต้องอยู่ให้มันเซตงานเนอะหลวงพ่อพระครูประภาสปริยัติวิมลท่านพระครูปรัตน์ธรรมวิวัฒน์พิยานาสังวโรอาจารย์พิญโยนะครับท่านพระครูธรรมธรบพิษทิตสุฟโนนะครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวสกรรมจะได้ตามอยู่นะครับพระเจ้าอาวาสนะครับอ๋อขอบพระคุณครับหลวงพ่อวุ้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์เนาะตอนนั้นชื่ออย่างก็ตอนนั้นหลวงพ่อชื่ออย่างก็พระประหลัดพงศักดิ์นี่นะพงศักดิ์คือพระครูกิตติชัยโมลีนามเดิมว่าพงศักดิ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ของอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเนอร์ส่วนพระอนุสาวนาจารย์ซิกไปแล้วซิกไปแล้วก็มีแม่บ้านหลายคนแล้วตัวแทนของท่านพระครูเบธีสุตตากรท่านเลขารอเดียวนะครับขอบคุณหลวงพ่อชัยพระเกียรติเอาขนมโคกมาปิดปากว่าหนาเช็ดสีนี่ขอบพระคุณครับนั่งรอนี่นะท่านเดี๋ยวรอเจ้าวัดมานะครับอันนี้เปงหนึ่งเปงสองอยู่นี่นะครับบุญเปงปิยะธรรมโมนะครับอันนี้เป็นเปงสองในช่วงนี้ขอถวายรายนามพระสงฆ์องค์เจ้าที่เราได้กราบอาราธนานะครับมาในพิธีประชุมเพลิงสรีระย่อยสังขารธรรมสังขารธาตุของท่านพระมหาวิษณุในวันนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกานะครับมีพระเดชพระคุณนะครับพระพรหมเสนาบดีนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารนะครับพระเดชพระคุณพระเทพปริยัตินะครับวัด7 ยอดมาตวาแล้วนะครับพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวงพระเทพสิงหาวราจารย์ดรนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระเทพรัตนนายกหลวงพ่อมหาจำรัดมาตวาแล้วนะครับเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7นะครับวัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติอำเภอฝางพระเดชพระคุณพระราชราชมุนีนิมิตศิคระสุวรรณโนนะครับปรริยนธรรม9 ประโยคเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระราชวชิรสิทธิท่านมหาอัมพรนะครับเจ้ารักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ละปูนแม่ห้องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหารคอนเฟิร์มมาแล้วว่ามาแน่นอนนะพระเอลเนอะนะครับท่านอาจารย์มหาอัมพรกับมหาขาวมาแน่นอนพระครูไพบุญนะครับพัฒนาธรผู้ช่วยเจ้าวาดเพิ่นโทรศัพท์มาหาพระนาเจสีแล้วว่ามาแน่นอนนะครับจะเป็นครั้งแรกเนี่ย ที่นิมนต์แล้วเพิ่นมาเนี่ยนะครับกับท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสิทธินะครับแล้วก็มีพระประชานาถมุนีวิปัสสนาวิปัสสมาด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะอำเภอกาลยาณิวัฒนาวัดดอนจันทร์พระภาวนาธรรมพิรัตน์วิปัสสนาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวัดวัดร่ำเปิงตะโพธารามพระสุธีวชรบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต1นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระ
วิมลวัฒนคุณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมคงคาราชวรวิหารนะครับพระวิมลมุนีด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงนะครับตอนนี้นะครับพยาขึ้นไปที่บริเวณปราสาทเนอะเจ้าหน้าที่บอกว่าได้วางสายไฟหมดแล้วประจำเป็นจะไปขึ้นไปเนอะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับว่าไม่จำเป็นอย่าขึ้นไปเนอะละอ่อนต่างๆเนอะพ่อพี่น้องผู้ปกครองขอตัวนะครับอย่าให้เกิดโศกนาฏกรรมเนอะนะครับวันนี้เราทำบุญเรื่องอาจารย์พระมหาวิษณุไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวที่บดีบางงามเนอะเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ครับว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าขึ้นไปบริเวณปราสาทนะครับต้นได้วางสายไฟไว้หมดแล้วเพื่อมันจะหัวมาอย่างต่างๆนะครับด้วยความปรารถนาดีเนอะฝากไว้ตัวนะครับครับแล้วก็พระศรีวัชรบัณฑิตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพพระวชิระภาวนาวิปัสสนานะครับเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระรามหลวงเจ้าคณะตำบลบางกอกนะครับพระวิสุทธิวัชราพรครูบาขาวนะครับรองเจ้าคณะอำเภอแม่ริมเจ้าวาดวัดรัตติวันขอนตาลศักดิ์สิทธิ์พระมงคลวชิรานันท์นะครับหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทภาค7นะครับเจ้าวาดวัดน้ำบ่อหลวงสันปะตองพระครูสิริสังวรนะครับสิริศีลสังวรครูบาน้อยนะครับเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลสารปีพระครูไพศาลพัฒนาโกวิทนะครับอันนี้ก็ป่นยุมมีเป็นงานวันเกิดของป่นเนาะนะครับแล้วก็พระครูปัญญาธรรมวัฒน์ครูบาอินทรนะครับวัดสันปัญญาหลวงพระครูประสุวัฒน์ธนวิมลคุณนะครับอันนี้อยู่วัดปทุมคงคากรุงเทพพระครูวิทิตศาสนาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดพระสิงห์พระครูวิสิตอิมาตะคืนแล้วนะครับพระครูสิริวชิโรภาสรองเจ้าคณะอำเภอเมืองละปูนวัดป่าม่วงละปูนนะครับพระครูบุญยังกรวิโรจน์เจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2วัดพันต้งพระสุทธิชัยสุทธิยาโนนะครับพี่น้องจากหนองไหวสันทรายแม่แต่นะครับก็มาร่วมงานโดยวันนี้เนอะพระปริกาจารีธรรมพุทโธนะครับน่าจะเป็นธรรมะปริกาจารีไปแล้วกันนะครับเจ้าวาดวัดพระเจ้าเมืองลายเนาะกันละก็นะครับครูสังฆสุทัศน์สุรัตโนวัดทรายมุนเมืองพระครูสมุสุวัฒน์วรกิโจนะครับสมุวิสุวัฒน์วรกิโจนะครับคือเจ้าของนะครับอุปกรณ์การถ่ายทอดทั้งหมดนะครับวัดฝ่ายหินนะครับผู้อำนวยการสถานีขึ้น104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับพระครูโคสิทธิ์ปริยตยาพรนะครับเจ้าคณะตำบลตำบลสุเทพเขต1เจ้าวาดป่าแดงมหาวิหารนะครับพระครูสุทธิยานรังสีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าวาดวัดรังสีสุทธารามแม่วางพระธิการบุญเพ็งปิยะธรรมโมวัดใหม่ห้วยทรายพระครูสิริยานวัฒน์เจ้าวาดวัดเชียงยืนนะครับพระครูปรัตติดาปัญญาวโรเจ้าวาดวัดดอกเอื้องพ
พระอธิการสมพงษ์อธิจิตโตเจ้าวัดวัดสำเภาพระมหาเดชรัชตะสิริยานเมธีนะครับเจ้าวัดวัดเชียงโฉมเลขานุการนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระมหาสัตวัตรคัมภีระธรรมโมนะครับเจ้าอาวาสวัดปันเซาพระครูโสพลกิติวัฒน์ครูบาบุญหลวงวัดเกาะกลางพระครูภาวนาวชิระธรรมวิปัสสนาอันนี้เพื่อนติดนะครับอบรมอุปชาวันนี้ส่งเลขานุการมาแทนนะครับพระครูพิสารเจติยารักษ์หลวงพ่อวัดน้ำจำผู้ช่วยเจ้าวาดวัดนะครับโดยสุเทพราชวรวิหารนะครับพระครูวิมลรัตนวัฒน์เจ้าคณะตำบลหายาเขต2วัดจอกป๊อกพวกจ้างนะครับพระครูประรัตน์ประสิทธิ์รัตนเมธีเจ้าวัดวัดสี่ปิงเมืองอันนี้เพื่อนหอมประสาทมา50,000 บาทกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.ดวงคำจากวัดโลกบุรีนะครับพระครูประรัตธินวัฒน์ญาณสิทธิวาทีครูบาเจ้าฟุกนะครับวัดผังยางกวงพระปุณเมศสิริจันโทเป็นพระอธิการแล้วนะครับพระอธิการปุณเมศสิริจันโทเจ้าวาดวัดเมืองลังพระครูสมุจตุทิพย์ฉันทโกพอใจฉันทโกนะครับเจ้าคณะตำบลจ้างเผือกป่าตันวัดจ้างเคียนพระครูอาทรสังวรคุณหลวงพ่ออาทิตย์นะครับเจ้าอาวาสวัดบันต้อท่านพระครูสังฆรักษ์นัทธิพัฒน์นัทกโรครูบาไก่พลอยวัดนะครับหมู่บุญนะครับโชติกุลสุวรรณารามพระครูประภาสปริยัติวิมลด็อกเตอร์นะครับครูบาอรุณอัคคะอัคคะก็อัคคะปัญโยเนาะเจ้าคณะตำบลสันผีเสื้อนะครับวัดป่าคอยใต้นะครับพระครูปรัตมาวิวัฒน์อภิญาณสังวโรด็อกเตอร์นะครับเจ้าอาวาสวัดต้าลุกเขาไปต้าลุกเขาจะได้กินยำฮกเนอะพี่น้องเนอะนะครับพวกรอส่งน้ำพระธาตุวันไหนเจสีจะไปกินยำฮกวัดต้าลุกนะครับพระธิการจำรัดปริสุทธโธเจ้าวาดวัดลังกามาเจ้ทรงปูจานมาแทนมาเจ้เนาะปูจานท่านอาจารย์ท่านปริชานะครับท่านอาจารย์ปริชาท่านเป็นรองนายกของฟ้าห้ามตัวนะครับครับนิมนต์เจ้าอาวาสพระปรสุรศักดิ์โสพนาจิตโตนะครับถ้าฉันแล้วนิมนต์เพราะตอนนี้หัววัดหัววาตลอดถึงคณะศรัทธามารอเป็นล้านแล้วนะครับนิมนต์นะครับครูบาทองเนาะครูบาทองจากวัดแม่ขจารพระครูวิมลนันทสิทธิ์นะครับคนแม่ปุ่งดอยสะเก็ดนี่แต่ไปอยู่ที่แม่ขจารเวียงป่าเป้านะครับนี่ก็เป็นสหายธรรมของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับนิมนต์เนอะครูบาอาจารย์จากวัดเจ็ดลินเนอะเพราะว่าถ้าอดีตพระนาเจ็ดสีปั่นปอนแต่แล้วจะยุ่งนะครับนิมนต์นะครับจากนั้นก็มีท่านโกศลปริยติคุณนะครับดร.อาจารย์พระมหาเฉลิมพลเจ้าคณะตำบลฟ้าห้ามวันนี้ส่งท่านพิญโยมาแทนนะครับเพราะว่าท่านติดอบรมพระอุปชานะครับพระธิการบรรจงพัทรเมธีกับเจ้าวาดวัดหัวฝายพระธิการวุฒิพงศ์วุฒิยานโนวัดดอนชัยเนาะนะครับพระครูประรัตน์ยงยุทธอมฤตนะครับอมฤตพุทธสาโลอันนี้ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุดสะเก็ดพระอารามหลวงนะครับพระครูสุทธิยานวรคุณวิปัสสนาครูบาตังสันปุเลยสรีวังแก้วนะครับท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะครับวัดแม่ห้องไคร้พระธิการนิรันทิตาธรรมโมวัดตาดเหมยโดยสะเก็ดนะครับพระธิการอานนท์ยาณสุนทโรเจ้าวาดวัดนะครับ
ปางกองเนาะพระครูวิทิตธรรมนันท์นะครับวัดสวนดอกครับผู้ช่วยเจ้าวาดผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะภาค7นะครับพระครูชัยมงคลพิทักษ์นะครับวัดชัยมงคลเมืองละปูนนะครับพระปลัดวรัญยูวรปัญญาเมธีนี่รองเจ้าวาดวัดดอยขุมเงินพระปลัดพระครูปราชสุวัฒนะมงคลสิทธิคุณเลขานุการรองเจ้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารพระครูสุทธิชัยทัศน์อันนี้เจ้าวาดวัดม่วงพี่น้องสันปะตองเพื่อนเอาหงทานมาตัวให้นะครับเมื่อตะคืนแล้วนะครับพระมหาสกลวิโรจนกิติประเรียนธรรม9ประโยคนะครับเลขานุการเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระครูปริยัติเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มหาชัยวิชิตเนาะกับผู้อำนวยการผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพและผู้อำนวยการนะครับมหาวิทยาลัยสงฆ์เชียงใหม่นะครับพระมหาสุนทรสุนทรเมธีนะครับอันนี้ก็ผู้ช่วยเจ้าวาดเหมือนกันครับวัดพระธาตุดอยสุเทพพระกฤษปวินนะครับถากรพิยางกุลถากระพิยางกุลนะครับถากรพิยางกุลนี้วัดพระธาตุดอยสุเทพพระมหาอนันต์สิริวัฒโนนะครับวัดดงหาดนาคนิจอมตองเนาะนะครับนิมนต์เนาะท่านพระครูสาธรตันติรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด7 ยอดพระรามหลวงปู่กำนะครับนิมนต์เลยครับพระมหาพิวัตรจารุวันโนวัดดอยสัพพัญญูพระครูสังฆรักษ์วีระฐานิสโรอันนี้มาไก่เนาะเก่าเจริญธรรมพังงานะครับพังงาซึ่งก็เป็นเพื่อนสหธรรมิกของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุได้เนี่ยที่กี้เพื่อนเอามาฟ้อนเลยครับโนลงโนลายนะครับแม่นหมดเลยนะแล้วก็หงทานตัวนะครับพระครูกัลยาณกิจจานันท์วัดท่าน้ำงามชัยประการพระมหาสุมิตรธรรมชีวีวัดพระธาตุสะดอยยุทธนี่ไม่วางโดยหยุดก็หยวดโดยหยวดโดยหยุดนะครับพระครูอรุณบวรรัตน์วัดท่าปงสันปะตองนะครับพระปลัดกำพลกิติธรรมโมวัดริมขานไม่วางนะครับพระสุเมธธรรมวงศ์วัดดอนเปาแม่วางพระอธิการดวงแก้วรัตนทีโปวัดตุ้งศาลาพระครูสุนทรธรรมโชติวัดจำลองนะครับพระครูสุวัฒน์มงคลการวัดนะครับอัมพารามป่ามะม่วงนะครับพระครูนะครับศีลสังวราพิมลนะครับวัดสิริชัยนิมิตรนะครับพระครูวรวัฒน์บัณฑิตวัดใหม่เมืองสวรรค์พระกิติศักดิ์กิติสัทโธวัดสันขยมสันขยมไม่วางเนอะสันขยมสันซ้ายมาตะวาแล้วนะครับพระครูโอภาสชัยวัฒน์นะครับพระชัยวัฒน์นะครับวัดชัยมงคลไม่วางนะครับพระมหาจันทร์ขันติพโลวัดสันมหาพลอันนี้ลูกพี่ของนะครับพี่หนานวิทิชาติท่านพระครูสังฆรัตน์คัมภีรพัฒน์คัมภีรเมธีนะครับอันนี้สันปูเลยแม่วางนะครับพระครูอนันต์กตสาโรวัดชิมการามนะครับมัชชิมการามพระครูบริรัตน์นาคดิษฐ์เนาะเจ้าวาดวัดตาจางแม่วางนะครับพระครูสุคนจารุวรรณวัดแสนคันธาพระครูสาธรกิติยากรนะครับอันนี้เป็นเจ้าวาดวัดป่าพุทธธรรมหนองฮ้อกับท่านพระจักริดปุญญศิรินะครับตุลุงแจ็คนะครับหัวหน้าที่พักสงฆ์รัตนัยหนองหอยพระครูโสพลปริยัตินะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์นะครับพระครูบัณฑิตวชิราพรดร.จตุพรวชิรยานโนเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสวนดอกพระรามหลวงเจ้าคณะตำบลหนองหอยวัดเมืองสาดน้อยนะครับพ
พระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาดวัดคันธารามทุ่งอ้อสันป่าตองนี่คือรายนามพระสงฆ์นะครับจำนวนนะครับร้อยรูปนะครับที่จะมาทับกินทับตาลในวันนี้นะครับนิมนต์เนอมาถึงแล้วกราบอาราธนารวมถึงท่านพระครูสุวรรณสิทธิโชตินะครับเจ้าวาดวัดกู่คำพระครูประหลัดอานนท์นะครับปริชาโนด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะตำบลหนองปากคั่งนะครับนิมนต์เลยนะครับพี่น้องศรัทธาเฮาเรียนเชิญเนอร์นะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านใครยังไม่ได้ไปปูชาหลวงเงินหลวงคำผ้าไตรบังสกุลเนอร์เชิญเลยนะครับตามแต่จิตเจตนาศรัทธาเนอตามแต่จิตเจตนาศรัทธาตามพระพุทธสงฆ์พระเจ้าได้เมตตาอธิษฐานจิตพิจารณาอุทิศบุญกุศลกรวดน้ำหมายตาลถวายให้กับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเรียนเชิญตามเจตนาศรัทธาเนอท่านพระอาจารย์นะครับชัชวาลอริยเมธีด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดดาวดึงสารามนะครับเพราะว่านี่เป็นศิษย์ร่วมสำนักนะครับที่พระพุทธบาทห้วยต้มกับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญเนอร์นะครับบรรดาพ่อพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้กับพี่น้องศรัทธาหอบกันมันนักกันหลายเนอร์ใครยังไม่ได้กินข้าวเรียนเชิญเนอร์โรงทานมีตลอดเนาะโรงทานมีตลอดทั้งวันนะครับโรงทานมีตลอดทั้งวันที่ศูนย์อบต.นะครับภาค 7วัดดอยสัพพันยูนะครับวันนั้นฟังพี่นานพุทธิชาติคำปันเพื่อนจัดรายการฟังสบายสไตล์พุทธิชาติเพื่อนนำมาเนี้ยนะครับเอาไปอันนี้เอาเนอะจินดาพรหมจินดาหลวงเพื่อนได้ประพันธ์เอาไว้นะครับเพื่อนลาตายนะเพื่อนบอกว่าขอลาก่อนเตอะพี่น้องตั้งหลายจับขอลาไปสู่ยังโลกล่าเพราะกรรมเคยแฝงเตรียมแยงตัวข้าได้ปัดเอาพี่น้องขอลาตั้งตัวไม่ไหวยอดว้องที่เคยร่วมห้องนอนแยงขอลาครกพริกหม้อข้าวหุงแกงน้ำพริกตาแดงที่แห้งขำถ้วยเพื่อบรรยาหันภาพเลยเนาะน้ำพริกตาแดงที่มันแห้งขำถ้วยเนี่ยเอาประกอบนะครับเอาประกอบสุกไว้นะบีบใส่แหมกำเนาะใส่แกงจอผักกาดนะครับข
ขอลาตั้งตัวแม่หน้าใบซ้วยลาไปคนเดียวบอกปิกลาหมอนขี้ไข่แก่นตี้ดำมิกแสดงว่าซักสักเทื่อเนอะหมอนขี้ไข่นะครับลาแผ่วสาดน้อยนอนตัวยลาตังมิดงกจับตอกสารกวยลาตึงน้ำบวยแก่นตี้ปากบ้างแบบน้ำบวยบะหมี่แล้วก็บะเดียวอ่ะลองเอาไปตั้งตำหน้าบ้านเอาไปใส่แลเนียดขึ้นกันกินนะยุ่งอ่ะบะเดียวไว้ใจกันมาได้นะครับลาขอลาเฮือนตี้ได้กึดสร้างขอลาเอวบางห้างแคล้วจำเป็นต้องลาไกลกลากาดแก้วขอลาเหมือนแก้วลืมคอนลาไปคราวนี้สลีมุ้งหมอนผ้าปูที่นอนสุดจ่าผ้ากันบ่ใจว่าตัวนะครับอายุด่วนสั้นเพราะกรรมตันค่อยคบแก่บ้านกำนันท่านที่เคารพขอลาจากเจ้าไปนอลาไปพร้อมพร้อมลาทกสลาสจสทสสปปตที่เคยเลือกตั้งลาหมดเลยนะครับลาเปื้อนลาฝุ่งลามุ้งพระกังวัดวาอารามตู้พระกายะกัมมังพลาดพลั้งสัพพะมาตั้งใจด้วยทำไปวจีกรรมนั้นแม้นปากปลาใสมาตั้งแม้ปากปลาใสล่วงล้ำอันใดอภัยตัวข้าป้าจุ่มใจเนาะพี่เนาะป้าจุ่มใจปัญญาพร้อมคณะขอไปที่รถรออยู่นะครับบางคนเพิ่นมีธุระต่างสันปะตองเจ้าศรัทธาวัดแสงสว่างน้องแท่นนะไหมเนาะน้องแท่นสันปะตองแล้วได้ของได้ยังแก่ของอีแม่เพื่อก็หายตัวเนาะไผ่เก็บได้เอามาคืนกำกำไรเงินนะครับของอีแม่เนาะยังมาได้ตัวเนาะเป็นอันว่าคนชื่อชุ่มใจอยู่ไหนเอ่ยไปหาที่รถชุ่มใจปัญญาอยู่ที่ไหนไปหาที่รถเนาะรถจะออกแล้วชุ่มใจจะได้เตียวปิกนะครับชุ่มใจจะได้เตียวปิกเนาะชุ่มใจปัญญาไปอยู่ที่ไหนไปหาที่รถด่วนเลยนะครับพี่น้องหนองแป้นไปจะปิกละบางคนเพิ่นมีธุระปะปังอนุโมทนาได้ไหมเนาะเดี๋ยวจะประกาศให้เรื่อยๆชุ่มใจอยู่ไหนได้ยินเสียงนี้แล้วไปหาที่รถด่วนเลยครับขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญเนอะพี่น้องทั้งหลายเนอะนะครับวันนี้ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุก็จะได้ลาวัดลาวาลาวัดเจ็ดดีนิลาแล้วเมื่อวันก่อนวันนี้จะมาลาดอยซับพันยูแหมลาที่ลาน้องที่มาจากที่หลายทางลาสักาลาไทยแล้วบอกปิกมาละนะครับเหลือก็กระดูกเท่าทานเอาไว้ดูต่างหน้านะพี่น้องเนอะแต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือบุญญาบารมีคุณงามความดีของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนามว่าวิษณุจารุธรรมโมวิษณุแปลว่าผู้แผ่ซ่านไปทั่วผู้ก่อสร้างทุกแห่งทุกหนนะครับสร้างปราสาทมณฑลทั้งหลายเนี่ยต้องใช้วิษณุเทพในการสร้างนะครับเวลาเพิ่นบวงสรวงนะเพื่อจะประกาศให้เทวดาโดยเฉพาะวิษณุกรรมเทพเพิ่นเป็นประธานวิศวกรแห่งโลกอาจารย์เพื่อชื่อมหาวิษณุแปลว่าแผ่ซ่านไปทั่วนั่นคือแผ่ซ่านคุณงามความดีนะครับดังนั้นวจีกรรมังแม้นปากปลาใสล่วงล้ำอันใดอภัยต่อข้ามโนกรรมังอย่าบังจิตมืดฟ้าบ่เจตนาก่อนแล้วอโหสิกรรม
นบยามกาดแก้วขอลาจากแก้วสามองค์ คือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ม่อนขอกราบลง ลาก่อนเนอเจ้า ลาก่อนเนอเจ้า เต้านี้เล่าสู่กันฟังก็เลยนายเฮยสบันงานโยมลามไปบอกก้องแก้งเป็นว่าบาปมีที่ต้นบอกแขวงยามแรงเนี่ยไฟเขาเผาอย่าจบอีแม่เจ้าของกำไรเนอะเจ้าของกำไรได้แล้วเนอะได้แต่คนบุญหรอกคุณแม่เล็กคุณแม่เล็กถ้ายังมาตามกันนะครับมาเอาของก็มีคนเก็บนะครับแม่เล็กเดี๋ยวผมโทรรับเป็นกว่าน้องแท่งสันปะตองน้องแท่งนะครับเล็กมาเอาของนะแม่เล็กได้แล้วแม่อยู่ที่หายไปเลยแกแม่จุ่มหายแต่กำไรคืนเนอะแม่จุ่มหายไปนะครับแต่กำไรได้คืนเนอะเดี๋ยวผมจะโทรหาเพื่อนก่อนแม่มาเลยครับแม่เล็กครับแม่เล็กคุณแม่เล็กกับลำเงยพลอยทับ74เนาะหอขนาด74ประกาศมาเลยเนาะได้แล้วนะไปเนาะเดี๋ยวคนบุญไปทางใดก็บุญปกปักรักษาเนาะเอาที่ท่านตุลุงแจกเลยเนาะได้แล้วไหมเนาะสาธุแม่จุ่มใจหายแต่กำไรคืนเนาะจุ่มใจหายกำไรคืนไปที่รถแล้วเนาะโอเคเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะแม่เนาะสาธุอนุโมทนาขอบคุณท่านที่เอามาส่งเตอเนอะถือว่าเป็นคนดีเนี่ยคนดีอยู่ที่ไหนก็นะครับมีคนฮักเทวดาก็รักษาเนอะขอบคุณอนุโมทนาเนอะลุงคำหันหลังไว้ก่อนกำลังจะซ่อหาฟังเตียวก็ได้ไหมก่อนลุงคำเอาของคำครับสำหรับพระสงฆ์ข้าเจ้านะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว
กราบอาราธนาเนอะเข้ามาในศาลานะครับศาลาปฏิบัติธรรมศาลาหลายอย่างนะครับใหญ่ขนาดเนอะบรรจุได้หลายร้อยคนนะครับไผ่ไปปูชากระเป๋าเนอะจารุธรรมโมอนุสรณ์นะครับหนังสือเป็นกระเป๋าที่ระลึกในงานประชุมเพลิงสรีสังขารนะครับจัดทำโดยแม่กิ่งแก้วของพระคณะนะครับแม่กิ่งแก้วสมบูรณ์ของพระคณะสถาวัดเจ็ดลินเนอร์มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับกับเรียนเชิญนะครับไปบูชาเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะเอาสมทบทุนถวายวัดเจ็ดลินนะครับเพื่อจะได้ดำเนินการก่อร่างสร้างแปลงเป็นก้านน้ำก้าไฟก้านน้ำก้าไฟเดือนนึงก็หลายหมื่นนะครับเป็น15,000 16,000ขึ้นไปเนอะนะครับพี่น้องจะไปบูชาผ้าไตรบางสกุลหลวงเงินหลวงคำก็ขอเรียนเชิญเนอะแล้วก็บูชานะครับถุงเนาะเป็นถุงผ้าจารุธรรมโมอนุสรณ์นะครับเปิดปักเอาไว้ในงานประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเรียนเชิญเนออีป้อยแม่ที่มาถึงแล้วซ้อหาที่นั่งถ้าเก้าอี้มันเต็มก็ซ้อหาเนอะว่าจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับเรียนเชิญเลยเนอะน้ำท่าก็หาบริการตัวเก่าเนอะเหี่ยวยัวเสียวคนทั้งนักนะพี่น้องเนอะมาอย่างนี้นี่มากันหลายนะครับสะเตื้อก็มีศรัทธาที่จะคอยดูแลเนอะต้องกราบขอสุมาภัยนะครับเสาะหามันวางที่ไหนมันอยู่จุดไหนก็เสาะหามาดื่มนะครับเพื่อที่จะแก้กระหายคลายร้อนเนอะขอบคุณอนุโมทนากับแม่เฉลิมศรีฟูตนกับพี่น้องแม่หวานโดยสเก็ตนะครับเพิ่นมาร่วมทำบุญรวมเป็นเจ้าภาพหลายครั้งหลายคราววันนี้ก็มาร่วมทำบุญแห่มนะครับ2,000 กว่าบาทนะครับอนุโมทนาสาธุเนอะป้อนานอินสอนท่านนิวทองนี่เป็นผู้จานนะครับของไม่หวานเพื่อร่วมทำบุญมาแห่ม500 บาทอุทิศบุญกุศลถวายแด่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเนอะถวายการต้อนรับท่านพระครูบัณฑิตวชิราพรดร.จตุพรวชิระยาโนเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนะครับสวนดอกพระรามหลวงแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลหนองหอยมีหลายตำแหน่งเนอะผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะภาค7พระอุปัชฌาย์แต่อยู่วัดเมืองศาสตร์เลยเนอะนะครับถ้าพออยู่ในวัดนี่ใหญ่กว่าในวัดที่เป็นลูกน้องเจ้าอาวาสแต่ถ้าอยู่ต่างนอกมานี่เป็นเจ้าคณะตำบลคุมเจ้าอาวาสแห่งกรรมบอกว่าจะเอาสถานะใดเนาะ ก็อยู่วัดเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสป่ะนะครับแต่เป็นเจ้าคณะตำบลนะแล้วนะครับอยู่ในวัดนี้ต้องเป็นลูกน้องเจ้าอาวาสแต่ถ้าออกมาสั่งงานนะต้องออกมาหน้าประตูวัดสั่งงานเจ้าอาวาสทำหน้าที่ เพราะในฐานะเจ้าคณะตำบลนะครับที่ว่ามาได้เนอะพ่อพระครูพิสารเจติยรัตน์นะครับหลวงพ่อน้ำจำมาแคบทุกวันนิมนต์อาจารย์ประเสริฐศักดิ์ครับภาพของพ่อแดนอันนี้ตัวครับฝากแม่เฉลิมศรีมานะครับหลวงพ่อพระครูศิริก็ชโลภาสมาแล้วเนอะหันเพิ่นเฟสแน่เพิ่นจะลาออกอย่างอย่างนี้เพิ่นอายุมาถึง30เนี่ยไปฟังอักช่องน้อยแต่เขาถั่วเนอะนิมนต์อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ลูกหาเนอะนิมนต์อุบาสังฆเถระนะครับนิมนต์เลยนะครับ
นะครับพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเปิ้นอุปสมบทที่วัดแสนทองนะครับวัดแสนทองอำเภออมก๋อยนะครับพระอุปชาได้ทำการสั่งสอนอบรมนะครับคือกับท่านอาจารย์นะครับพระมหาวิษณุว่าวิษณุเฮ้ยนะครับเพราะว่าอานิสงส์ของการบวชไม่ได้มาจากการสวดการฉันบุญจากฉลองไม่ได้เกิดจากการเชิญศรัทธาญาติโยมพี่น้องมากินกันแต่อานิสงส์ของการบวชที่แท้จริงนั้นได้แก่การเลิกพยศลดมานะละความร้อนถอนความเมาบรรเทาความหลงแล้วก็ปลงให้ตกพระอุปชาเพื่อสอนท่านอาจารย์พระวิษณุนะแล้วบอกว่าอยู่แต่ในวัดหัตถกรรมฐานอย่าหลงระรานเข้าบ้านบ่อยๆอย่าหลงเข้าไปถลายใจลอยจะตกหนองน้อยหน้าเวทนาเพื่อนว่าหนองน้อยอย่างบอกว่าเนอะท่านอาจารย์สติปัญอธิบายได้เนอะอย่าหลงเหลวไหลตั้งใจให้มันรอดจงบวชตลอดสัก34 พรรษาอย่าไปลุ่มหลงพะวงศรีกาเมื่อศึกออกมาคงได้คลอเคลียเพื่อนว่าคู่มันคู่หมายก็อย่าไปมองถ้าเขามองจ้องก็ให้หลบตาเสียเพื่อนว่าอย่าไปเป็นทุกข์เรื่องลูกเรื่องเมียสักวันคงได้คลอเคลียเมตตาคมออกพรรษาให้ได้โมทนากฐินเจ้าจะเปลื้องศีลก็จงดูให้เหมาะสมจะบวชจะศึกก็ให้เขานึกนิยมให้เขาชื่นชมถึงอุปัชฌาย์ก็เลย34 วาสาพระมหาวิษณุก็เลยหาตัวซึกปะตะหอดมรณภาพคาผ้าเหลืองเป็นอุรังคตวาสาสเนบวชถวายชีวิตแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสาธุอนุโมทนาแต่เนอะแล้วมาสรุปนะครับที่คำสอนบวชแล้วต้องปฏิบัติอย่างนี้เป็นว่าเลิกพยศลดมานะละความร้อนจำคำสอนอุปชารักษาไว้ต้องว่านอนสอนฟังระวังใจอย่าไปเผลอไผลไปทำผิดคิดไม่ดีถอนความเมาบรรเทาหลงโปร่งให้ตกอย่าโกหกเหลวไหลให้หมองสีอาจารย์วิษณุนี่ปากตรงกับใจปากพระใจไม่ในปากพระจะอันแม่มาลัยหนองตานี่หูจักดีนะแม่เอนี่นะครับดูชัดทีอาจารย์พระมหาวิษณุนี่ปากกับใจตรงกันแม่เอพุทธยังนี่ก็โดนหลายเตื้อครับว่าแล้วว่างไว้ท่านเลยเคยเก็บไปตัวว่าแล้ววันนี้จบวันนี้ปากกับใจตรงกันปริญญาอีโก้เอกโทตรีไม่ควรมีข่มเหงวัดเบ่งกันมันว่าทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์พักไปก่อนท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจะได้เป็นพระครูตั้งแต่ปี 2558 ก่อนในหลวงรัชกาลที่ 9 จะเสด็จสวรรคตนะครับท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเนี่ยตอนนั้นเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดสวนดอกเตียวไปหาผมอยู่กับอาจารย์พระมหาวิษณุพอดีเพราะว่ามหาวิษณุปีนี้จะได้เป็นพระครูนะเอาพูดว่าถ้าจะเอาผมนะถ้าเจ้าคุณฉลององค์เดียวเนอะผมเอาก้มอย่างไรก็ต้องบอกเอาพระครูเลยไปตกที่วัดเสาหินเวียงกุมกามหนองหอยเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่ในหลวงร.9 จะเสด็จสวรรคตนะครับก็บอกเอานะเพราะว่าทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์พักไว้ก่อนเดินนั่งนอนสงบนิ่งเป็นมิ่งขวัญเมื่อบวชแล้ววางอัตตาสารพันจงบากบั่นทำความดีมีวินัยอย่าเจ้ายศเจ้าอย่างวางไว้เถิดอย่าละเมิดสีขาบทจดจำไว้กิจวัตรเช้าเย็นบำเพ็ญไปนะครับจงใส่ใจกิจของสงฆ์ให้จงดีตี 3 ตี 4ลูกทำวัดเจ้า5 โมงแรงทำวัดเย็นนอกจากไปที่อื่นหรือว่าอาพาธนักถึงจะงดเว้นในกิจของสงฆ์อันนี้นะครับ
อันนี้ก็คือคุณสมบัติของท่านมหาวิษณุจารุธรรมโมศึกษาธรรมพุทธองค์ทรงคุณค่าเป็นนาวาข้ามไปได้ถึงที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานดวงมารพรีข้ามวารีพ้นทุกข์สุขชีวาเพื่อนบอกว่าเป็นชายไทยได้บวชสวดมนต์นี้เป็นความดียิ่งใหญ่ในโลกล่าลูกพ่อแม่มุ่งมั่นบรรพชากตัญญูตาเป็นกุศลผลบุญเทินอาจารย์วิษณุได้ครบครันทั้งหมดเลยนะครับเป็นพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีค่าตำแหน่งเจ้าอาวาสอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอาอย่างอื่นไม่สนศรัทธาญาติโยมไปทำบุญสุนทานครับบางที่ห้องเรียกปูอาจารย์วิษณุไปข่มไผ่นะครับมียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่านี้เป็นล้านเต่ามาเคยปลาศรัทธาญาติโยมไปกินตาในสักตีก็มีบักกึ่งอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมต้องบอกไว้เพราะฉะนั้นธรรมดาครับอาจารย์วิษณุจารุธรรมโมของเรามีทั้งคนที่บัดชอบคนที่บัดตรงที่บัดชอบอาจารย์มหาวิษณุนะครับคนที่ป้นตรงไปตรงมาเพื่อนก็จะหู้นิใจของอาจารย์มหาวิษณุว่าเป็นคนที่เที่ยงธรรมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาปากตรงกับใจนะครับใจก็จังไอปากก็ว่าจะนะครับแล้วก็บอกคืนด้วยนะนี่คืออาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเอามีความภาคภูมิใจผมเป็นนะครับเป็นคนทำงานนะครับแต่ก่อนบริษัทที่มีความมั่นคงบริษัทที่ใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับเป็นบริษัทคอร์ปอเรชั่นนะครับบรรจวนผมไปเป็นผู้จารเดดีไซน์ซูซ่าได้5 ปีผมมาเคยไปเลยวัดเจริญมาไปหูจักกันมาเมินแล้วแต่มาเคยไปนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งไปอบรมที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดอบรมผู้จารลุดมามีปิ๊กอาจารย์วิษณุตาปิ๊กแล้วเขาก็เก่งใจว่าอันพระนาเจสีพระนานิสมตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นเจสีนะพระนานิสมมาเป็นผู้จารแล้วเขากำลังร้องปีเนี่ยเจดีไซน์ซูซ่าเนี่ยเขานั่งรถเปิ้ลจะปฏิเสธเขาไม่ได้จำเป็นได้เป็นผู้จารวัดเจริญตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาประมาณปีสัก5เข้าอย่างนั้นนะครับตั้งนั้นมาได้มาอยู่กับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุมาเป็นน้องพ่อครูอ้วนตลอดวันนี้นั่นคือบุญกุศลที่จะได้ปะกันกับท่านอาจารย์พระมหาวิษณุนะครับตอนนี้พระสงฆ์ข้าเจ้านะครับเริ่มทยอยกันมาเนอะกราบไหว้สารัตนาทุกรูปนะครับพระเถระผู้ใหญ่เนอะเดี๋ยวได้ขยับมาทางแน่ก็มีนะครับนิมนต์เนอะย้ำแห่งครั้งหนึ่งนะครับใครที่เป็นเจ้าภาพนะแม่ครูทองสุกเนอะเขาจะมีการฮ้องชื่อแล้วนะจะบอกว่าแม่ครูทองสุกกลิ่นพาลีบ่มีแล้วนะเพราะว่าเรียนเชิญเจ้าภาพจตุปัจจัยทายธรรมเครื่องสังเฆทั้งหลายเข้าน้อมถวายหลังจากถวายพระพุทธแล้วนะเรียนเชิญเลยเนาะให้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับพระครูอ้วนว่าโอ้ห้องชื่อบ่ได้ละมันนอกลงไปนะครับดังนั้นก็พอกล่าวคำถวายกัปปิยพันธ์แล้วถวายพระพุทธแล้วเรียนเชิญเลยเนาะนะครับพี่น้องศรัทธาเราทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวไว้ตัวที่จะได้วางผ้าในช่วงเนาะในช่วงจากนี้ไปเนาะเตรียมตัวไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าบังสกุลนะครับเป็นด็อกเตอร์แกซับก็มาดูผ้าทุกชนิดใช้คำว่าทอดผ้าบางสกุลทอดผ้าไตรบางสกุลมหาบางสกุลใช้คำว่าทอดคือทอดทิ้งวางคือวางเพลิงเผาหันเผานี่วางดอกไม้จันทร์นั่นที่สิ่งที่เราเป็นสังฆยนาใหม่โน่งอมใส่ยังไงอันเนี้ยค่ะวันเนี้ยค่ะเป็นสุปีด้านนั้นเจสีนี่ก็จะนัก
วิชาการเมินไปเป็นวิชาเกินงามนะก็หมายเพราะยังมาขามข้อเดียวนี่เขานั่งฟังเขาขึ้นมานี่ตัวแป้มาหลงแป้ผีไปบนแป้คนไปลุ่มควรมานะมาดึงสวะใหม่เลยเนี่ยแล้วก็นานมุทิชาติก็ปอกเหมือนกันแต่มุทิชาติมันหวานแบบยังอันนี้มันกินบะขามส้มนักแค่จวกควรนี่กินน้ำเบิ้งไม่วางยังแขวนน้อยฟังกำหนดการว่าจะเอาเที่ยงคืนเมื่อคืนอาจารย์ยอมก็แต่ยอมเนาะถ้าจะเผา5 โมงยอมก็5 โมงยกมือขึ้นแสดงว่า5 โมงมี5 คนจะเผา5 โมงนี่แน่นอนทำโดยก่อนยกมือขึ้นบางบอกให้เผาหม้อมี3 คนยกมัดดีกะจะได้หันที่5 โมงแรงนี่ใหญ่เผาแน่ๆหันโดยก่อนอย่ามีแม่คนเดียวสาดาวฟังใจเย็นๆปิ๊กเมื่อพระเจ้าพระสงฆ์พร้อมประมาณบ่ายโมงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลและอาราธนาพระปริบทอาทิตตปริยายสูตรจบด้าน749ถวายกัมพิยพันธ์เจ้าภาพทุกคนคณะพระอ้วนหอม30,000ไปเกณฑ์สักวันนะพี่น้องปากกันยอนาน74หอม1,500ประกาศติ๊กเขาจะบุญลำคาญหมู่ปากกันยอมาเจอหลุดดีมาชื่อว่าแค่นอแลโอ้ยังใดนะเขาที่หอมถึง30,000ก็บาเดินเอาว่ะเอาเลยเชิญเลยขออนุโมทนากับคุณแม่บุญปันอุปคำนะครับบ้านช่างกระดาษอำเภอสันปะตองเพิ่นเคยไปทำบุญที่อินเดียไปแอลอินเดียโดยอาจารย์พระมหาวิษณุร่วมทำบุญไปค่าใช้จ่าย7 ลินแฮม500 บารมีสาธุอนุโมทนาถวายจังหวัดดูก็อีแม่ไปทานอินเดียท่านมาหาเชียงบุญไปก็อีแม่ยังมาขึ้นเครื่องบินไปทานอินเดียมาหรอกมาทานอย่างดอยยูนี่จังหวัดตรงนี้เป็นดอยยูคือดอยสัมพันยูเป็นดอยที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาในตะวันออกเป็นดอยยุทธพระพุทธเจ้ายุทธเล็งแลเพราะว่าละมีไหนยางมีไหนละมีจะมีบ้านเฮานี่บ้านหัวลินบ้านอุเมงบ้านหนองปือนี่ยาวละเฮานะแล้วก็ลายดอยนี่เป็นเจ้ายางนะพระพุทธเจ้ามานี่คนเมืองคนลือคนเขินไตยองบายบายยังอยู่เมืองยองบ่อยู่ฟังพระอูจะเล่าพระพุทธเจ้ามาถึงเมืองวางคือวางอกวางใจว่าข้าจะเข้าสู่นิพพานนะเนอะข้าจะเข้าสู่นิพพานนะเนอะเปิ้นปาอรหันตาปันโดนมาถึงบ้านดอยยศแลพอใจละแลพอใจยางแล้วพระเจ้าก็เสด็จไปบ้านตะติงชาคือบ้านตาสาหรือบ้านต้งสะโดกพระเจ้าก็พาอรหันตาปันโดนไปฉันพัฒหารเจ้าวันแล้วก็เรียบน้ำไม่วางขึ้นไปดำบนไปถึงบ้านฝั่งมินถึงบ้านฝั่งมินแล้วก็ขึ้นไปบ้านปันโดนพระเจ้าก็ไปยังห่มไม้กัน
ปันต้นแล้วจะขึ้นไปโบสถ์บุญยางเมืองวินขันไปถึงแม่สะปอกพระพุทธเจ้าประพจน์เมืองวินจะกำเพราะว่าเมืองวินย่อยพระพุทธเจ้าไปในใบบุญกรรมดึกแม่สะปอกนี่เป็นภาษายองปอกบิ๊กก็คือบ้านเย้ากลับมาดังเก่ามาถึงบ้านหนองเย็นบ้านเป็นบ้านจอมแจ้งก็มาโจดแจ้งนั่นธรรมดาพระพุทธเจ้า80ละก็ต้องอุจจาระปัสสาวะก็ต้องถ่ายพระพุทธเจ้าพระอานนท์ไปทางวันออกไปถึงบ้านป่าจูล้อป่าจูเป็นล้อเท่าพระอานนท์ถามว่าข้าจะไปเข้าช่วมบ้านยังวิทย์แล้วก็ล้อนั้นบาหูกรรมพระเจ้าบาหูก็เลยกลายเป็นบ้านป่าจูตำบลมะขามหลวงแล้วพระเจ้าก็ไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะที่พระบาทยังวิทย์ก็คือช่วมมาเนี่ยพระเจ้าไปถ่ายหันแล้วก็พญานาคบุญออกมาเอาน้ำโมคำน้ำโมยคำวัดทาคตาข้าเจ้าขอลุงเมืองหน้ามาเอาล้างก้นด้วยก้นเนอะดังนี้เป็นโดนหรือเป็นพระบาทยังวิทย์นะครับศรัทธาขึ้นมาเนอะพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายก็ไหว้สานะครับใกล้เวลาแล้วเนอะเขาจะทำเวลานะครับเนอะฟ้าล้วนร้องกองถึงผมเอามหาวิษณุเทพมาวันแรกพอไปตะวันออกฟ้าบนฟ้าแดงตกแมลงฟ้าห้องฟ้าคางไปทั้งบ่อขุนวานประคามหลวงไปทั้งบ้านบวกเวียงปันนาตากาศทว่าก่อนดังจอมทองหลวงบ้านจองก็รู้ไปหลายหลังเมืองเป้าก็บ้านตามาเกียงมีไปหลวงโดยหลวงปุ้นบ้านน้ำจออย่างโลมอนบ้านเอาปลอดภัยก็มาฝนก็ตกมาหน่อยตอนสูตรนักการรักษาสูตรฝนก็มาช่วยสูดแล้วฝนก็หายแต่เจ้าที่ตกบลมพอมแบบเป็นบรรยากาศว่าแล้วงานนี้เห็ดหอมเนอะเจ้าไม่วางตำบลดอนเบาบ้านกาดเมืองแม่วินทุ่งรวงดองทุ่งปีไปเก็บเห็ดหอมเนอะแต่คืนนี่แต่ครอบแคบๆนะแต่ครอบแคบๆละเอาแล้วนี่เขาจะลงไปตังลุ่มพระเจ้าประสงค์นั่งอาจโศกที่ศาลา3 ห้องสถานนั่งดังใดและแวดวงดังใดก็ท่านนายอำเภอท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อครูแม่ครูแล้วเขาจะทอดไตบางสกุลไตเปิดไตบริวารไตเป็ดและมหาบังสุโคนเรียบร้อยก็จะคือลูกหลานปากกยอบ้านห้วยเหล่าดูบ้านห้วยไม่หก
สุมากาลวะคือเดินแว่นทั้งสามรอบกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือได้สามรอบเจ็ดก็จะฟ้อนแม่บุญดวนฟ้อนดามคณะพ่อครูโดมฟ้อนวัดเจริญและคณะพ่อครูโดมกับคณะพ่อครูปางฟ้อนเล็บพร้อมๆกันเจริญอยู่ปอกหันพ่อครูปางอยู่แบบนั้นตึงนงโต๊ะตึงนงโต๊ะตึงโต๊ะนงสู่กองฟ้อนด้วยกันฟ้อนด้วยกันเพราะการฟ้อนมาถึงลายเดียวกันนะลายเดียวกันนะมันพอกันแล้วบอกกันจบแล้วมโนราจากจังหวัดพัทลุงก็จะฟ้อนมโนราเรียบร้อยก็จะอาจารย์ฟุกพระประหลัดฟุกวัดยางหัวในนามลูกศิษย์ลูกหากระลงเสียพ่อควรในนามญาติธรรมทั้งหลายทั้งมวลยะก้าวสุริโยเพื่ออาจารย์ได้ปกวัดปกวาเสร็จและเขาจะวันดาน้อยอาจารย์สามรอบประธานสงฆ์จะประชุมเบิกพระสี่รูปส่วนหน้าไฟสถาปปสาธุไว้ดีสาธุลงมาจากขึ้นสวรรค์สาธุเข้าสาธุเหมือนเดิมจนประสาทวอดแล้วก็บิ๊กไผ่บิ๊กมันวันโมง10 โมงปะกันวัดจิตลินทำบุญฉลองอาทิตย์พวกครูนอนนี่แนวคืนโอ้โหดีเลยเราเหมือนกันลูกหลานเก็บกระดูกกันไม่ต้องห่วงแม่สมบูรณ์แถวสุวรรณโชติจะนอนด้วยก็ไม่เอาพรดับบุญแต่นอนด้วยกันก่อนนอนก็จังสุยังกูนอนตัวเดียวโมนบำยังแหละไหวสาพระเจ้าประสงค์คือนั่งในนะครับเนอะไหวสาครูบาวัดประแดงหลวงที่เรียนนะครับเนอะว่าวัดประแดงหลวงในก่อน74ครูบาวัดน้ำจำก่อน74ครูบาเป่งวัดใจพระเกียรติก่อน74อาจารย์วัดสันวัดอุโมงค์ในรัชกาล74วันก่อน74นะแม่เอ้ยม่วงแต่ชื่อว่าอัมพารามวัดป่าม่วงที่วัดคนเมืองเอาวัดจำลองเป็นวัดไทยนะครับเนอะพี่น้องไทยเอาค่ะเมื่อเราจะเผารับมหาแผ่บุญด้วยกันเนอะโกโสมีดีนายมีใหญ่มีน้ำเอาสัตกาดังหลงดังเชงนายเจมพีเจมช้างเจมสัตเจมคนเวไนสัตวาลาจักกวาลาเปิดก่อนเนอะเปิดบอกวันจะนำว่านะจ๊ะพระคุณเจ้ามาตาหนัววัดกับครูบาพระมหาสวัยเทวบุญโยพิเนอไวสาวัดอาบารามกับวัดจำลองโดยกับไปนั่งคุณนะครับขอพระคุณเจ้าที่บนนิมนต์เป็นสงฆ์คืนนั่งสนะขนาดประการขี้โดนก็ Thank you.
ขอต้อนรับท่านนายอำเภอแม่วางว่าที่ร้อยตรีวิทยาโปธาสีนายอำเภอแม่วางคนใหม่แต่ก่อนเพิ่นเป็นไม่จริงบอกอย่างไรคนเพิ่นถือเกียรติมาเป็นประธานเนอะหุ่นเพิ่นเปิ้งก็เป็นเจ้าฟ้าเจ้าเมืองบ้านเอาจะได้จุดธูปเทียนแล้วเพิ่นเป็นประธานทอดมหาปักตะปูขอต้อนรับว่าที่ร้อยตรีวิทยาโปธาสีเอาไม่รับพรท่านนายอำเภอก็เป็นคนเบิ้งอันนี้แหละอยู่อำเภอเบิ้งละปูนพี่น้องพูดประมาณหลายคนงามละปูนที่ปูนเกียรติไปใจใหญ่ลำบางเอาดีเอางามไม่วางสับปะรดเนอสาธุวันนี้นะ4 งานวันเอางานไม่วาง1วันเกิดครูบาเดืองแม่แดงหัวอยู่แม่แดงหัวยังบอกไปแต่เดี๋ยวว่าหัวมาฮักวันนั้นเผาเจ้าคณะอำเภอแม่แดง19หัวก็มาไปหัวก็มาฮัก2เผารองเจ้าคณะอำเภอเชียงคำครูบาสมเพชร80ไปแล้วโอนว่าบ้านเราพระเจ้าตากเขียวเราวันนี้อาจารย์มาโมดสมัครการอันนี้ดูแลผลประโยชน์วัดโบราณและม่วนเดบนคือไม่วางพี่น้องฟังเนอะม่วนมาม่วนนะ10 เหลี่ยม20 เหลี่ยมบัดเต้าเหลี่ยมใบแขม10 แหลม20 แหลมบัดเต้าแหลมใบเข้า10 เหล้า20 เหล้าบัดเต้าเหล้าเดือนเกียง10 เสียง20 เสียงบัดเต้าเสียงแมงวาง10 จาง20 จางบัดเต้าจางเอราวัณ10 วัน20 วันบัดเต้าเป่าท่านพระมหาวิษณุจารุธโมสาธุเลยสาธุมาด้วยไผ่บัตรบังคับมือมาจากคนมาด้วยศรัทธามาด้วยความรักก็โหหาน่าชื่นใจแต่คืนพี่น้องประกันยอน200 คนมันเบียนแว่นแจ่แจ่เขาก็บอกกำบนพี่ดีม่วนดีงานเนอะลูกหลานบนลูกเมืองตื่นมาพี่น้องปากกันยอเป็นประมาณ1,000 กว่าคนเนอะด้วยความรักท่านมาเอานะครับวันนี้ไปประเต้าตะเบียงแม่วางเนอะท่านแอมเบอร์ยังเมื่อเกียรติมาเป็นประธานนะครับวัฒนธรรมไปเอาน้ำเย็นที่เนตมาชุดหนึ่งเอามาเรียกแอมเบอร์วัฒนธรรมลูกไปขึ้นเดนมาวัฒนธรรมมาชุดหนึ่งเอามาต้อนรับท่านในอำเภอคนเดนมาไม่ถูกต้องวัฒนธรรมต้องเป็นตัวแทนดูแลท่านในอำเภอด้วย สถาไว้สาโนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุทธิญาณรังสีครูบาสมใจสมมโนไฟเอื้อหรือครูบาใหญ่สุจิตโตอายุ82 พรรษา62อดีตเจ้าคณะอำเภอแม่วาง
ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเราวัดเราฟังลังสีสุธารามเนอะไหวตุลุงเนอะสาธุตัวเจ้าบานร้อยผ่านมาทั้งหัวหูจักหมดด่านเจนสีจะหูจักสาวนะบางแล้วจะลองอายุกูบาสระใบสาลูปูเนาะประเด็นพระคุณหลวงปู่พระมงคลวชิรนันท์กูบาเจ้าอินถาวรธรรมโมอดีตเจ้าคณะอำเภอสัมปทองปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อายุ94ภาษา74ลูกศิษย์ครูบาเจ้าอินทจักรรักษาวัดวรรณารามน้ำบ่อหลงเนอะสาธุเนาะหูจักมัดสรามาวัด1มันไว้2มันหอม3มันกราบบอกว่าท่านเจ้ามานาพระพุทธเจ้าว่าอัญชลีปนมมือวัดดาโยกุนาบากอภิวาทกราบลงเนอะโดยมีตัวลุงแจ้งสำนักสงฆ์รัตนัยหนองหอยเป็นผู้ต้อนรับพระเจ้าประสงค์นะครับลุงแจ้งก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อโดยสุเทพมรณะเมื่อขายหลวงพ่อมี15 วัดวันนี้บักขาดสักวัดแต่บานหน้าพระครูไก่เนอะไก่พลอยโดยสุเทพวัดหมู่บุญนะวัดหมู่บุญของหลวงพ่อเนี่ยยังไม่มาพระครูไก่บอกว่าฉันไปเธอเห็นฉันก็ไปเธอไม่เห็นฉันก็ฉันไม่มาพระครูไก่นี่อ้วนกวนเนอะลูกน้องดูไปเก่งวัดหาน้ำงามอำเภอชัยปราการตาลเนอะตาลที่ครูบาหมาสวัยนั้นดูเจ้าเมืองฝางชัยปราการตาลนั้นเนอะเจ้าว่านบ้านดอกเอื้องโดยตาลด้วยกันนี่เนอะพระเจ้าประสงค์มาพระเจ้าขออังคารราชนาเนอะวันนี้หลวงปู่บรรรามน้ำบ่อหลวงเป็นประธานอายุ94 พรรษาท่านนายอำเภอครับอำเภอสัมปทองนะพระอาวุโสเยอะอุบาอุ่นลงงวง97เดี๋ยวครูมาหน้าภาพนั้นได้4-5 ตนนะครับไม่วางก็มี2-3 ตนอยู่ครับเชียงใหม่ก็มีเยอะอยู่เชียงใหม่หลวงพ่อวัดศรีโสดา94หลวงพ่อวัดเมธังในเมือง91วัดชมพู90ควงสิงห์87หลวงพ่อเจนยอด86หลวงพ่อมาคำตวง84เนาะยังมีเยอะครับไม่ติดเตียงนะครับครับเป็นที่ปรึกษาใหญ่ๆบนสังคมสัมปทองเอาไปลืมเนาะก็จะมงสงครูบาวัดดอนแก้วหนองเย็นเนอะทราบข่าวว่าวันที่8 มีนานะถ้าเปิ้ลเจิญควรก็จะมาถ้าเปิ้ลมาเจิญก็แล้วไปพ่อแม่ศรัทธามาวันนี้ท่านในอำเภอบ้านบอกว่าชื่นใจโดยสายธรรมแห่งพ่อแม่ศรัทธาที่มีความเคารพรักท่านมหาวิษณุจารุธรรมโมเอาเก้าอี้มาเสริมนะลูกเนอะขอลูกหลานเอาเก้าอี้ซุปเปอร์แวร์
มาสำรองให้คุณย่าคุณยายนั่งเต็มเป็นนะจ๊ะเข้ามาเต็มๆเนอะศาลาน้อยที่สถานนั่งหลวงพ่อคูนะออกมามนเนอะถ้าแล้วพิธีก็จะยกเก้าอี้หลุยเบอร์พระเจ้าประสงค์นั่งส่วนท่านนายอำเภอก็จะนั่งประลำได้สถานก็นั่งกับท่านนายอำเภอบุญเนอะพ่อแม่สถานขอขึ้นมาห้ามมีเก้าอี้ว่างเนอะอย่าไปจองกันคนที่ไปจองคนนั้นอาจจะเอาไปโรงพยาบาลนะเนาะเอานั่งเนี่ยอ้วนลุกขึ้นอ้วนมันลุกขึ้นเลยหรอแล้วเนี่ยแก้วมันมาก็นั่งแทนเอาขนาดมีเรื่องปน้องแม่แก้วมาหาหมอเนี่ยแก้วลูกแล้วเนี่ยคำนั่งแล้วเนี่ยแก้วแล้วอย่าไปนั่งที่คำลูกเลยที่กูมึงหมดชีวิตแล้วหมอกูก็นั่งกันนี่โรงยาโรงพยาบาลไม่มีที่นั่งใครค่ะคนในลูกก่อนเสียม้าเลยก่อนคนอื่นนั่งแถวเดียวห้ามไม่ใช่ที่ของใครโอ้สถาไว้เจ้าคุณเนอะนี่คือท่านเจ้าคุณหัวของชื่อเก่าชื่อเดิมฮะวัดอินทขินถนนเมืองเจ้าคณะตำบล4 โมงเขต 1ท่านเจ้าคุณนะครับนะด็อกเตอร์ซ้ำมีคนถามว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ไม่มาเหรอขอแจ้งว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมื่อบักให้สบายเมื่อเป็นวัดแม่เมื่อเป็นวัดเอามาโดนอาการหลายหมอหลายเพื่อบอกมาไปตัวหลวงพ่อนอกหลวงพ่อก็มีเถระบัญชาคือท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเป็นประธานจัดงานหลวงพ่อวันนี้เป็นอย่างนักนะครับเนอะหลวงพ่อเป็นวัดแต่หมอมือมานะครับต้องฟังคำหมอนะครับนอกถ้าเรารักหลวงพ่อต้องฟังหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่สบายดีแต่หมอมันมือมาเลยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าที่มีชื่อนะครับที่นานเจสีด็อกเตอร์ได้ประกาศชื่อขอพระคุณเจ้าได้นั่งตามชื่อด้วยนะครับพระที่มาร่วมงานก็ขอนั่งที่พระร่วมงานนะจ๊ะสถาวัดศาลาที่ป่าล้นบัตรมาลงจำนวน60 กว่าคนก็จะเมื่อดอนเดียวเผาครูบา
บิดามหาวิษณุพอจุดโลกนะปฏิสราวัสราพอจุดสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือนพื้นของนี่ลดกันพระเดชพระคุณราชคุณวัดสวนดอกเนอะรองจังหวัดผมเจ้าคุณลาดเมืองฝางที่ปรึกษานั่นคือที่พระบาการพระคุณวัดจงกมอธดาไว้เนอะเจ้าคุณลาดเมืองฝางบ้างเจ้าคุณวัดสวนดอกเนอะก้นมาสาธุพระคุณบอกว่าเห็นแรงว่าเจ้าคุณบอกสถานที่นั่งเนอะห้องน้ำห้องส้วมของตัวเจ้าห้องนี้นะคนบ้านก็จ่ายไม่มีเข้าไปเลยอนุญาตคือวันนี้วันเดียวกันเพราะการปลดทุกข์มันต้องเข้าห้องน้ำห้องส้วมวิสาพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระผู้ใหญ่นะครับเนอะนิมนต์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปาและพ่อกำนันเนอะเจิญพ่อแคว้นนายกสมพงษ์เนืองดีระนพคุณท่านกำนันอภินันท์เนอะที่คือผู้หลักผู้ใหญ่ในท้องที่ท้องดินบ้านเอาตะกอนเบิ้ลตั้งเจ้าตั้งโหนอำเภอแม่วางนี่บนตั้งก่อนอำเภอแม่วางยุบไปตั้งอำเภอเวียงแม่ประเดี๋ยวเอาเวียงไปขว้างเนี่ยเป็นบ้านแม่บนตั้งสี่โหนหนึ่งโหนไมตรีประชาราษฎร์กำนันตำบลบ้านแม่โหนการราชประชาตั้งกำนันตำบลบ้านกาดโหนยุวาเมธาวิสัยก็กำนันตำบลยุวาโหนพดุงคล่องการงานกำนันตำบลท่าวังเปามาตั้งสี่คนแล้วตั้งปะวิแสนปะวินั่นชื่อปะวิกันทาก็ก่อนตั้งเป็นแสนคือเป็นแก่บ้านและเป็นบ้านแสนกันดาตั้งปะวิโมงเป็นแสนแดมบ้านแสนกันดาบ้านแสนพรมนี่ลงวางเอานะครับเนอะสถานหาที่นั่งเนอะประโยชน์ประสงค์ก่อไว้สาสถานไว้หลวงพ่อเนอะเอ็นพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคราจารย์หลวงพ่อสมานกิติโสพโนอยู่คณะจังหวัดเชียงใหม่ตนที่13อายุ76นะเนอะ76ภาษา56สาธุวัดตาตอนพระรามหลวงบน76หลวงพ่อ
ด้วยสุเทพหอบันเกิด2,492 ปีงัวหลวงพ่อได้77เนอะหลวงพ่อได้77คือหลวงพ่ออายุมันยืนยาวไว้เนอะสาธุเนี่ยเนาะศรัทธาจะได้หันหน้าพระเจ้าประสงค์สมณะนันจะทันสดังเอตัมมังคลมุตตมังการได้หันหน้าครูบาอาจารย์เป็นบุญเนอะบ้านเฮาเมืองเฮาเป็นบ้านบุญได้ข้าได้แกงอย่างกันก็ลงตรงกันบอพี่น้องอยู่ด้วยกันบ่าคนเมืองคนไทยบ้ากันยออยู่ด้วยกันได้แผ่นดินล้านนาวที่เป็นแผ่นดินบุญอยู่ด้วยกันฮักกันแบ่งกันไม่ได้ทะเลาะเบาแวงอย่างอำเภอไม่วางเนี่ยคนเมืองก็มีเงี้ยวก็มียางก็มีมงก็มีบะหลงก็มีไอ้โขนไตลื้อไตยองรักเขาอยู่ด้วยกันได้หมดนะประเทศไทยเรานี่นะแต่บ้านดองไม่วางนี่มีทุกอย่างอยู่ด้วยกันเขาเป็นคนไทยเหมือนกันเขาประพิษประเทียงกันโลกฮักกันช่วยกันเนี่ยคือเจ้าเจียงใหม่เขาใครมาอยู่เป็นคนเจียงใหม่หมดแล้วปีนี้เจียงใหม่อายุ730 ปีแต่เขาจะได้ยกขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกดอกเป็นเมืองมรดกโลกแบบนั้นนะใครก็ใครไม่เอาบ้านเอาเมืองเอาเชิญเนอะเชิญพระแม่ศรัทธาได้หาที่นั่งให้เรียบร้อยพระเจ้าประสงค์ก็เกียมเนอะสูตรพระพุทธมนต์อาทิตตปริยายสูตรนะครับเก็บโตไว้เนอะคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่มีแต่โบราณตั้งสมวัน4 วันวันแรกมัทธิกาปังสกุลวันที่2ธรรมนิยามวันที่3อนัตตลักขณสูตรวันที่4อาทิตตปริยายสูตรพระบุญธรรมจำไว้เนอะระบุนี้ธรรมนิยามหมดเชียงใหม่เป็นเมืองนครหลวงอย่างต้องเป็นเนติแบบอย่างมันจะสูตรก็อย่างเงี้ยคือวันสุดท้ายนี่สูตรอาทิตย์ตะวันนี่สูตรอนัตวันก่อนสูตรธรรมนิยามวันก่อนมัทธิกาพระสงฆ์ที่มีใบดีกานิมนต์ขึ้นเลยนะครับที่ไม่มีห้ามขึ้นมันใจยังดูเจ้าดึงวันนี้อย่าหิมปันโดนนะถามเจ้าวาดว่าปัจจัยเท่าไรประมาณ2 ล้านโอ้โหเขาจกออกอยู่หรอห้ามจกเข้าเด้อครับพี่ว่ากินตาด้วยกันยังแควบอกว่าหอม30,000ด่าน74หอม150,000ยังดีอยู่150,000กันต้องเด้อเป็นหน้าอย่างมดชมคมนี่ช่วยกันเนอะถ้าไปฮักและหมาก็นอนด้วยกันนี่พอควรชนะละ10 วัน 10 คืนไม่ไปไหนอื่นพี่อภรก็ไม่มาลูกหลานเมืองยองนี่ขี่ชุกนี่วันน้องเอ๋ยพี่จะมานอนเดินเนอที่เราคนมีบุญนะครับเนอะพี่น้องทั้งหลายที่เพื่อนเอามาเผานี่พี่น้องฟังเนอะคนมาส่งวันนั้นรถเป็น30 ปุ่นตัวกัน
เอาราธนาศพออกวัดบางคนบอกโอ้จังฮีดเมืองเชียงใหม่อ๋อมาเลี้ยวว่าประตูเชียงใหม่แล้วอันนี้คือคนมาอยู่ใหม่หัวนี่เกิดเชียงใหม่หรอกบ้านกูเต้านี่หัวมันจะเกิดแม่แดงมาได้เขาคนบ้านกูเต้าแต่เขาไปสอนแม่แดงเขาก็ว่าหัวแม่แดงออกหน้าวัดนะดูพระกูจะละเลี้ยวขึ้นทางเหนือถนนพระปกเกล้าแล้วก็ถึงสี่แยกกลางเวียงเลี้ยวมาวัดพระสิงห์ถนนราชดำเนินมาถึงวัดพระสิงห์เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายล่องใต้ขึ้นสู่ถนน3 ล้านและถึงประตูแสนปุงบ่น้องประตูผีออกบ่น้องประตูเนี่ยวักไว้ขวกเชียงเมียงนาน74ไว้เรียบร้อยขึ้นสู่ถนนที่พระเนตรผ่านวัดพวกเปียผ่านชุมชนที่พระเนตรขึ้นสู่ถนนงัวลายประตูเมืองหันเป็นประตูเวียงจันทน์นอกเพราะว่าเจ้าป่อสลีหายากำแพงเวียงจันทน์ในมี5กำแพงเวียงจันทน์นอกมี4ประตูจังม้อยประตูตาเบนอกประตูหลักแกงเนี่ยพวกเราเอาไปฆ่าเนอะถ้าบอกเจ้าว่าอ้าวโหปุ๊ดพวกเราไปเผาฝังปุ้นไปเหี่ยวต้นตังการเอาไปเอาบางเปล่าเอาไปปุ๊กคอนไปห้องประตูหลักแกงและมาประตูหายาว่าเอาผีออกคะแนนเพื่อมาเอาไปเหี่ยวประตูหายาตัวเจ้าพวกมีดิ้งพอดเด่นครูบาแล้วก็โดยถนนเชียงใหม่ฮอด108มาถึง4 แยกเสมิงเขาก็เลี้ยวขวาไปเชียงใหม่เสมิงถึง4 แยกบ้านต้นเกวียนโดยคันคลองชนรับประทานจนถึงแม่วางอ้อมมาถึงวัดด้วยความปลอดภัยสถาก่อสาธุพร้อมๆกันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนก็ฝนพรอมแพมนะครับไวสาพระเถรานุเถระเจ้าคณะภาษาธิการที่ในใบนิมันตนาการอังคารลัทนาขึ้นนั่งเนิ่งลูกจอมาลูกที่ลูกหาไม่มีชื่ออย่าขึ้นนั่งนะครับขันเขาจะลากท่านมาเผาประตูหายาก็เผาได้หลวงพ่อว่าอ้วนมันบอกอ้วนว่าอ้วนฟังหลวงพ่อนะท่านมหาคนจะมานักจะเป็นหมื่นหลวงพ่อวางแผนเอาเผาดิศูนย์อบต.ภาค 7วัดดอยสัมพันยูพร้อมทุกอย่างถ้าถามว่าพร้อมก็ถ้าพร้อมสาธุดังๆด้วยกันสาธุที่แรกสถามาทุกคนพอใจแม่อย่างนี้เป็นโคเป็นเล่าเขาจะไปขี้ที่ไหนอยู่ที่ไหนอันนี้คือคนไม่ทันบ้านทันเมืองกูวันมาเซอร์วีพอละกูจะนอนกันนี่มันมีห้องนี่ออกมากับบ้าห้องน้ำนี่กูจะรถยนต์กูจะเนี่ยก็เดือนนอนเจ้านอนปุ่นสีเขียวว่าพอทั้งวันโตว่าสอบเรามา2 วัน3 วันคนมาตึงวันโรงทานไม่ต่ำกว่า30 โรงทานแต่ละวันแต่ว่าทุกองค์ขอยเอาประกาศมาแลบ300 หัวเอากันเรามาแลบ300แม่ผมถามมันทุกประเทศนะประเทศเอากันเรามาประเทศปักกิ่งประเทศโฮกยานี่ให้ว่าที่เอาขี่น้ำบ่อมาเอาไปบ้าปุ๊บที่กินบ่าเอามาเอาไปบ้าเอาปุ๊บที่เอามาเนี่ยเอาใส่โบโฮเอาใส่โบนั่นเป็นตัวบุญละเขาก็มาทักขัว
ไปถึงบ้านเขาก่อนใช้อย่างออกเจ้ดังเท่าเดิมเจ้เกลือยเนาะประมาณ10 นาทีสารพิษละลายบอกค่ะดูประวันนี่อ๋อบริษัทจันด็อกเตอร์พระครูวิทิตศาสนาดอนด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอทุเจ้าบางโตนไปวัดบันเด่นก่อนไปบันเด่นแล้วเปิดมานี่ทุเจ้าไปทั้งหลายนิสถาบุนิมนต์นะโอ้ดังเด้อดังที่ที่ผมก็มาที่บอนนะบ้านน้องหามมันมีที่กูคือจบจะได้หมูเจ้าบอสนี่นาเขาบรรลุกันผีคำสางมาลางเขาลงเขาแปลเขาแล้วก็นี่ดูดิตาดูดิมันเป็นผีปะเที่ยวพวกเนี่ยมันเป็นอนัตตามันไปดูเพราะว่าถ้ากูอยู่นี่กูกระบอกคือบอกว่าที่ตัวเนี้ยมันมาถามจริงๆอะมันไม่ถามโดนมักโดนมักแล้วก็โดนด่าในบางทีเนี่ยเน้นนี่ก่อนเอาหนังสือเล่มในโบราณเล่มนะพอเจ้าหูไปมาที่ไปอันยังกายไปกายมันไม่ดูเจ้าเมืองเลยอ่ะเจ้าละข้อมูลทุกท่านนะท่านจะได้อ่านท่านจะได้หูถ้าท่านหูวันนี้หูวันก็เป็นอธิบดีมาแล้วเนี่ยเขาได้หมดแล้วประวัติในพวกนะท่านประวัติพวกคือหมดอ่ะบางทุกท่านอ่านจักอย่างนะพี่น้องบ้านเนี่ยพี่น้องบ่อรอบุญบารมีของท่านมหาเนอะแดดเจเลออกสาธุแหลมสาธุออกนี่หันก่อนเมื่อกี้หันฝนตกจมมากๆมาฝนตกมึงอย่าไปจมเด้อกูอู้กับเทวดากำเดียวเนาะแหมเดี๋ยวแดดเสลเนาะชื่อเด้อท่านมหามีบุญอะไรไม่มีอุปสรรคเอาล่องถนนมาก็ดีทุกอย่างนานเวรตานอนขึ้นนอนบนประสาทก็ดีทุกอย่างนะครับเนอะเชิญพ่อแม่สดาที่นั่งให้เรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วก็จะประกอบพิธีแล้วนะพ่อกำนันอย่าทิพย์สุวรรณดีมั้งมูเดียวห้องเขาไปตามทุกต้องกำนันโบดอนเป่านี่เนาะบ๊อบก๊อกมาอุ้ยด่วนอาจารย์ก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนศิษย์ยอดกตัญญูประวัติมา1 เล่มให้ท่านนายอำเภอได้อ่านหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีวิสัยทัศน์หลวงพ่อก้าวไกลกว้างไกลและตามืดพอไก่เป็นบอกว่าหลวงพ่อสร้างศาลาหลวง
ไว้ประชุมคณะสงฆ์ภาค7มีจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเพื่อจะสอบนักธรรมการสอบบาลีกันเพื่อมาจุนี่เนื้อที่มีประมาณหลายร้อยไร่นะครับเนอะซึ่งหลวงพ่อได้สงวนไว้เป็นสัปยะงดงามถ้าทามหันก็ชื่นใจบางคนก็ร้องโห่มร้องไห้ว่าบุญท่านอาจารย์พระมหาวิษณุของพวกเราเพราะท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อท่านก็มาบุกเบิกกับหลวงพ่อและหลวงพ่อเอามาเผาตรงนี้พวกเราก็เห็นด้วยทุกประการนะครับเนอะก๊อฟเร็วๆเอามาถวายท่านด่วนโอ้วัยสาจารย์เสนาเนอะวัดน้อยที่วัดหงงัวหลวงพ่ออดีตหลวงพ่อรองอำเภอเข้ามาดานก่อนท่านอาจารย์เสนานะครับก็เครือข่ายพระธาตุเจ้าดอยสุเทพวันนี้มาหมดเนอะเครือข่ายนะพ่อครูพ่อมันไปมาพ่อครูหันหมดละที่ตุลุงเสนาก็ยังงามเหมือนเดิมอยู่บางตนก็แค่เท่าไปแล้วบางคนก็แค่แก่ไปแล้วบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเจ้าหน้าที่น้องในเก่งวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่จุดเทียนชนวนพระพุทธเจ้าได้จนะเท้าพิฆเวมาตรงดอยสัพพัญญูทรงตรัสกับพระมหานันทว่าอนันทเอ๋ยเลิกคือความพร้อมพระเจ้าพระสงฆ์พร้อมศรัทธาสาธุชนพร้อมนั่นแหละเลิกดีขอกราบเรียนว่าที่ร้อยตรีวิทยาโปธาสีท่านนายอำเภอแม่วางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผมพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือท่านกราบ3 ครั้งแล้วท่านจะมานั่งที่รับรองต่อไปเจ้าหน้าที่มาที่รูปเหมือนพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมต่อไปขอเรียนเชิญท่านกำนันอภินันท์ทิพย์สุวรรณดีท่านกำนันตำบลดอนเปาเพราะวัดเราไปเขตตำบลดอนเปาได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเรียนเชิญท่านกำนันครับผมท่านจุดให้เรียบร้อยท่านกราบแต่ท่านมานั่งที่เดิมในกอบเอาขันศีลมาไว้หน้าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณครูบาวัดน้ำบ่อหลวงด่วนเร็วเอาขันศีลตั้งวันก่อน
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหาวราชาดรรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สถาไว้เนอสาธุกองขันศีลพร้อมหรือยังเอาวางกันก่อนเอาวางหน้าหลวงพ่อน้ำบหลวงวางลูกมันวางเฉยๆวางเฉยๆเธอไปทางใต้พุทธเธอวางเฉยๆเธอไม่ได้วางเกศเธอวางไว้ขอเรียนเชิญท่านนายกสมพงษ์เรืองธีระนพคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปาประเคนขันขอศีลบอกท่านนายกไปทางก่อนแต่ก็กำกับมาโดยอยู่บอกอยู่ห้าบอกเบิ้ลแน่เบิ้ลนำเบิ้ลมาบันนั้นไล่เนอะถ้ามาเบิ้ลมาชอบมานักเบิ้ลตรงมันว่ามีเป็นสาวเบิ้ลโอเคเสร็จมานั่งที่เดิมต่อไปจะเกณฑ์ขันตั้งหลวง108พระพุทธเจ้า56พระธรรมเจ้า38พระสังฆเจ้า14เรียนเชิญอาจารย์อินโสมเตปินด็อกเตอร์มัคคณายกวัดเจ็ดลินคำไปประเคนขันตั้งหลวงถ้าทาปนมมือซึ่งไม่เอ่ยเป็นคนด่าไว้สาธุสาธุสาธุคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองเอาทุกวันเนี่ยก็ด้วยแก้วเจ้าทั้ง3นะเราไปเบิ้งบีเบิ้งจางที่ไหนเนาะเบิ้งพระพุทธเจ้าเจ้าพระราชราชังกายัตนาแก้วทั้ง3ในนะพี่น้องไตเอานั่นนะปนมมือบัดนี้เราจะไว้อย่างพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพุทธบิมบาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันท้าปนาตั้งไว้ยังทิศทั้ง4อุตระหนเหนือพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชบรมวิหารบุพโอตวันออกพระบรมธาตุเจ้าหริพูนชัยบรมหาวิหารวัดหลวงเวียงละปูนทักขินาโอนไตพระบรมธาตุเจ้าสลีจอมทองวรวิหารเมืองอังกะละทนกรเมืองจอมทองหลวงปัจฉิมโหนวันโตวัดหลวงเมืองวินอำเภอแม่วินจังหวัดอำเภอแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่มัชชิมะตรงกลางวัดดอยสัพพัญญูฐานอันตรวิเศษณบัดนี้กราบ1กราบ2กราบ3ได้กล่าวคำบูชาไฟไหว้พระตามแบบเบ้าโบราณล้านนาเชียงใหม่เจ็ดลินแม่ตาช้างห่างดงสันปะตองเวียงแม่วางดอยสัพพัญญูพร้อมกันเนอะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัง
นะมัสสามิสุปฏิปันโนนะมามิห้าศีลเป็นวันที่30ตัวเต็มวันเนี้ยเนอะเต็มข้ามเนี่ยเอาไว้วันเจดีย์เจ้าเดือนข้ามเจดีย์ข้ามพอคุณนำไว้ครบ30รอบวันเนี้ยเบิดก็เผาแล้วนะครับเนอะศีลเป็นของบริสุทธิ์งดงามอยู่กับเนื้อกับตัวปีศีลตลอดกาลช่วงวันนี้เป็นบุญของพวกเราพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระมงคลวชิรนันท์ครูบาเจ้าอินทาวรธรรมโมอดีตเจ้าคณะอำเภอสันปะตองได้รับพระราชทานยกขึ้นเป็นหาพระบอได้เป็นเจ้าคุณละและเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ตัวแทนหลวงปู่ฮักมหาวิษณุชื่อมหาวิษณุเดิมวันนุดีห้องชื่อเก่านะมหานุดีมหานุดีมาหลวงพ่อก่อนเนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นวิษณุเดิมคือพระนุดีนะครับหลวงพ่อยุค94แล้วมาเป็นประธานปัญศีลหลวงพ่อเปิดฉานเสียงดังฟังชัดพวกเรารักศีลกับหลวงพ่อนะมายังบันเตติสารเนนัสสังาปัญจศีลานิยาจามาโตติยัมปิมายังติสารเนนัสสังาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังเตติสารเนนัสสังาปัญจศีลานิยาจามายันกอบมีไหนรู้ไหมพ่อเราตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัม
ปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะขมนังนิสิตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาดินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาตัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุวันที่19เราสวดมัทธิกาบังสกุลวันที่20ธรรมนิยามสูตรเมื่อวานนี้อานัตตลักขณสูตรวันนี้อาทิตตปริยายสูตรตามระเบียบแห่งคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ประเดชพระคุณหลวงปู่พระอภัยสารธาสังฆปราโมกข์ตนตัวหนึ่งครูบาเจ้าอุ่นเฮือนโสพโนอธิบดีสงฆ์วัดฝ่ายหินตีนดอยสุเทพมาจนถึงปัจจุบันดังนั้นข้าเจ้าจะอาราธนาพระปริตรบทอาทิตตปริยายสูตรณบัดนี้เจ้าวิปัสสิปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายาอาทิตตปริยายาสุตตังปรูธามังคะลังวิปัสสิปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศายาอาทิตตปริยายาสุตตังปรูธา
มังคะลังวิปัสสิปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายาอาทิตตปริยายาสุตังโรธามังคะลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังกัจฉามิยะตังทัสสิติทุเขนะเยยังเอนังเวนะทัสสะโนปะเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะภาราณสียัมวิหารติอิสิปตะเนมิกาตระโคภะคะวันจาวะคิเยปิโกอามันเตสิอาทิตตังจักขุสัมปัสโสอาทิตโตยัมปิจังจักขุสัพพะสัสสุปัสสติเวตาดีตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขังขังวาดัมปีอาทิตตังยะตังอาทิตตังนาคิกินาโนสักกินาโมหกินาชาลาลาเรนินาโสเกหิปาลิเทวีทุกเกนิโทมานาเสหิสิอาทิตตังจานกอบมันที่กำมือไว้ดูไว้โสตวิญญาณังอาทิตตังโสอาทิตโตยัมปิจังนะยะทัสสะดินาทุขังวาทุขังวาอาทุขังวาทุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังราคะรินาโรตากินาโมหานานะสังจติยาจานามาราเนนะโตเกหิปาริเตเวหิตุเกหิโตมานาตัวเมปัญญาเสหิอาทิตันติวานาติจิตังกันดาอาทิตตาคานาวิญญาณังอาทิตตังคานาสัมปันโตอาทิตโตจัมปิตังคานาปัจจยาอุปัสสติเวทายตังทุกขังวาทุกขังวาอาทุกขังมาทุกขังวาตัมปิอาทิตตังราคานินันโตสัมปันตังโตโตสะปะปะตะสังวัสสะเตหิปะเตโตปานาสัมโตอุปาทาเสหิอาทิตันติวาตามิติวะหาอาทิตังติตาติวังอาวิญญาณังอาทิตาติวังอาสัมปันโตอาทิตโตธัมมิตังติวังอาสัมปัจจายอุปัจจายติเวทายาติตังขังวันตันทุกขังวาอาตามันทุกขังวายัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังราคานินาโตตาคัง
อาทิติตังตติยาจานังอนาเรนะโตเกหิปาริเตเวหิตุเกหิโตมานาเตหิเตหิอาทิตันติวานามิกายโยอาทิตโตบาตโตอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัพพโตยาปเตกัญญาสัมปะปันตันตายาอุปัฏฐาติวิญญาติตังทุกขังวาทุกขังวาอาทิกามาทุกขังวาตัมปิมเกนาอาทิตังลาคานินาโตสานินาโมคานินาอาทิตังเตติยาจานามาราเนนะโสเกหิปาริเทเวหิตุเกหิโตมานาเสหิปายาเสหิอาทิตันติวัฏฐามิธัมโมอาทิโตอาทิตังวิญญาณังอาทิตังมโนสัมปัสโสอาทิโตยัมปิตังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัชฌติเมตายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาธัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังราคะคินาโตสักขินาโมหะคินาอาทิตังจติยาจานามาราเนนะโสเกหิปาริเทเวหิตุเกหิโตมานาเสหิยะเทหิอาทิตันติวัฏฐามิมังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวกโกสามิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุธัมมัสเสปินิพันทติยัมปิทันจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาโสตัสสมิงปินิพินทติญาเนปินิพินทติโสตสัมภัสเสปินิพินทติปินิพินทติเตปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมภัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาคานาสมิงปินิพินทติกันเตสุปินิพินทติเนปินิพินทติคานาสัมปัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานาสัมปัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาปินิพินทติราเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมปัสเสปินิพินทติยัมปิทันชิวภัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวากายสมิงปินิพินทติกายญาเนปินิพินทติกายสัมภัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมปัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติปิงปินิพินทติสุปินิพินทติมานะวิญญาเนปินิพินทติมานะสัมภัสเสปินิพินทติยัมปิตังมานะสัมภัสสะอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติปิตังวิรัตวิราคาวิมุตติวิมุตตัสสมิงวิมุตตามิติสติโวสิตังพัมมจาริยังกตังการณิยังนาปารังอิทัตตาชาติปัจฉานาติติธรรมโวจะภะคะวะอัตตมานาเตปิโขภะคะวะโตภาสิตังพินันทุนติมาสมิงจะปะนะเวยาการสมิงปัญญามเนสาสสะอนุปาตายาอาสาเวหิจิตานิวิมุตติสุติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาทานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตบัดนี้พระสังฆเจ้าได้สวดพระพุทธมนต์อาทิตตปริยายสูตร
ท่านครูบาวัดน้ำบหลวงขึ้นประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุเจ้าเฉลิมพระเกียรติเมืองฝางได้นำพระเจ้าประสงค์เป็นที่เรียบร้อยศรัทธาสาธุชน19เฮาเวนตานทรายตานแดนตานจีดีทราย108สะเปาเงินสะเปาคำท่านมหาก็ขึ้นไปบนแล้วเนอะแล้ววันที่19ตอนบ่ายเขาก็เวนตานประสาทหลวงแหลมเขาขึ้นไปห้ามท่านมหาเมืองบนบุละแต่ที่แต่ว่านาเจสีก็เวนตานหลวงแหลมก็ขึ้นไปเมืองบนบ่ตะกี้ก็เวนตานขัดเข้าแล้วบนบ่แล้วประเดี๋ยวนี้จะเวนตานวาระสุดท้ายถวายกัมพิยพันธ์เขาสั่งโต๊ะเคียงลูกเมืองเป้300 ชุดไม้สักทองศรัทธาก็ลุมกันคนตัวทองตัวคนตัวเรียบร้อยเขาจะกล่าวตานโต๊ะเคียงและของกินของตานเชิญด็อกเตอร์นานเจสีปุจจานได้นำกล่าวถวายกัมพิยพันธ์เท่านั้นพอเวนทานแต่เจ้าเรียบร้อยแล้วพอแม่ศรัทธาปนมมือตั้งจิตให้ใสตั้งใจให้ดีบารมีธรรมถึงพระอาจารย์พระมหาวิษณุเทพจารุธรรมโมอย่างแน่นอนณบัดนี้เจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตกัปปิยะพันดานิสัพปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิกัปปิยะพันดานิสัพปะริวารานิปฏิคันหาโตจารุธรรมัสสะเจวะปุพพาจริยัสสะมัตตกัสสะภักขินาปทานัฏฐายะอัมหากัญจาทีฆรัตตังทิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพระเจ้าทั้งหลายพระเจ้าทั้งหลายถวายเรื่องกัปปิยพันธ์ทั้งของบริวารหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเรื่องกัปปิยพันธ์ทั้ง
ของบริวาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าดังหลา เพื่อย สำเร็จประโยชน์ เพื่อสำเร็จประโยช เป็น น์ ทักษิณานุทาน เป็นทักษิณานุปทา อุ น ทิศถวาย อุทิศถวา แด่ ย ดวงวิญญาณ แด่ดวงวิญญาณ ของท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโม ของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดลิน อดีตเจ้าอาวาสวัดเจ็ดเลน ผู้มรณภาพไปแล้วด้วย ผู้มรณภาพไปแล้วด้วย และเพื่อประโยชน์ และเพื่อประโยช เพื่อ น์ ความสุข เพื่อความโช แก่ ค ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเธอ ต ญ ลอดกาลละนานเทิน สาธุ เสียงดังไปถึงเมืองอินเมืองพรหมนะเนอะต่อไปจะขอกราบเรียน ท่านในอำเภอแม่วาง ประธานพิธีฝ่ายคารวะได้ให้เกียรติขึ้นไปถวายกันพระพุทธกราบเรียนท่านครับผมเจ้าหน้าที่ดูแลท่านด้วย วัฒนธรรมไปไหนหมด ในเก่งต้องดูแลท่าน ส่งท่านพวกเราประนมมือ สาธุสาธุสาธุให้ย้ายไปขอให้เป็นนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ ย้ายไปเป็นผู้ว่าผู้ประหลัดจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มาเป็นรองจังหวัดเชียงรายแล้วมาเป็นผู้ว่าเชียงใหม่นั่นเนอะถ้าอายุแบบเกษียณเด้อคือไปเป็นอธิบดีกรมการปกครองอยู่กรุงเทพฯนั่นเนอะท่านสง่างามงดงามไหว่าพระเจ้าเป็นชุมชีจุมานะมันโยกขันวานี่เราสมก็เป็นลูกหลานจากมาทีวีเนอะนานเจสีประกาศว่าจะเข้าประเคน เน้นถึงเจ้าภาพเนอะพ่อบุญธรรมชัยกาดเนาะกลับมาถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็แม่ครูทองสุริมาลีเนอะครับลำดับมาเลยครับ จากนั้นเจ้าภาพทุกท่านที่ฮับเป็นเจ้าภาพนะครับลุกเลยครับรู้ตัวว่าเป็นเจ้าภาพไม่ต้องให้ประกาศชื่อ เรานั้นหรือคือเจ้าภาพลุกขึ้นเลยครับ ออกตังเพะไม่เงี้ยไม่เอ้ยออกตังเพะเดินเชิญนะเจ้าภาพนะครับ เอาเจ้าภาพเป็นหลักก่อนแล้วคำก็จะเป็นพี่น้องศรัทธาที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ มันมีนักนะครับเรียนเชิญเลยครับอยู่ทางด้านหลังนะแม่จันพงจันเพนนะครับ แม่อย่างก็แล้วแต่เนอะแม่สุพินนะครับ มีหลายสุพินนะครับเรียนเชิญเลยครับแม่สุพินตั้งเมืองป้าวตัวเนอะมันมี70สุพินก่อนมันบอกเสียงมาได้ครับเรียนเชิญเลยครับอ้วนกับสุพินใช้ลังกาเรียนเชิญเลยครับแล้วอยู่ใกล้ๆถ้ามันเหลือเนอะเอาเฮียพิเชษเข้าไปเลยนะครับเรียนเชิญเลยเนอะครับเรียนเชิญเลยครับประเคนแล้วมานั่งที่เดิมสราสาธุในการ3 เทื่อดังๆเอาตาละสาธุสาธุสาธุอาจารย์ก๊อฟเอาไม้ให้หลวงพ่อจากบ้านเชียงใหม่ให้หลวงพ่อได้อู้อีกหน่อยสถาปนมมือช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านพระมหาเถระผู้ใหญ่เหยียบวัดนั้นจะเจริญรุ่งเรืองขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อบ้านองค์อื่นครับ
เอาว่าเขาเอาองค์นะครับ หรือว่าร้องนะร้องว่าพระสิงห์หลวงพ่อร้องพระสิงห์เอาสถาบันนมมือก่อนตัวพ่อบนเป็นวัดไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิงหาวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์หลวงฟังเสียงท่านเจ้าคุณเนอะนิมนต์อาจารย์ครับผมเงียบนะครับขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชคุณหลวงพ่อพระมงคลวชิรานันท์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ครูบาอาจารย์พระมหาเถรพุทธเถระพระสงฆ์สามเณรทุกรูปขอเจริญพรท่านนายอำเภอแม่วางประธานฝ่ายกฤหัสถ์พร้อมด้วยคณะข้าราชการผู้นำชุมชนญาติโยมสาธุชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้จุดประสงค์ที่มาวันนี้เพื่อร่วมกันบำเพ็ญกุศลทักษิณาอุทิศถวายแด่ท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมที่ได้ลงรับดับขันมรณภาพจากเอาท่านทั้งหลายไปก็เป็นที่หัวที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมนั้นเป็นพระสงฆ์ที่ศรัทธาญาติโยมให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาของท่านโดยเฉพาะในส่วนที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติโดยสม่ำเสมออย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของการประพฤติวัดปฏิบัติในส่วนที่เป็นกิจวัตรทำตลอดก็คือการทำวัดสวดมนต์เจริญรอยตามหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีซึ่งจะบรรลุในเรื่องของการทำวัดสวดมนต์ว่าจะเป็นการเวลามาเดินกลางคืนเมื่อเจ้าทุกท่านทุกคนก็จะได้ยินเสียงท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมได้นำพระสงฆ์สามเณรทำวัดสวดมนต์และนอกจากนั้นก็คือท่านจะเป็นผู้ที่ห่มกินห่มตาลบอกว่าจะเป็นในจังหวัดเชียงใหม่ตามที่ไกลๆต่างจังหวัดตึงภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ท่านจะพาญาติโยมสาธุชนไปกินไปทานทำบุญอยู่ตลอดเพราะนั้นในกิจวัตรจริยวัตรของท่านข้อวัดปฏิบัติก็เป็นพระสงฆ์ที่น่าเคารพเลื่อมใสส่วนในด้านวิชาความรู้ของท่านนั้นท่านก็เป็นพระสงฆ์ที่มีคุณภาพมีวิชาความรู้ตึงต่างโลกต่างธรรมโดยเฉพาะต่างธรรมท่านเป็นพระมหาปริยธรรม5ประโยคนักธรรมจันเอกนอกจากนั้นก็ทางด้านวิชาความรู้ด้านอื่นๆที่ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ทางส่วนที่เป็นครูบาวัดของท่านที่อยู่อมก่อยก็ดีครูบาที่วัดพระบาทห้วยต้มก็ดีมาอยู่ดอยสุเทพท่านก็บลืมบ้านเก่าเมืองหลังก็ยังนำมาประพฤติปฏิบัติเพราะนั้นในกิจวัตรจริยวัตรวิธีวัดของท่านเป็นที่น่าเคารพเริ่มใส่ศรัทธาเมื่อกล่าวท่านได้ถึงแก่กาลมรณะล่วงลับดับขันไปอย่างกระทันหันอย่างรีบด่วนทุกท่านทุกคนก็มีความตกใจว่าท่านมหาวิษณุจารุธรรมโมนั้นเป็นพระสงฆ์ที่แข็งแรงอยู่ตลอดมาตำเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพแข็งแรงอยู่แต่ท่านก็บาล่วงลับดับขันด้วยเวลาอันรวดเร็วก็เป็นที่น่าเศร้าสลดใจอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาท่านทั้งหลายควรจะนำมาพิจารณาว่าชีวิตของคนเฮานั้นบ่เที่ยงแท้แน่นอนความแก่ความเจ็บความตายและการพลัดพรากนั้นจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาบอกว่าอยู่ใดเวลาใดอยู่ในวัยใดสามารถที่จะถึงเรื่องของอนิจจังเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนเพราะนั้นที่นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าชราตุโร
ความเสื่อมเพราะความเฒ่าแก่ความชรา โรคาตุโรความเสื่อมเพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกิเลสาตุโรความเสื่อมเพราะถูกกิเลสความโลภความโกรธความหลงเขาครอบงำเพราะนั้นท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นชาวพุทธก็ขอได้นำมาพิจารณาเพื่อจะไม่ได้ประมาทมัวเมาในชีวิตวันนี้ทุกท่านทุกคนมาพร้อมกันโดยส่วนของคณะสงฆ์มีพระเดชพระคุณพ่อประเทศมังคลาจารย์พระเดชคุณพ่อพระมงคลวชิรนันท์ได้มาเป็นเก้านำพระสงฆ์ถึงมดถึงมวลได้มาสวดอธิตตปริยายโสตแล้วก็การบำเพ็ญกุศลนั้นก็ทำได้มา 6-7 วันโดยพระเดชพระคุณพ่อพระธรรมเสนาบดีอธิบดีสงฆ์เจ้าคณะภาค7วัดอธิบดีสงฆ์วัดพระธาตุสุเทพความเมตตาได้อัญเชิญนำร่างของท่านพระมหาวิษณุมาบำเพ็ญกุศลที่นี่ก็เป็นสถานที่กว้างขวางเป็นสถานที่สะดวกสบายเพราะนั้นคนนักนาป่าป้านถ้าหากว่าไปเป็นที่อื่นก็คงจะลำบากแสดงว่าหลวงพ่อได้หันการไกลได้เห็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้จึงมาใช้สถานที่แห่งนี้ก็เป็นบุญกุศลของท่านมหาวิษณุที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณพ่อพระธรรมเสนาบดีพระเดชพ่อพระเทพมังคลาจารย์หัวเจ้าหน้าจังหวัดพร้อมด้วยพระสงฆ์องค์เจ้าพระเถรันุเถระมากันอย่างพร้อมเพรียงและก็ญาติโยมสาธุชนทุกท่านมากันอย่างมากมายเพราะนั้นบุญกุศลที่กระทำบำเพ็ญตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันต้องการจะรับประนาผลที่กุศลที่ถวายแด่ท่านพระมหาวิษณุจารธรรมโมก็ขออาราธนาดวงวิญญาณของท่านโปรดมารับทราบอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลได้เสวยผลเป็นความสุขความสบายความสงบในสัมปรายภพตามเจตนาปรารภของคณะสงฆ์คณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการได้ก็ขออานิสงส์ผลบุญในส่วนกตัญญูกตเวทิตาธรรมความมีน้ำใจไมตรีทั้งหลายทั้งมวลนี้ได้เป็นส่วนสะท้อนย้อนไปปกปักรักษาท่านสาธุชนแก่ผู้มีเกียรติอันมีท่านในอำเภอแม่วางเป็นต้นตลอดจนถึงสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมกันตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันสุดท้ายได้อยู่เย็นเป็นสุขนิราชขาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความตั้งใจจงทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุในนามพระเจ้าประสงค์ไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์วัดพระสิงห์ขึ้นยะถาเจ้าสถาไว้เนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรวินาศตุมาเตภวัตวันตรายทิกายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวัน
สุขังภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสักขาจะเมเปตานะทักขินังทัจฉาโพเพกตมโนสรังนะหิรุนังวะโสโกวายาวันยาปริเทวนานาตังเปตะนามาทายะเอวังเตทะติยาตะโยอายัญจะโพธากินาสังฆัมหิสุปฏิทิตาเทกราตังหิตายัสสะทานะโสอุปกาปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตะนะปุชาจักตาอุรารานะมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตานาปการภวตุสัพพมังคลังราคะตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเลนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคะตุสัพพเทวตาสัพพธรรมนุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคะตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุโบราณล้านนาเชียงใหม่เจ็ดลิ้นดอยสัพพัญญูบ้านเราให้มันครบองค์สามเอาได้คือทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนากราบเรียนทุกท่านมือขวาซ้อนมือซ้ายถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสู่สวรรคาลัยและน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่พระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมประพฤติปฏิบัติตามท่านในอำเภอณบัดนี้เงียบนะครับพอควรแก่เวลาประนมมือขึ้นครูบาอาจารย์ได้อบรมพร่ำสอนว่าภาวนาน้อยนิดหมอกไก่ก้มกินน้ำช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็ได้บุญได้กุศลแล้ว อาจารย์ก๊อฟอยู่ที่ไหนเอาไม้พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระสิงห์มาหื้อนานเจ็ดสีพร้อมมันเนาะเด้อนัดก๊อฟถือเอาไม้หลวงพ่อเอาหื้อครูบาวัดน้ำบ่อหลวงเกี่ยวมันก่อนเขาจะวันดานเขาจะอีตังยังกิจจีแล้วก็วันดานหลวงเขาไม่ได้ว่าสกรรมเดือดสิบคืนนี่นะเขาจะวันดานหลวงพระโบสถ์พระบาทแล้วก็วันดานน้อยพระมหาเถระส่งพระมหาวิษณุตอนจะเผาจริงๆนะครับเจอจันด็อกเตอร์ครับผมอิตังตานากัมมังนิปปานาปัจจัญโยโหตุโนนิจังอิตัง
กัมมังนิพพานาปัจจัญโยโหตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนาปัจจัญโยโหตุโนนิจจังยังกินเจกุสลังกัตตพังมังสัพเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตเยเตวาอัสสมิงทานเนอาทิกาตาทิกายุกาทาโหนโตสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปริหะรันโตมาตาปิตาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพเพญาตกาสุขิตาโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพเพอะญาตกาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพเพนัคขัตตาสุขิตาโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพเพเตวันโหนโตทุกขาปโมจจันโตสัพเพอาจาริโยปัจฉายาสุขิตาทุกขาปโมจจันโตสัพพะสัมปติโยสัมมิชันตุโววันตามิปุตตังสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมวันธามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมพันเตวันมิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมพันเตเมกะโรโอปัจจาอาจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมวันตามิอาราเมปัตตาสีมังสัพพะเมวะโตสังฆามาตะเมวันตามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนโสปฏิทิตาสะเลละทามหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธามเกเตวะโลเกพรหมโลเกจัมโปติเปลังกาติเปสะเลละทาตุโยทาตุโยอะระหันตาทาตุโยเจติยังกันทะปุติงสิติสหัสเสธัมมคันเทสัพเพตังปาตเจติยังวันตามิสัพพะโสต่อไปจะวันตาน้อยนานๆเจสีไปนั่งโงขันแดงหน้าครูบาน้ำบ่หลวงลุกนึกไปนั่งอันโยขันสุมานานเจสีไปนั่งบุญวันในกอบออกขันมาสถาบนมมือบัดนี้เขาจะได้วันตาน้อยพระมหาเถระมัชชิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านอาวุโสสูงสุดในสังฆมณฑลนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมงคลวชิรานันท์ครูบาเจ้าอินทาวรธรรมโมครูบาวัดวนารามน้ำบ่อหลวง94วัดศาสตร์74 2พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติครูบาพระมหาสะอาดขันธิโก
ครูบาวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง85วัดสา65ตนท้วน3พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุทธิยานารังสีครูบาเจ้าสมใจสุจิตโตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ครูบาวัดรังสีสุทธารามเหล่าป่าฝาง82พรรษา62พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อายุ76พรรษา56และจุดโดดจุองค์วันตาน้อยพร้อมกันเนอวันตาเมบันเตสัพพังอาภาราธัมขมาดาเมพันเตมัญญังตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาบังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตับบังสาธุสาธุอนุโมทามิกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจตุสังสันติจตุสังปมาตาโตสังสัพพังโตสังกัมมันตุโนยะตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังสาธุสาธุสาธุขยมมาเอาโต๊ะเคียง1 ตัวผ้าไตรอย่างดีกระเป๋าเดินทางไปใส่รถศรัทธาฟังลูกเดือไปศึกษาพระเจ้าประสงค์ลูกก่อนมันจะไปนั่งประลำพิธีแล้วศรัทธานั่งทางใต้แปลงท่านนะเบอร์นั่งทางใต้เนอะศรัทธาเอาผ้าคลุมเก้าอี้ออกแล้วยกเก้าอี้ไปนั่งทั้งลุ่มศรัทธาเต็มบนนะเนอะนะครับแบ่งท่านนะเบอร์นั่งบนนั่งประลำใจประลำตุนเย้าห้ามนั่งเนอะศรัทธาเอาเก้าอี้ไปตัวไผ่ตัวมันเก้าอี้ไผ่เก้าอี้มันเอาเสื้อมันออกเห็นเนอะเอาเก้าอี้ไปเอาผ้าผู้ใหญ่ออกก่อนพระเจ้าประสงค์ไปก่อนส่วนศรัทธานั่งประลำใจเนอะเอาโซฟาท่านนะเบอร์ไปโดยคือพ่อกำนันพ่อกำเนอะเอานายไปนั่งไหนนะครับไปนั่งนะพุ่นไหว้ศาลอาจารย์เจ้าคุณว่ากันนะครับอาจารย์เจ้าคุณของคุณเนอะขอโอกาสหลวงพ่อพระมหาเถรเถระแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับขอโอกาสปรับสถานที่สักกำหนึ่งนะครับได้เปลี่ยนดิยาบทเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับแล้วเราจะเปลี่ยนมณฑลพิธีไปตั้งหน้าเมนนะครับจะได้ขอเมตตาได้พิจารณาผ้าบางสกุลก็ให้กับท่านเป็นบุญกุศลครับ
ท่านมหาวิษณุเจริญศรัทธาญาติโยมนะครับขอครูบาอาจารย์เมตตาได้พร้อมกันที่ประลำดังด้านล่างนะครับคำเดียวขอปรับสถานที่คำหนึ่งญาติโยมก็เอาเก้าอี้ไปนอกแต่ละตี้นะเพราะว่าตั้งลุ่มท่านบ่มีตั้งลุ่มนั่นมีตี้แต่บ่มีเก้าอี้เนอะเพราะว่าเรามารวมกันในนี่เอาก็ยกย้ายกันไปเนาะก้นไผ่ก้นมันมันว่าตั้งลุ่มมันเต็มละเนี่ยนะญาติโยมตอนนี้กำลังปรับสถานที่หลวงพ่อพระมหาเถระก็จะผ่อนริยาบถอยู่ตังบนนี่รอก่อนอยู่ในศาลาหลวงพ่ออยู่ในศาลาใหญ่นี่รอก่อนส่วนที่เพิ่นจะไปธุระปาปังห้องน้ำห้องท่าก็จะได้ปฏิบัติส่วนกิจส่วนนั้นแล้วจะได้ไปที่พิธีนะที่ญาติโยมรอกันอยู่ทางด้านเมนเนอร์พิธีต่างสงฆ์ที่มีการสวดพระพุทธมนต์ติศาลาหลวงได้เสร็จสมบูรณ์แล้วจะมีการประชุมเพลิงตอนนี้ทางคณะศรัทธาได้เคลื่อนไปที่ปราสาทบรรจุสรีระร่างของอาจารย์มหาวิษณุเพื่อศรัทธานั่งเพื่อเรียบร้อยก่อนจะได้อาราธนาพระเถระสังฆเจ้าทุกรูปที่มาร่วมงานวันนี้ทั้งที่ได้นิมนต์มาเป็นพระสงฆ์เจริญพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในวันที่22นี้จำนวน100 รูปและครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือในท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมที่มาร่วมในการประชุมเพลิงขอไหว้สากราบอาราธนาทุกรูปอยู่ร่วมในพิธีตอดผ้าปังสุกุลจนกระทั่งการประชุมเพลิงซึ่งทางลูกศิษย์ลูกหากำลังจัดสถานที่รับรองพระเถระที่บริเวณมณฑลพิธีปราสาทซบซึ่งวันนี้มีพระมหาเถระในเขตภาค7ทั้งธรรมยุติกนิกายและมหานิกายโดยพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระเทพบังคราจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระราชราชมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทั้งพระสงฆ์เถระที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7มีพระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลวชิรานันท์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7อันนี้ในส่วนของคณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาในพระเดชพระคุณ ข
เพราะฉะนั้นทางญาติโยมสาธุชนทุกท่านพิธีส่งตีสวดพระพุทธมนต์ได้สำเร็จบริบูรณ์ในศาลาหลวงนี้เจริญพรเชิญศรัทธาทุกท่านได้หาที่นั่งเก้าอี้ตั้งด้านหลังปุ้นตีใกล้กับปราสาทบรรจุสรีระร่างของท่านจันทร์มหาวิษณุอาจจะบ่เพียงพอคณะศรัทธาเฮาก็ช่วยกันพอดูแลว่าตั้งใดที่สามารถนั่งร่วมพิธีในการตอดผ้าปังสุกุลเขาก็นั่งเพื่อร่วมพิธีส่วนคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุติกนิกายซึ่งในฝ่ายของธรรมยุตินั้นพระเดชพระคุณพระราชวชิรสิทธิเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนและคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายได้มาร่วมในการประชุมเพลิงซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่แล้วเสร็จสมบูรณ์ขออาราธนาพระเถระทุกรูปได้ร่วมในการประชุมเพลิงสรีระสังขารของท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเจ้าคณะภาค7ได้มีบัญชาในการจัดงานบำเพ็ญกุศลภักกินานุกิจอุทิศบุญกุศลให้กับอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมตั้งแต่วันที่14เดือนกุมภาพันธ์14 15 16 17 18ได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาและสวดพระพิธรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอุทิศให้กับอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมในช่วงแรกที่วัดเจ็ดรินแล้ววันที่19ภาคเช้ามีการสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ในเขตตำบลพระสิงห์เขต2ตำบลพระสิงห์เขต3แล้วในภาคบ่ายก็อาราธนาสรีระสังขารของท่านจันทร์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมมาบำเพ็ญกุศลที่วัดดอยสะพันยูแห่งนี้ตั้งแต่วันที่19จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะวัดเจ็ดรินและวัดดอยสะพันยูเป็นวัดที่ท่านจันทร์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนั้นได้ร่วมในการพัฒนาและอยู่จำพรรษาทั้งสองวัดจึงได้บำเพ็ญกุศลในสองส่วนดังที่คณะศรัทธาได้รับทราบจึงขออาราธนาพระเถระพระสงฆ์ทุกรูปได้ร่วมพิธีในการตอดผ้าปังสกุลและประชุมเพลิงตามกำหนดการที่ทางลูกศิษย์ลูกหาได้กำหนดไว้
อยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง เรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้
ฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนัน งานเผยแผ่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบนเป้าหมายแห่งการเผยแผ่ความดีนำความดีไปแทรกไว้ในจุดที่มีความดีไม่มากค่อยๆเจือจางจนกระทั่งความไม่ดีนั้นหายไปเหลือแต่ความดีหรือมีดีมากกว่าไม่ดีนักเผยแผ่จึงเปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรคแล้วค่อยๆทดลองยาเมื่อเห็นว่าให้ยาถูกโรคก็คอยดูแลไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามขึ้นมาอีกหมอต้องไวต่อการเรียนรู้เรื่องโรคและวิธีรักษาโรคฉันใดพระสงฆ์ซึ่งเป็นเสมือนจิตแพทย์ของสังคมก็ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิธีบำบัดโรคที่มากับโลกฉันนั้น ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนา
เข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำ
คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธสถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเจ้าวัดวัดใหม่ห้วยทรายอำเภอเมืองเชียงใหม่10 รูปกล่าวอาราธนานิมนต์ครับผม ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสร้างสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องไปเถอะศรัทธาสาธุชนประนมมือเงียบนะครับไวสาประเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้ง10 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาไปที่เรียบร้อยพระแม่ศรัทธาตามหลวงพ่อไปที่นั่งเดิมนะครับ
เนี่ยคือศาสนาพิธีที่ถูกต้องเราประพฤติปฏิบัติพร้อมๆกันภาพออกมาก็สวยสดงดงามเป็นอาจาริยบูชาแด่พระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมของพวกเรานะแม่ชีก็โดยไปนั่งที่เดิมดูแม่ครูทองสุขนะงดงามสง่างามนะต่อไปเป็นชุดที่3อาจารย์ด็อกเตอร์ประกาศรายชื่อครับผมกับสำหรับชุดที่3นะครับจะได้รับเกียรติจากท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับเข้าเกียรตินะครับรับผ้าแล้วก็ทอดผ้าไตรบางสกุลชุดที่3นะครับก็เรียนเชิญนะครับร้อยตำรวจเอกสายันบุญธรรมนะครับอันนี้เป็นทหารม้านะครับคุณปราโมทสมัครการกับคุณประจวบนันตแก้วท่านประธานสภาวัฒนธรรมต้นเป่านะครับคุณวิรัตสายบุญเรืองกรรมการวัฒนธรรมคุณบัวซอนนะครับทนคุณสุภโชคมาหรือยังครับกับอย่าลืมเด้อพี่น้องเจ้าหน้าที่เฮานะครับถ้านะครับขาดปุ๊บนี่เข้าแทนเลยนะครับแต่บางเตื้อนี่เป็นอยู่ไกลเนาะนะครับอยู่ไกลก้อยๆเตียวมาเพราะว่าเป็นสวทั้งนั้นนะครับพร้อมหรือยังครับพอเจ้าหน้าที่พอเอาพี่น้องปากญอโดยได้ออกด้วยกันสาธุคุณพ่อนำทีมคุณพ่อค่อยๆเดินไปคุณพ่อค่อยๆไปเจ้าหน้าที่ไปส่งคุณพ่อแกมคุณพ่อด้วย ถ้าเธอไม่แกมไม่ดูแลไม่ทำให้แหมเตื้อจะไม่เชิญนะต้องแกมต้องดูแลคุณพ่อเนี่ยพี่น้องปากญอเนี่ยบนเขาแต่งตัวงามปากกายอถูกต้องเขาว่าปากกากยอมาวิษณุโทรมาแล้วโอ้โหแก้ไขแหละเขามีเนอะปากกากยอนี่เนาะเขาเป็นปากกายอครับไว้สาพระคุณเจ้าดังนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรกิจโสพลเจ้าคณะอำเภอฮอดวัดบ้านโขนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าศรีจอมทองวรวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดวังสิงห์คำและแถม7 ตนฟังข้าเจ้าเนอพระครูศิริยานวัดวัดราชทานหลวงเชียงยืนเชียงใหม่พระครูปลัดบิดาปัญญาวโรวัดดอกเอื้องเชียงใหม่พระอธิการสมพงษ์อธิจิโตวัดสำเภาพระมหาเตชะรัชดาศิริยานเมธีวัดเวียงเชียงโฉมพระมหาสัตวัดคัมภีรธรรมโมวัดปันเสาท่านพระครูโสพลกิติวัฒน์
อุบาบุญหลวงวัดเกาะกลางนะครับและ10พระพิสารเจติยารักษ์เจ้าคณะตำบลหนองหัวแดงผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเจ้าวาดวัดน้ำจำอำเภอสังกำแพง10 รูปนิมนต์นะครับพระเดชพระคุณรอก่อนนะครับเพราะกำลังออกมาเข้ายากออกยากครูบาเจ้าบุญหลวงก็บินทุกเชียงแสนมาตะกี้นี่เผาแล้วก็จะบินขึ้นเชียงแสนนะเมาะเผาวัดของเจ้าคณะอำเภอเชียงแสนสาววันพุธนี่วันเกิดมหาพิษณุก็ครบ55 ปีเต็มวันพุธเนี่ยศรัทธาสาธุชนปนมมือคณะพ่อครูปางก็มาแล้วเนาะพ่อครูยกมือขึ้นติดใจคณะพ่อครูอุดมก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวฟ้อนพร้อมๆกันลูกหลานเสด็จพระราชยาเจ้าฟ้อนเหมือนกันเอาเจ้าเชียงใหม่เหมือนกันอย่าไปว่าหังกูหรือว่ามึงลูกหลานพระราชยาเจ้าหมดเอามือเงียบนะครับไหวสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ชุดที่10 รูปอนุเคราะห์สงเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพระแม่ศรัทธาที่ทำเชียงใหม่ลำพูนลำปางทั้ง10 ท่านอันมีป้าน้อยอินคำชัยน้อยบ้านแสนกันทาไม่วางวันที่27นี่บอกคุณได้มาเวนทานเสนาวัดแสนกันทาคนที่4อาจารย์ด็อกเตอร์เจ็ดศรีในนามปากกาของท่านเรียนเชิญชุดที่10ต่อไปนะครับจากนี้ไปเป็นการทอดผ้านะครับชุดที่4นะครับกับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ถ้าอ่านผิดกราบขอประทานอภัยนะครับกับ10 ท่านนะครับคุณวิรศักดิ์เขื่อนแก้วคุณแสวงนะครับชัยยาคุณสายชนคราวจันทึกกับพ่อปาปะเปิ้ลคุณสว่างคำวังสวัสดิ์พ่อบุญรัตน์ชัยทาแล้วก็คุณศรีพลชัยยานะครับคุณไพฑูรย์อภิเดชคุณอำพรบุญเรืองและคุณประทุมศรีพัฒนตระกุล10 ท่านนะครับเรียนเชิญนะครับกับโอ้โหอยู่ทางใดเราอยู่ไกลก็เนี่ยเขียนชื่อไว้บนศาลาตะกี้นะครับคุณแสวงนะครับคุณสายชนพ่อปาคุณสว่างกับคุณบุญรัตน์คุณศรีพลคุณไพฑูรย์คุณอำพรคุณประทุมคุณวีรศักดิ์นะครับเรียนเชิญนะครับเชิญพ่อครูแม่ครูมาถ้าผ้าสบายสีดำนี่ของพ่อครูปาง
ถ้าผ้าสบายสีขาวนี่วัดเจ็ดดินมือจะฟ้อนพร้อมๆกันมาพ่อครูมาลูกหลานพระราชญาณิพนนุ่งผ้าต้อยเนาะผ้าโจงกระเบนถลกทกเขมรเนี่ยมันเป็นฮีดคนเขมรตะก่อนแม่ครูไว้เอาเนี่ยสาธุปเลี้ยงจิรศักดิ์เขื่อนแก้วพญาวัจกรพระราชเจ้าดอยสุเทพมือปืนด็อกเตอร์วันลบนั่นเนี่ยเมื่อไหร่ก็มาโดยพ่อครูมาอย่างรู้จักพ่อครูจ้างมาเป็นมือปืนนี่ไปไหนเอากระถาไปโดยไม่ที่ปากดีเขาดึงมาฆ่าปากบดีเขาฆ่าไม่ที่ปากหรือมั้งไว้สาพระเจ้าประสงค์ชุดที่สี่ดังนี้ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์วัดโลกโมลีพระครูปลัดธีนวัดญาณสิทธิเวทีวัดจอมสลีปุรีนามหนังรั้วยังกวงประตูเชียงใหม่พระปุณณเมธสิริจันโทวัดเมืองหลังเมืองเชียงใหม่พระครูสมุจตุเทพฉันทโกเจ้าวาดวัดจังเขียนเมืองเชียงใหม่พระครูอาทรสังวรคุณเจ้าวาดวัดบ้านต้อตำบลปัตตันเมืองเชียงใหม่พระครูสังฆรักษ์นัตถิพัฒน์นัตถิกโรพระครูไก่พลอยดอยสุเทพเจ้าวาดวัดโชติกุลสุวรรณารามหมู่บุญเมืองเชียงใหม่พระครูประภาสปริตติวิมลเจ้าวาดวัดประคอยเจ้าคณะตำบลจันทีเสื้อพระครูปลัดธรรมาภิวัตรเจ้าวาดวัดตะลุกพระอธิการจำรักปริสุทโธวัดหลังกาท่านพระครูโกศลปริยัติคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลฟ้าห้ามวัดสันทายต้นกอกบนสอบอุปชาตัวแทนแทนเนอหลวงพ่อเมตตาว่าวันนำบนหัวว่าวันหูหมดคือว่าวันเลี้ยงนกเก้าไปตัวหลวงพ่อนกเก้าห้องเอาของหูละถ้านกเก้าหมอนี่พระเจ้าประสงค์ประเดือดร้อนอยู่เย็นเป็นสุขอย่างเชียงใหม่ลำพูนเนาะนกเก้าพวกวัวนี่ท้องนี่นะถึงบ้านเมืองเกิดละเกิดเพศภัยละใบสานะครับเชิญพระแม่ศรัทธาได้ประนมมือเคารพต่อผ้ากาสาวพัสเคารพต่อพระรัตนตรัยลูกหลานเขาทั้งนั้นนะครับที่บวชเป็นลูกพระประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเราก็ชื่นใจนะครับไว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่สี่ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพ่อครูแม่ครูฟ้อนเมืองบะเกาฉบับเสด็จพระราชายาเจ้าในวังนะครับโดยพ่อครูไปนั่งที่เดิมนะครับกับจากนี้ไปหลังจากที่ท่านพระคุณเจ้านะครับและก็พ่อครูแม่ครูได้ปิกมานั่งที่รับรองเราจะได้ทำพิธีทอดผ้าบังสกุลชุดที่5นะครับกับขอได้รับเกียรติจากท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสกุลชุดที่5กับเตรียมตัวเลยนะครับคุณแม่อัมพายิ่งเจริญ
แม่วรัญญาพวงมาลัยแม่จันจรัสแจ่มกระจ่าง แม่พิมพัทรานาเมืองรัก คุณกมลวันพุนวิวัฒนา แม่สุพินชัยจินดา คุณจิราพุทธวงศ์แม่ชุติการสีประเสริฐนางสาวรัตนรีมุนแก้วและคือดีจารุธรรมรักษ์นะครับจองฟ้อนวัดเจริญกับจองฟ้อนขุห่อคำพญาเมงลายหอกเกี่ยมไว้เนอะหอบอกหูปางกับบอกหูดมเตรียมไว้ถึงเวลาจะบอกพร้อมหรือยังแม่ชุมาได้อยู่แม่สุพินชัยจินดากำลังออกมานะครับแม่ครัวต้องบนเพื่อนเนอะมีชื่อแล้วก็เคียมตัวเลยครับพร้อมแล้วยกมือไหว้สาธุท่านมหาบุญมีพี่น้องดี4 คนให้เสบือเป็น1 ปะลอยเป็น2 ธรรมานุ 3 ปะลอยปะ4 คนสุดท้ายเนี่ยเป็นน้องคนที่5ชื่อนายรัฐศาสตร์หรือนายวาคือปีนี้พี่น้องเมืองตื่นฮักเนอะได้เป็นอบต.แน่คนด่านี่นะในว่าคือไอ้วัดชีอีนุดีตัวเจ้านุดีคือท่านมานุเนี่ยแต่ชื่อ74มันอุ่นยางบัดย่างมันวัดชื่อในวัดชีมันไปเปิงวัดชีวัดคืออีกแต่ละนิมนต์ทุกเจ้าได้ละเฮาหูจังหวะหน่อยว่าหิสาพระคุณเจ้าดังนี้พระอธิการบรรจงพัทรเมธีวัดหัวฝ่ายเมืองเชียงใหม่พระอธิการบุธิพงศ์บุธิญาโนวัดดอนใจเมืองเชียงใหม่พระครูชลทานพิทักษ์ตุลุงแดงเจ้าวาดวัดแม่ห้องไข่ดอยสะเก็ดพระอธิการนิรันทิตธรรมโมวัดตาดเหมยเทพเสด็จดอยสะเก็ดพระอธิการอนนท์ญาณสุนทโรวัดบางกองตำบลห้อยแก้วแม่อ่อนพระครูวิทิตธรรมนันท์ผู้ช่วยเจ้าวาดผู้ช่วยเลขานุการภาค7เลขานุการรองเจ้าวาดวัดสวนดอกเมืองลำพูนพระบัลลัดวรัญยูวรปัญญาเมธีเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่รองเจ้าวาดวัดดอยขุมเงินตำบลเขอแจพระครูสุทธิชัยทัศน์ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดม่วงพี่น้องอำเภอสันปะตองพระมหาสกลวิโรจนะกิติปรริยนธรรม9 ประโยคเลขานุการเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารเมืองเชียงใหม่ท่านพระครูปลัดเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเจ้าดอยสุเทพ10 ตนไว้สานะครับวันนั้นพระครูไปเผาศพสมเด็จอาจญาธรรมนามแสงทิตธรรมโมไปโดยมหาวรเชษฐ์มหาวิโยวัดเจริญราชทานหลวงจอมแจ้งครูบาเจ้าบุญจุ่มก็ไปพระครูไปนอนบุญ5-6 คืนนะที่เผาคือพระพี่หลวงประบงบนเอาหีดพระมากเกิงเมืองยองเมืองลือเกิงเขินเจียงตุงเกิงแล้วก็ไตยองไตลือเขาแดมเกิงท่านเดชาหลวงพ่อปรริยนธรรม9 นำหน้านะทุเจ้าต้นบองพี่น้องทุเจ้าวัดอุโมงค์วัดสวนดอกโดยกันไปวันหน้าจะได้เป็นเลขาภาคเลขาหนไปเราไป
พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือเงียบนะครับไหว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่50 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพ่อครูแม่ครูเข้าที่เดิมนะคะชุดที่6อาจารย์นันเจตศรีด็อกเตอร์ประกาศชื่อครับผมกับสำหรับชุดต่อไปเป็นชุดที่6นะครับเตรียมพร้อมเนิ่นนะครับท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับเกียรติทอดผ้าบางสกุลนะครับชุดที่6คุณแม่ปริยารัตน์พุทธเที่ยงแม่แสงเอ้ยสุติวงศ์แม่นิลาวันหิรันรัตน์แม่ธัญจิราจิระวิวิตพรแม่เหรียญทองตาลนคันแม่ครูธัญญาทองอิ่มคุณกนกวันคงรอดแม่สมพรประเสริฐแม่เรือนแก้วพุทธาและแม่นิดจันอิน10 ท่านนะครับเรียนเชิญเลยครับคุณแม่ทั้งหลายนี่เป็นญาติธรรมวัดเจดลินหมดละแม่แอลแม่สบะนี่ทำกับข้าวกับปลาถามว่าเปิ้นจ้างสุมากะหรอเจ้าเต็มใจมานอนพรำกับข้าว10 วัน10 คืนก็บอกหูวันดาเจ็บก็บาดเจ็บบอกหูหรอกบอกหูมาเจ้าก็มาโอ้นี่ฮักกันแด้แม่เอ้ยขัดใจเลยแม่เอ้ยนี่เป็นคนดูแลพร้อมสาธุทุกอย่างมาด้วยความรักแม่ครูยาการเงินวัดคนงามๆนะสนแม่ครูยาสนบ้านเดียวหายนะจมมันต้องเป็นระบบระเบียบมีหรอฉันเป็นครูทำชั่วๆไม่ได้โหวันยังเป็นครูไปหาหมอถามว่าพ่อเปิ้นก็เป็นมหาเด้อนี่แหละแม่ครูธัญญาน่ะโหหลวกหรือควรก็ด่าน74นะพอเป็นด็อกเตอร์โหหมอเราเป็นด็อกเตอร์เราแค่ด็อกแค่นั้นก็พอละไหว้สาพระคุณเจ้า10 รูปดังนี้พระมหาสุนทรสุนทรเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารเป็น1พระกิตติประวินถาวกระปริยางกูลผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระราชเจ้าดอยสุเทพพระมหานันท์ศิริวัฒโนเจ้าวาดวัดดงหาดนาคอำเภอจอมทองพระมหาปัญจกปุริวัฒโนวัดดอยสัพพัญญูไม่วางพระมหาภิวัตจารุวันโนวัดดอยสัพพัญญูเบอร์ไม่วางพระครูสังฆรักวีระฐานนิสโลเจ้าวาดวัดเก่าเจริญธรรมจังหวัดพังงาไกลสุดพระครูกัญญาณกิจจานันท์เจ้าคณะตำบลปงดำเจ้าวาดวัดทาน้ำงามอำเภอชัยปราการ8พระมหาสุมิตรธรรมชีวีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยหยุดอำเภอแม่วางพระครูอดุลบวรรัตน์เจ้าวาดวัดท่าปงสันปะตองพระประหลัดกำพลกิติธรรมโมเจ้าวาดวัดหิมขานอำเภอแม่วางกราบอาราธนานิมนต์ครับผม
ท่านมหาองค์แรกนะก็ปรริยนธรรม9 ประโยครูปแรกของเมืองปายท่านพระมหาสมศักดิ์ไล่หุดันเนอะนั่นก็ได้เป็นด็อกเตอร์แถมจุดตนจุวรองค์ศรัทธาสาธุชนได้ประนมมือเงียบนะครับ เด็กๆที่อยู่บนโรงครัวเด็กๆเงียบนะเด็กๆพ่อครูพระโดษสั่งแล้วนะเงียบนะไหว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่6ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพ่อครูแม่ครูตามพระเจ้าประสงค์เขาไปพิมพ์ผิดก็ว่าพิมพ์ถูกเนี่ยผู้บาวัดดอนเป่าเพื่อได้เป็นเจ้าคุณเลยพระสุเมธธรรมวงศ์ไปเอาพระครูไปขว้างอย่างเงี้ยผู้บาดมเพิ่นมาเอาพระครูอันเป็นลาออกตำบลได้เพื่อจะสร้างวัดแบ่งธาตุอยู่เพื่อให้ครูบาติบบุญวัดสิริชัยนิมิตบุญมัดวงการพระเจ้าประสงค์นี้ถ้าครูวันกรรมนี่ดีถ้าครูวันว่ากรรมนี่ระเบิดหมดละเอาก็ฮักตัวเจ้าพ่อเป็นกกตกินกับดุทอทั่วไทยตอเจ้าตายตัวเจ้าโดนใดเพื่อครูวันโคตรเนอะหนาวทุกเดียวนะแก้วและใสแก้วยิ่งขัดยิ่งใสถ้าขัดอกขัดใจยิ่งขัดยิ่งเศร้าถ้าขัดใจควรนี่นะตายถึงไปเผาเนอะถ้าฮักนี่ไปอยู่ครับผมลำดับต่อก่อนเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธาเนอะได้ทอดผ้าบางสกุลชุดที่7นะครับอาจารย์แม่หรือว่าเด็กหญิงแม่ละดาวันคุณานุวัฒน์ชัยเดชนะครับแม่จันเพ็ญคำโพธาแม่มุกดาวิไลพันธ์แม่แจ๋วกำแก้วแม่วันนาณเชียงใหม่แม่พันธราสุทธนวลหรือว่าแม่กฐินแม่นิตยาเลิศชัยพ่อสุนทรจิตนาทีแม่สุดใจสุคันธปรีและแม่บัวทองคำลิ่มบรรดาแม่ทั้ง10 คนนี้เป็นญาติธรรมที่จังลู่กันนะพระครูไก่ก็ว่าญาติธรรมฉันมาพิษณุว่าจังมันเถอะควรมันลูกจะเข้าไปอย่าเขาบอนยำบัดได้นะเขานี่เป็นกลางโลกพระครูไก่ว่าญาติฉันมาพิษณุว่าจังมันเถอะอย่าเนี่ยลูกโยมแม่กันเสียทีนี้ทั้งนั้นเนาะมันดกแล้วโยมแม่ก็จะไปยึดมั่นถือมั่นตายถึงได้เป็นเนาะเพศเป็นปีนะมั้งดักไว้ไงเนี่ยคุณแม่ทั้งหลายเนี่ยญาติธรรมนะพร้อมนะหมอครบหรือยังภัยกำลังมาก็ขัดใจเว้ยลูก2 คนแม่เว้ยไปคล้องเจ้าเนอะเจ้านี่ขอลงคลิปขนาดนะลูกเขาจะซ้ำกันอีแม่ยังพอเปิ้ลบนลงคลิปมาพ่อปนอสาธุคุณแม่นำทีมนะคะคุณพ่อก็โดยก้นไปไม่แดงไม่เลิศใจเขาวันนี้เขาฮักท่านมหานะท่านมหาว่าโอ้ใครกินปลาบ้วงทอดไม่แดงเอามาคือเราทอดจนไหมนะให้มหามักไม่กะปลาทูไม่แดงไหมมันขมนี่แม่เชียวสุดท้ายเป็นแม่เชียวพี่น้องปากกยอไว้สาพระคุณเจ้า
ชุดที่7ดังนี้พระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสปัญญาคมมหาบัณฑิตปิญญาโทรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงวัดดับไฟเมืองเชียงใหม่ท่านพระครูสุเมธธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดดอนเปาพระอธิการดวงแก้วรัตนธีโปเจ้าวาดวัดดงสลาพระครูสุนทรธรรมโชติวัดจำลองพระครูสุวัฒน์มงคลการวัดอัมพารามแม่วางพระครูศิลสังวราภิมลอุบัติทิพย์เจ้าอาวาสวัดสิริชัยดีมีกิเลสเบาเป็นเจ้าคณะตำบลดอนเปาพระครูวรวัฒน์บัณฑิตวัดใหม่สวรรค์พระครูโอภาสชัยวัฒน์วัดชัยมงคลแม่วางพระมหาจารย์คันธิพโลวัดสันมหาพลปัตติวแม่วางครูสังฆรักษ์คัมภีรพัฒน์คัมภีรเมธีวัดสันปุเลยอำเภอแม่วาง10 ตุน10 ตุนถ้าเป็นไทยใหญ่ก็ว่า10 ป้าเจ้าศาลาหลงบุญเจ้าบุญช้างและเจ้าขุนช้าง10 ป้าคาประเทศไทยเราเป็นประเทศเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมเรายกย่องพระเจ้าประสงค์เป็นสรณะที่เคารพปนมมือเงียบนะครับไว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าหลวงพ่อที่มาก่อนนี่ครูบาวัดดับไผ่บนเตียวเข้ามาบุญพระคุณสั่งเลขาจดเนอะเห็นดอกตานี่คือตาพอไก่แล้วก็เอาตาพญาอินทร์สหัสเนโตตาพระอินทร์นี่ปันตานี่บนเวทง่อนลงถ้าคนพอประหันนี่ขี้นอกขนาดตาชุ่มมันว่าฮะกับจากนี้ไปนะครับจะทำพิธีทอดผ้าบังสกุลนะครับชุดที่8มีความจริงจากใจอยากให้ทราบตัวเจ้าภาพขอกราบแจงแถลงไขอยากเรียนเชิญทุกท่านที่มีน้ำใจเดินออกไปได้ทอดผ้าพร้อมหน้ากันแต่เวลาและผ้านี้มีจำกัดจึงต้องจัดคนวางอย่างสร้างสรรค์เป็นตัวแทนทำหน้าที่ดีครบครันสำเร็จพลันชั้นจิตเจตนาก็หวังไว้ในใจท่านไม่พานโกรธพร้อมยกโทษโปรดให้อภัยหนาขอบคุณที่มีจิตคิดเมตตากรุณาวอนไหว้ได้ปราณีบางคนบางท่านนะครับส่งชื่อมาทีหลังกับพุ่นเขียนไว้ก่อนแล้วนะครับก็ต้องกราบขอสุมาอภัยถ้ามันมีผ้าที่จะทอดได้อยู่เขาก็จะเรียนเชิญต่อไปนะครับกับชุดที่8นะครับคุณแม่บุภาจันเที่ยงคุณแม่กิ่งแก้วสมบูรณ์สทจันสมดาวลับเมฆคุณแม่ปรียาตรียาพันธ์คุณแม่สุปรีวงคำมาคุณพ่อร้อยตำรวจเอกสุธรรมบุญโยนะครับท่านบุธิชาติคำปันเฮียพิเชษกับจากแม่ค้าพาณิชย์นะครับและแม่สุพินจันทรวงศ์กับเรียนเชิญเลยครับ
ครบไหมครับยังเหลือกี่คนครับคุณสุทัศน์สมบูรณ์ด้วยนะครับมีไหมครับเอาคุณแม่รัตดาวันเอาแม่ครูมาอ่านชื่อตะกี้แล้วมาเนาะแม่ครูก็80 ปลายละหลานท่านเจ้าคุณสีโมคันธาโรไม่เลี้ยงกิ่งแก้วนำก่อนสรอจันสมสรอแออันนี้เป็นแม่เลี้ยงวัดเจ็ดลินมอนเนอร์เงินบอแม่กิ่งแก้วออก30,000แม่เลี้ยงบุภาออก30,000วันนี้ถึงเต็มใจด้วยนะขออันวัฒนธรรมส่งแม่ครูกรรมเธอสู่กรรมเมื่อแม่ครูกรรมแม่ครูไปกรรมแม่ครูกรรมไม่เราบอกแม่ครูโดยเข้าไปแม่ครูเป็นแม่บุญธรรมมหาละแม่บุกเก81มาบ่ได้แม่ครูไปทอดก็ยังมาทอดละแม่ครู85ละเป็นหลานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระโพธิรังสีมาลสีศาสนาธิการครูบาเจ้าสีโมคันธาโรอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดที่ดอนใจวัดบัดสิงห์เพราะพ่อของแม่ครูเนี่ยเป็นน้องครูบาสีโมนะเพิ่นดูแลมรดกถึงวันนี้สตางค์มันมีเป็นหลายพันล้านเนอะแค่เป็นล้านแม่ครูก็เป็นเนี่ยเพราะถ้าแม่ครูเพิ่นเป็นสาวเท่าเนอะเพิ่นมีทายาทเพิ่นจะมอบพระครูวัน50นะที่50ขอบคุณแม่ครูเนอะดมมือวันหูมดไปเป็นไปไว้สาพระคุณเจ้านี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโสพลธรรมปฏิปเจ้าคณะอำเภอแม่วางธรรมยุทธวัดป่าห้วยปางเมงตำบลดอนเป่าเป็นหนึ่งเนอะธรรมครูเอาเป็นหนึ่งพระครูอนันต์กัตสโลวัดมัชฌิมาวาสแม่วางพระครูบริลักษณ์นักขดิษฐ์วัดจางแม่วางพระครูสุคนจันทกุพระครูสุคนจารุวันครูบาสนเจ้าคณะตำบลทุ่งรวงทองวัดเสนกันดาแม่วางพระครูสาธรกิติยากรวัดป่าพุทธธรรมหนองฮ้อเชียงใหม่พระจักริดปุณณศิริอุบาแจ็คหัวหน้าที่พักสงฆ์รัตนัยอำเภอเมืองศิษย์กลกุฏิหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีมาตึงวันนะครับเนอะพระครูบัณฑิตวชิราภรณ์ด็อกเตอร์เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสวนดอกพระรามหลวงพระมหาบัณฑิตญาณเมธีวัดคันธารามตรงอ้อสันปะตองพระครูสมุทรเสนาสุวิชโชวัดอุทิศประชารามเครือข่ายดอยสุเทพอำเภอสันปะตองพระครูรังสีธรรมโคสิทธิ์วัดร้อนจังหวัดพัทลุง10 รูปไว้สาเขาวัดร้อนเอาโนรามาหอมเด้อเนอะโดยเฉพาะโนราท่านมหานุมีบุญต่อไปบักได้โควิดมีปัญหาเอาไปตัวอย่าเข้าฉีดยาหรือยังไม่ฉีดเอาขึ้นไปเจ้าหน้าที่ว่างสักอย่างห้วนพันเนาะยาเขาก็ถึงมาเคยขีด3 เข็ม 4 เข็มยาไข้หวัดใหญ่เขาก็มาฉีดขึ้นเครื่องบินมาก็ดึงยับเลยห้วนคนเดียวเนี่ยแปลกเขามีกระถาบังตาเขาลงอิติปิโสวาเวปฏิเสวาเวทปฏิแขวนวาเวปฏิเสวามิเจ้าหน้าที่ว่าเชิญข้าเห็นเถอะมาวิษณุว่ามันก็ดึงเคล็ดแต่ควรนะบัดฉีดยาขึ้นเครื่องบินได้อ้วนคนเดียวนะเชิญทุกท่านประนมมือนะครับ
จะไปมาสอนพ่อครูนะจนอุ้ยเดี๋ยวมั้งวันที่27จะได้มาเวรตาลวัดแสนกันดาวันจะได้มาเวรตาลประสาทวัดหนองเย็นครูบาบุญหลวงว่าพ่อครู3 เวลาเนอะ55,000สาธุบางเอาแล้ว55,000ไว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าทั้ง10 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ขอบคุณญาติธรรมมีผู้กองบุญธรรมแม่เลี้ยงกิ่งแก้วสมบูรณ์แม่เลี้ยงบุภาจันเที่ยงแม่ครูรัตดาหลานท่านยงคุณปู่นะครับแม่ครูไปเลยพลวิริชาติคำปันรูปรอดีเจเจ้าหน้าที่อัญเชิญผ้ามาแล้วอาจารย์นันเจ็ดศรีประกาศชุดที่9กับชุดที่9นะครับท่านที่พลาดจากที่ชุดตะกี้นะครับกับมีที่พลาดไปก็คือแม่สุพินจันทวงศ์นะครับเรียนเชิญเลยครับคุณสุทัศน์กิ่งแก้วนะครับเรียนเชิญเลยครับแล้วก็คุณเจิดศักดิ์นะครับท่านรองเจิดศักดิ์เนาะท่านรองนายก2 ท่านนะครับท่านนิคมตัวนะครับท่านเจิดศักดิ์เป็กศรีท่านนิคมนะครับกับแล้วก็ท่านเลขาบุญทองสกุลจันงามนะครับท่านนายกสมพงศ์นะครับเรืองธีระนพคุณป้อกำนันนะครับอภินันท์ทิพย์สุวรรณดีนะครับกำนันตำบลต้นดอนเป่านะครับคุณอภินันท์จินาใจคุณณรงค์นะครับมาคันบุญนะครับท่านสารวัตรกำนันนะครับเรียนเชิญเลยครับกับพระเฮาประเจิญเจ้าถิ่นแล้วจะออกไปบ่ได้เลยนะครับไม่วางนะครับวันนี้เจ้าถิ่นเพิ่นมาแล้วนะครับวันนี้ดีใจท่านนายอำเภอก็มาป้อกำนันก็มาป้อนายกก็มาถ้าครบ10ก่อนยืนไว้สาธุเจ้าหน้าที่มอบไปเลยคุณแม่นำคุณแม่นำนี่คือแม่เลี้ยงแม่สุบินแม่เลี้ยงเมืองเป้ามาเป็นเจ้าภาพตาลเพนถึงวันนี่แม่เลี้ยงเมืองเป้าเฮาตัวแม่เลี้ยงเมืองเป้าไปมีสตังค์ไปยื้อไว้สาพระคุณเจ้า10 รูปชุดสุดท้ายดังนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอดอยลอวัดปากทางเจริญเป็น1รอกันนะครับฟังมาตัวนึงท่านพระครูปัญญาสารกิจโกศลยางงามจังหวัดพัทลุงท่านพระครูสันติเจติยากรวัดเกตกาลามเมืองเชียงใหม่พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดปรริยนธรรม8 ประโยคว่าที่9 ประโยควัดจังกำอำเภอป่าซางสหธรรมิกกินตาลโดยท่านมหาตลอดพระมหารัชวัตรทิตโบผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอยสัพพัญญูและกองงานเจ้าวาดวัดเจดีย์แห่ง5 รูปนิมนต์พระปลัดสุรศักดิ์และทีมงานแห่ง5 รูปเตรียมตัวนะครับเรียนเชิญครูบามินผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดอยสุเทพด้วยเนอะละโดยครูบาวัดเกตไปบาวัดเกตเป็นคนไม่วางคนเนี้ยแล้วครูบารองปากดังเจริญเป็นคนเวียงป่าเป้า
ท่านอาจารย์บุญนักกองงานโดยกันไปอาจารย์มหาปรริญญาเก้าไปก่อนพระเจ้าทั้งหลายพยายามเรียนให้ได้เหมือนเปิ้ลท่องให้ได้ที่ยากท่องบาลีเนี่ยถ้าบอกโหอ้วนมาเด้อครูนี่คุณจะเอาปรริญญาทำสาวเก้านะมันเอาไปเรียนอยู่โดยครูบาพระบาทครูบาว่าเหรอโอ้เนยมึงนี่ปัญญาดีนี่เจ้าคุณแหวนด็อกเตอร์ก่อนได้มดเอาว่ามาได้กินปะท่องแล้วก็นอนแล้วกินอย่างมาสมศักดิ์เนี่ยได้ปะทอเจ็ดเก่งนะถึงได้เก้าอยู่ในมาเนอะได้เป็นเจ้าคุณวิวปนมมือเงียบนะครับไว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าจุดนจุวรองค์ก็เดี๋ยวเราจะปิดพร้อมๆกันสามไตรแล้วพวกครูอ้วนจะอ่านประวัติย่อแล้วก็ไว้อะไรด้วยการกราบสามเตื้อแล้วก็พระคุณเจ้าก็จะขึ้นวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วจะฟ้อนเป็นช่วงไปก็ไปถามสุริโยนะพอครูอ้วนอยู่นี่ก่อนเรียบร้อยเจนสีเธอบักเก่งนะไม่สมกับเป็นด็อกเตอร์เลยเนี่ยถ้าฉันนั่งเป็นประธานมหานุตื้อได้เผาฟังพวกครูอ้วนคนเดียวนะแต่นะเดี๋ยวไปฟังไปตัวกูไปสอนเขาสุริโยหมดได้ก็มันมีในกูเกิลเดียวหมดประวัตินี่ก็พวกครูอ้วนเขียนเนี่ยมันถึงมีนี่หมดอะมาเดือดท่านเจ้าวาดยังพิมพ์ผิดนะจ๊ะมาเจ้าแม่นโอ้แล้วก็เอานี่เอาชุดงาว่าใช่ที่เอามานี่ไม่ใช่ไหนเอาแล้วน้องครบแล้วลูกฮะเอามากับน้องมานั่นคือสีว่าเหมาะมาลูกมาก่อนชุดพิเศษพี่น้องปากกันยอมาเลยลูกหลานมานุคือแต่งชุดปากกันยอเนอะกูแต่งชุดปากกันยอมาวาสีจัดมาเลยเนอร์ครับพี่น้องที่เป็นญาติวงศาของท่านอาจารย์พระมหาสนุเนอร์นำมาเลยมีไผ่พ่องกับพ่อครูตั้งแต่แสบืออีกพ่อครูอ้วนเปิ้นเกิดที่องค์ก่อยหรอแสบือแสบือวันสีมาโวยครบ10ก่อนมาแฮมเนอร์ก็มาพอจะหมดดอยมีแต่เยอะอกวะมาแดอีโนดีอีจะบืออีปักโคมามาโมดูหลานโมเกจับโปมาไว้ถ้าจุดจะได้เมื่อบักขังนะมึงเอ้ยนำดีมน้องนโมเป็นหลานสาวของท่านมหาแม่ครูทองสุกินมาลีส่งขึ้นมาได้แสนละบอกว่าเธอจนจบปริญญาเอกนะแม่ครูเป็นบันไดเดือไปพอนโมอยู่แม่ครูได้70 ปีนี้จะอยู่100 ชาวเลยเนาะไว้สาเครือข่ายพระบรมราชเจ้าโดยสุเทพ10 วัดครับออกมาเลยครับผมประกาศผมประกาศเลยนิมนต์ครับ10 วัดครับท่านออกมาแล้วมาแล้วอินทขินเสนอเมืองพระโลกครับออกมาเลยท่านเจ้าคุณนำทีมท่านเจ้าคุณดร.วัดอินทขินนำทีมยันดร.ดวงคำนำเรามามันหมดไหว้สา
จุดนจุองค์นะครับท่านแล้วบวยก็แล้วนะท่านแล้วจ้าก็เผาจ้านะนิมนต์ครับบริสีตนนิมนต์ครูบาปลัดดวงคำด็อกเตอร์ไปก่อนนิ่มยี่หื้อได้นะขอพระคุณเจ้านำทีมพระดุงด้วยแรมนะมือไปเด้อพระมหาทอมจากเวียดนามทุกเจ้าพระมหาหน้าได้มานั่งไปพิจารณาภาพนะมันมีวัดเรามีคนโลกพม่ามีแต่บ่ฮืออยู่บ่ฮือเขมรอยู่เนอะถ้าเป็นเขมรนี่บ่ฮืออยู่แต่เอาไปอยู่นอกเวียงพุทธเป็นบุญของพวกเราและเป็นบุญของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมบรรยากาศเป็นไปด้วยคุณงามความดีแบบเรียบง่ายนะครับแบบเรียบง่ายทุกท่านประนมมือพ่อครูแม่คือมือต่ำลงเนี่ยไม่ได้ฟ้อนนะเนอะลูกหลานนักเรียนจะล่นช่างเขานั่นคือเป็นวิสัยเขาแล้วน้องไปล่นอย่างเขานี่ก็ระวังเนอะนั่นเป็นละอ่อนล่นช่างเขาอ่อนล่นมันงามถ้าคนเท่าตายล่นนี่เจาะร่องไว้เถอะตึ้มรอดสักคนนะก็ว่าหูตัวเก้าสิมันล่นอีเมฆลืมไปอีเมฆก็นึกว่า9 ขวบเดี๋ยวกูจะเราทำบางตายแล้วกูอ้วน75นั้นเข้ามาสิริประธานที่หลวงปู่ทองยืนหนอนั่งหนอกินหนอเขาระมัดระวังขนาดนั้นฟังกรรมเขาผู้จะอัญเชิญพระไตร3 คนนี่พ่อครูจะคัดเอาคนหล่อๆเนอะ1ในเก่งวัฒนธรรมเก่งเอาไป1 ไตร2ในก๊อบสำนักพุทธแม่ฮ่องสอน3แถมคนสำนักวัฒนธรรมแถมคนไปนี่มันจำชื่อมันชื่อโคโลกอยู่แล้วชื่อเนี่ยไปได้เก่งเอาพระไตรไปได้เนี่ยพระไตร3 ไตรที่หน้าพ่อครูเนี่ยอัญเชิญไป3 ไตรผู้ทอดก็มีนะเธอเชิญไป3 ไตรไปเดียวกันไปเดียวกันผิดคำเดียว3 ไตรนะมันแล้วไปเงี้ยในเก่งเดินเป็นคนถือในเก่งนี้เป็นคนอำเภอศพปราบเป็นหลานครูบาเกมเกียรติยศพรหมปัญโยเนี่ยนะองค์บอกน้องพ่อกับคนงามคนศพปราบคนบโลภโขบขาบไม่วางเนี่ยมันถึงมีดอกกรรมมันมีนั่นถ้าจะออกไปบ่ได้ละมันใช่แม่วางนี่เนาะแม่นาวางอำเภอแม่อายบุญนะอันนี้แม่วางงามกะถั่วฟังนี่ตัวนี่เป็นคนไม่อายอีสมพอบางงามกว่าไม่อายนั่นก็พอวันล็อกล่องได้ใบขึ้นเมืองฝางปานกลางเชียงดาวไข่งามมาพอแม่วางเนื้อเจ้าอีกใบเม็ดระเดิงเอาไม่นั้นเดิงงามเนี่ยกันหัวนี่เขาถ้าปากบดีเขาฆ่าเมินนะปากดีอยู่อาจารย์อัญเชิญเลยครับจากนี้ไปก็ได้เกียรติจากว่าที่100 ตรีวิทยาโปธาสีท่านในอำเภอแม่วางนะครับได้เป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลปิฎซึ่งเป็นไตรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีนะครับก็เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้ง3 รูปดังนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเจ้าวาดวัด7 ยอดพระอารามหลวงเป็นหนึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงห์วราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็น2 3พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรสิทธิรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุทธเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหารเวียงเชียงใหม่3 รูปกราบอาราธนานิมนต์ครับผมพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัด7 ยอด85 พรรษา65พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระสิงห์70 พรรษา50พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดเจดีย์หลวงเกาะกันจะใกล้ๆ60ปันนะครับเนอะอุบาพระมหาอัมพรปุญโญ55ก็เด้ามานุเต็มมันบุกเลยล่ะมันเกิดมานุพระมานุดีทุกท่านประนมมือสมณะนันจะทัศนังเอตัมมังคณมุตตมังพระมหาเถระผู้ใหญ่ทั้งอรัญญวาสีวัดป่าธรรมยุทธขามาวาสีวัดบ้านมานิกายเจียงใหม่เขาอยู่ด้วยกันด้วยความราบรื่นเพราะพระสงฆ์รักกันนะครับไว้สร้างขอบคุณที่พระเดชพระคุณทั้ง3 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยและก็ขอบคุณทุกท่านโดยนะครับเนี่ยพี่น้องบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัด7 ยอดท่านเป็นพระที่มีความงดงามจะเดินจะย่างจะอู้มีสติมหาสติปัฏฐาน4ตลอดมาเคยด่าไปมาเคยว่าเนื้อไปยิ้มลูกเดียวแล้วมันก็เจริญมาถึง85ไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลเพราะหลวงพ่อเพิ่นปงเพิ่นวางเรียบร้อยงดงามสาธุกับกราบขอบพระคุณนะครับท่านว่าที่100 ตรีวิทยาโพธาสีท่านในอำเภอแม่วางที่เกียรติเป็นประธานทอดผ้าไตรบงสกุลพิษซึ่งเป็นไตรประธานในวันนี้นะครับทุกท่านอยู่ในอาการสงบพระครูอ้วนได้รับเถระบัญชาจากพระปลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตเจ้าวาดคือเล่าประวัติย่อของท่านมหานะครับเนอะท่านมหาเล่าว่าท่านเกิดวันที่23 เดือนกุมภาพันธ์ 2514 ณ วัดหน้าบ้านห้วยไม้หกตำบลม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เป็นลูกของพ่อปาโกถึงแก่กรรมแล้วแม่มุกเกมีชีวิตอยู่แต่ไม่ค่อยสบายมีพี่น้องด้วยกัน6 คน
นายแสะบือจารุธรรมรักษ์มาร่วมงานพระมหาวิษณุจารุธรรมโมชื่อเดิมพระนุดีถึงแก่มรณภาพนางปะรอยจารุธรรมรักษ์ดูแลแม่อยู่ที่บ้านนางลูดีจารุธรรมรักษ์มาช่วยงานตลอดวันนายวาคือธรรมรักษ์ปัจจุบันเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลม่อนจองและนายวาซีจารุธรรมรักษ์เปลี่ยนชื่อเป็นนายรัฐศาสตร์ดูแลท่านอาจารย์ที่วัดมาตลอดอาจารย์เล่าว่าจบป.6 โรงเรียนบ้านห้วยไม้หกแล้วก็เข้าเป็นขโยมวัดพระธาตุจอมหมอกครูบาชานุนำมาบรรพชาที่วัดชัยพระเกียรติเพราะเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูชัยธรรมคณีครูบาจันแก้วอดีตเจ้าคณะอำเภอองค์กอยแต่หลวงพ่อไม่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้หลวงพ่อสั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุวรรณสารพิชิตครูบาสนิทเจ้าคณะตำบลจังการวัดจังกองเป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาอายุ21บนก็ปิกไปเป็กบ้านเก่าบนอำเภอเดิมณพัทสีมาวัดบ้านหลวงอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูอมรสารธรรมตุลุงตวนเจ้าคณะอำเภออมก๋อยรูปต่อมาวัดบ้านหลวงและมีพระอเนกจิตธรรมโมเป็นพระอนุสาวนาจารย์พระสมุทรพงศักดิ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์พงศักดิ์นั่นก็คือตุลุงเป่งพระครูกิติชัยโมลีวัดชัยพระเกียรตินั่นเองนะครับท่านมหาสอบปรริญญาธรรม5 ประโยคสอบนักธรรมตีโทเอกจบและมาอยู่วัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพสอบปรริญญาธรรม1 2และไปอยู่พระพุทธบาทตากผ้าศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเวรุวรรณพิทักษ์ครูบาพระมหาเขื่อนคำอัฏฐสันโตน้อยสปุงเจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้นวัดพระพุทธบาทตากผ้าแต่บัดดันอยู่โดยครูบาพรหมจักรนะครับต่อมาก็สอบปรริญญาธรรม5จบปริญญาตรีและปี40ท่านก็มาช่วยพัฒนาวัดดอยสัพพัญญู2546วัดเจ็ดลินเป็นวัดกษัตริย์สร้างมาโรยร้างห่างไปได้หลาย10 ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดอยสุเทพพัฒนาให้ดูดีส่งวิษณุเทพมาช่วยวัดพัฒนา2546ถึง2568ท่านก็สบายและจากเราไปโดยอายุ54 พรรษา34รูปังจีลติมัจจานังนามโคตังนะจีลติร่างกายสังขารเทิงการก่อมวยสิ้นซากโดยความอนิจจังน้ำและโคตรเจือมวลมนุษย์สังสถิตอยู่ยังโลกาแหล่งลาบัดสิ้นบัดสูญบุญกุลจื่นหน้าทุกที่ว่าวันมัดมือไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นถ้าเป็นคนธรรมดาเขาจะยืนไว้อะไรแต่พระอาจารย์เป็นพระที่เราเคารพประนมมือนะครับเชิญศรัทธาสาธุชนประนมมือ
อภิวาทวันทาสาธุสาธุสาธุไหว้สาพระเจ้าประสงค์ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ณบัดนี้เจ้าบาดกองของวงแห่เนอบาดกองของวงมาใช้ศีลพระเนรยกโต๊ะยกหนังมาเนเปิดจะวางดอกไม้จันทร์แล้ววาหิสาพระเทรานุเทระทุกรูปได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับเสร็จเรียบร้อยก็พระเจ้าศรัทธาจะได้โตให้เป็นนะครับขอพระเจ้าประสงค์ออดก่อนกันนะเนอะศรัทธาอยู่งั้นเฉยๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านผ่านทางเสียงส่งสำเนียงแซ่ซองทุกน้องพี่เจ้าภาพซึ้งตรึงใจมิตรไมตรีขอความดีคุ้มครองท่านนิรันดร์การแม้วันหน้ามีการงานน้อยใหญ่เชิญท่านได้ไขกล่าวบอกข่าวสารหรือมีกิจให้รับใช้เชิญไหว้วานพร้อมสนองพระคุณท่านทุกงานไปขอเดชะพระพุทธรัตน์กจัดทุกข์มีแต่สุขสมหวังดังฝันใฝ่ขอเดชะพระธรรมรัตน์ขจัดภัยอันตรายใดๆอย่าแผ่วพานขอเดชะพระสังฆรัตน์ขจัดโรคหมดทุกโศกมีโชคชัยยิ่งไพศาลขอเดชะพระรัตนตรัยได้บันดาลให้ทุกท่านสลานล้นหายจนเทินกับทุกวันที่1และวันที่16เนอะกับหายจนเนาะคืนวางดอกไม้จันทร์นะครับพ่อครูแม่ครูเจ้าฟ้อนฟังเถอะคือท่านในอำเภอไปก่อนคือท่านในอำเภอไปก่อนท่านในอำเภอนำพวกเราท่านในอำเภอมาหน้าเพ่ท่านในอำเภอมาหน้าเพ่ครับท่านในอำเภอนำทีมกราบเรียนท่านในอำเภอนะครับเจอท่านนายกท่านรองนายกก็มาเนี่ยวันนี้พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนโดยท่านในอำเภอเมืองพี่น้องปากยอแถมท่านประธานสุรพลชัยมงคลไปจ้างฟ้อนด้วยกันวันนี้ครับไปจ้างฟ้อนด้วยเนาะเป็นช่วงฟ้อนกับพวกครูปางด้วยนะครับกับงานนี้หากมีก็ผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยเนอะกับวางแล้วก็พิจารณาฟังกันเนอะถ้าเบิ้ลวางดอกไม้จันทร์แล้วก็จะฟ้อนอยู่นะฟ้อนวัดเจดลินกับคุ้มหมอคำฟ้อนเสร็จแล้วก็โนราจบแล้วก็อาจารย์ฟุกจากกระโลงพอควรจากกล่าวสุริโยและพระเดชพระคุณวัดเจ็ดยอดประธานส่งก็จะได้เผานะครับเนอะใจเย็นๆดูเหมือนกันหมดได้เผาเหมือนกันหมดเนอะใจเย็นๆมันดีมาตลอดมันลุกทีหลังมาได้เนอะค่อยเป็นค่อยไป
บ้านเมืองปลอดภัยฟ้าฝนปกติถ้าจะโปรยทานก็โปรยเลยอย่างนี้เก็บก็เก็บมาไว้หน้าเพื่อนก่อนจะเผาท่านเจ้าคุณสิทธิวชิระนุกูลพูดเป็นรองประธานจะได้กล่าวขอบคุณก่อนถ้าถึงจะได้เผาเย็นศรัทธาเข้าไปวางเลยวางดอกไม้จันทร์เลยออกมาเลยดอกไม้จันทร์มีแต่หน้าเบลอเนอะว่าแม่ศรัทธาเอาคนช่อนะครับแล้วก็วางแล้วก็ออกมาเรียบร้อยเอาเจ้าฟ้อนวัดเจดลินกับคุ้มนะบางรายเสร็จแล้วก็โนราเปิ้นอุตส่าห์มาจากพัทลุงเปิ้นมาปุจจาศีลธรรมกรรมฐานแล้วเรียบร้อยครูบาฟุกจะได้กระลงพอควรจะกล่าวสุริโยองวัดปงวาท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลตัวแทนหลวงพ่อใหญ่กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายจบไม่ด่วนกับฟ้อนแต่เขาเนี่ยคือมันแล้วเป็นอย่างฟังเดือฟ้อนด้วยพระมันมีเวลาแล้วแล้วหลวงพ่อจะเจ้าคุณนิกรเรียบร้อยแล้วตัวแทนหลวงพ่อแล้วถึงนิมนต์หลวงพ่อเผาก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับเนอะศรัทธาบวยๆน้อยศรัทธาจะไปเหยิมวางดอกไม้จันทร์นักขายใจออกมาให้เรียบร้อยก่อนช่างฟ้อนทั้งหลายทั้งมวลฟ้อนคนจอกเนอะฟ้อนกำเดียวก่อนนะแต่เราบรรดามารอพ่อเอาเปลี่ยนบรรยากาศฟ้อนอย่างเดียวก่อนนะฟ้อนคนเจ๋งนี่พอครูกับฟ้อนแบบมันฉุนฉันฟ้อนด้วยการไปโม่นี่นะนี่บอกคือศรัทธาออกมาเนอะศรัทธาวางดอกไม้จันทร์แล้วออกมาหาที่เรียบร้อยอย่าไปขึ้นไปบนเมนเนอะเกี่ยวไว้ครูปังก็เกี่ยวไว้พระครูดมก็เกี่ยวไว้ช่วยกันคนหลวงขึ้นบนเมนเนอะแต่ก็ได้บนหลวงหัวหลวงเงินหลวงคำคนขึ้นมาเนอะไหว้สาพระคุณเจ้าที่เฮียนปริญญาตรีกับพระอาจารย์พระมหาวิษณุมีครูบาวัฒาน้ำงามและอื่นๆเนอะขึ้นวางดอกไม้จันทร์เนี่ยนะครับศรัทธาวางดอกไม้จันทร์แล้วออกมาเนอะออกมาหมด
สถาออกมาหมดจังฟ้อนเกียมตัวคณะปกโดมอยู่ตะวันตกคณะปกหูปางอยู่ตะวันออกบินหน้าเข้าปราสาทเนอะฟ้อนพร้อมๆกันพอเวลากับชั้นชิดช่วยกันพอช่วยกันคอยตั้งขบวนเลยวัดเจ็ดลีนมีตะวันตกแล้วก็จังฟ้อนของปกหูปางอยู่ที่ตะวันออกหรือเจ็ดลีนอยู่ตะวันออกก็เลือแต่ปกหูปางบ่อยแล้วอยู่ตะวันตกปกหูโดมอยู่ตะวันออกพุ่นนั่นเป็นผ้าสบายแรงสีขาวสบายแรงสีดำมาตะวันตกเพ่รวมฟ้อนเล็บอันเดียวนะมันได้ไปฟ้อนหลายยังเอาเดียวนะฟ้อนเล็บเดียวกันคำเดียวนะฟ้อนเชียงใหม่เหมือนกันหมดห้ามว่าฮันนี่ศิษย์ลูกศิษย์มาวิษณุเหมือนกันหมดเอาพร้อมๆกันทางบนเนี่ยปิดเพลงอย่างครับหมอทางบนเนี่ยปิดเพลงอย่างครับจะลุ้นทางลุ่มนี่เกียมเพลงตึงนงเนอะจังฟ้อนทั้งวัดเจ็ดลีนวัดอื่นๆและหอคำปัญญามังลายเข้าแถวด้วยกันแลกขัดใจแลกสู่กันจ้าอยู่เฮ้ยเป็นหนึ่งนังและเทวดาจะฟ้อนเดี๋ยวออกมาเนอะเอาเพลงดึงนงนะกันนะพร้อมหรือยังดีเจเปิดดึงนงเนอะเมื่อพร้อมแล้วเปิดเลยเทวดาก็ฟ้อนด้วยกันเนี่ยมันได้หมดเชียงใหม่เอายังไม่ดวนก็ฟ้อนดาบตรงหน้า
เ
ร200 คน มาด้วยศรัทธาขยายออกมานะคะชุดต่อไป เมื่อวานนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่ออธิษฐานผ้าสีไตรมาทอดและนิมนต์พระเครือข่ายสีรูปพิจารณาเมื่อวานนี้โดยสุเทพนะครับขอหลวงพ่อได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปต่อไปเทวปุตตาเทวดาเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์จะเสด็จลงมาฟ้อนเนอมาเลยเปิดเพลงเลยเทวดามาแล้วเนอ
วดาไม่ยิงเปิ้นงามแบบยังเทวบุตรที่พอเปิ้นมีหนวดเปิ้นมีขนขี้แห้เปิ้นมีขนหน้าแข้งนี่เป็นเทวบุตรนุ่งผ้าด้อยเข็ดหม่ำพำขาท่านนางเทวดานุ่งชิ้นตีนยกเทวดาไม่นุ่งเมืองแจ่มมาลงเมืองท่านมาหลวงจันทร์ด็อกเตอร์ลอยมาโดยที่ถนนลอยมาจะปัญญูมันยวกลงนี่ต่อไปโนราเตรียมตัวโนราส่งตัวให้โซ่หัดตุกเปิดเพลงโนราเลยดีเจโนราเร็วๆว้าวเพื่อเป็นเลยมันมีเพลงเป็นยังงานอีหรือว่าก็จะยั้งว้าวมาถึงใดเรื่องในราวไปจมต้องมาได้ยินจมมาได้ยินไปว่าขอยอก่อนกราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอันนั้นแบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนยอก่อนซ้ายขวาน้อมเสียนวันทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไป
ครูทำคำสอนครูสอนสำคัญครูเทพเทวันฉันคงนาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดอุปชาครูมาเบื้องบนโลกเวทมนต์ครูคนครูขาย ครูบายสีเจ้าวิษณุเข้าปั่นแต่งครูอาจารย์แสดงศิลปกรรมทรงชัยครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักลักจำครูเน็กครูนำทั้งสามโลกาครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวาในมนุษย์สุดขนาดที่มาประทานทั้งครูใต้ล่าและป่าหิมาพานต์ครูวังบาดาลป้องกันจันโร ครูพระพุทธครูพระธรรมพระครูนำสงฆ์ข้าเจ้าข้าขอน้อมเสียงกล่าวขอบูชาคุณกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งพลาดลูกกราบขอโอกาสข้ามาโนอโหสิกรรมให้ข้ามีปัญญาเห็นธรรมอันแจ้งให้มีแสงนำส่องตัวพื้นพระสุธา ผมมือเปิ้นถึงแล้วด้วยนะมันจะเป็นยกอยู่พอพก่อน ค
พอกูพามือไว้มือไว้มือไว้
พัทลุงนะมือดำๆเนาะนางโนรานางมโนราจบเรียบร้อยศรัทธาอยู่ในอาการสงบจะท่านเจ้าคุณตัวแทนหลวงพ่อขอบคุณทั้งหลายก่อนแล้วอาจารย์ฟุกจะกล่าวกำกระโลงพ่อครูจะกล่าวสุริโยหิน้อยและประเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7จะประชุมเพลิงก็เป็นอันเสร็จพิธีไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลหรือท่านอาจารย์พระมหานิกรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดโลกโมลีเอาไม้มาถวายท่านเจ้าคุณกรรมในนามรองประธานจัดงานมาโดยตลอดจะได้กล่าวขอบคุณพระเจ้าประสงค์และศรัทธาสาธุชนปนมมือเงียบนะครับฟังท่านเจ้าคุณเนอะขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7คุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่และพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกเพื่อนสหธรรมิกคณะสงฆ์ผู้มาร่วมกันในการชาปนกิจประชุมเพลิงของท่านพระอาจารย์มหาวิษณุจารุธรรมโมในวันนี้ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเจ้าคณะภาค7ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติเป็นต้นเป็นประธานขออนุโมทนากับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้เป็นผู้ที่ได้ร่วมในการ
ทำบุญสุนทานไปไหนก็ตามฟังศีลฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์มหาวิษณุวันนี้เฮาได้ถึงตึงเวลามาส่งท่านในการประชุมเพลิงเป็นวาระโอกาสสุดท้ายในการที่จะได้หันสัญลักษณ์ในความเป็นท่านอาจารย์มหาวิษณุที่ปรากฏต่อสายตาของเฮาขอท่านญาติโยมทั้งหลายได้ระลึกนึกถึงคุณความดีที่ท่านได้ทำและได้ปาญาติโยมทั้งหลายทำบุญสุนทานรักษาศีลไหว้พระนบธรรมคือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของญาติโยมทั้งหลายจะได้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ท่านและก็แก่ญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ก็ถึงเวลาผมสมควรก็ขอบุญกุศลทั้งหลายอันสมณศรัทธาและมูลละศรัทธาเราท่านทั้งหลายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเป็นต้นเป็นประธานได้ร่วมกันบำเพ็ญมาโดยลำดับเกือบจะควบปีได้เป็นทักษิณานุกิจอุทิศเป็นบุญกุศลส่งเสริมเพื่อท่านได้สู่ภพภูมิที่ดีโดยยิ่งขึ้นไปขอบุญกุศลทั้งหลายกลับมาสะท้อนย้อนกลับได้ปกปักรักษาสมณศรัทธาและมูลละศรัทธาทั้งหลายให้ถึงกีขาอายุมันยืนยาวเจริญด้วยจตุรพิษพรใจทวนหน้ากันทุกรูปทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้กล่าวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เป็นที่เรียบร้อยศาลาบอกไฟถามกับเราสู่ตั้งเรียบร้อยแล้วกะโอ้ก็ตั้งเรียบร้อยกะเดี๋ยวอาจารย์ฟุกแล้วก็เรียกวันตาน้อยเผาว่ะเพราะท่านอาจารย์เปิ้นเร่งเวลานั้นนะถ้าถูกยังมาตั้งแล้ยังสดายแง่อยู่เป็นว่ากองเลขาจะได้แง่วะตกเกิดตายนี่ได้เป็นถึงตกโตนะตกแหละเขาย่ำเผาไปมันจะเป็นล้านหรอก เป็นว่าอย่างบดอยแต่ละเสียงก็เหมือนกันนะนึกว่ามันไลลามันช่วยกันอันใดดีเก็บอันใดดีเผาขจายทำเวลากันคนน้อยส่วนหน้าไฟมีส่วนหน้าไฟก็ช่วยกันทั้งหมู่เนี่ยอาจารย์ทุนเนาะข้าเจ้าว่าช่วยกันเป็นหมู่เนาะบรรดาใช้ยอดใช้ยังพอเสี่ยงไป7-8 ล้านนะทางพุทธน้ำจำเนินเนี่ยยังได้ขายวัดดอยยูซ้ายนะขอพระสังฆเจ้าสูตรพร้อมๆกันเนอะเจ้าคุณด็อกเตอร์วัดอินทขินนำไปกันมาสูตรปะเก้าเนี่ยสูตรเดียวกันไฟขึ้นทุดก็สูตรเลยสูตรเดียวกันเนี่ยสูตรตั้งเสียงก่อนเดี๋ยวครูบาฟุกจะได้ก็ลงพอครูจะสุริโยปงวัดปงวาก็มาใหญ่ถ้าเรียบร้อยอย่างนี้เขาก็ถามเขาแล้วศาลามันก็หมูกวานไปถามนาน74มันไปหูเรื่องอะไรอย่างเจ้าพิธีมันมีที่ต้องถามอันนี้ไปถามพิธีก็บอกว่าอย่างนี้มันมาถูกหรอกดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นน่ะก็ลองฟังเรื่องในหลวงรัชกาลที่4เปิ้ลใครฟังเทศสมเด็จน้อยเดียวนะพอลูกเพิ่นจะเกิดทำใดๆมหาบพิตรก็ทราบแล้ววังก็มีโดยประกาศชนี้เต็ม100หรอกเพื่อจะไปบอกลูกเพิ่นเกิดถ้าแถมวันเจ้าขุนฉันทำไปล่ะเรียนแบบสมเด็จปังกระดังลงธรรมาสเจ้า
ทำใดๆมาบ่ผิดก็ทราบแล้วเอวังไม่ได้หยุดสังกาลีว่าวันนี้วันนี้ในหลวงท่านจะฟังเทศเนี่ยมันมามีเจตูปริญญาณโลสมเด็จพุทธาจารย์เพิ่นมีญาณหูกับรัชกาลที่สี่มันก็มหาเปียกกับเหมือนกันเด้อลองไปเงี้ยหรอลองไปเงี้ยไก่ตุลุงใบจังเนี่ยมันต้องหูใจตุลุงมันก็ทุกอย่างพอหูใจหมดเลยบอกว่าท่านอาจารย์เจ้าคุณใจเย็นๆถึงได้เผาอยู่เนาะเป็นไปตามขั้นตอนมันงามหรอกวะเผานี่คำเดียวเนาะได้แล้วบัดใจถ่ายหูปก็มาเปิงใจเจ้าตุงบะนี่ก็ได้กับบัดใจเสาสี่ตนจะทุกปริสุทธสินสีกูบาเจ้าสีวิจัยชนะคณะสงฆ์เมืองกอกบอกว่าเสาต้นที่หนึ่งปาฏิโมกข์สังวรจุลศีลมหาศีลมัชฌิมศีลมหาวิษณุคมเสาต้นที่สองอินทรีย์ญาสังวรหูตาลิ้นจมูกกายใจอายตนะภายในและภายนอกมหานุภาพเสาที่สามอาจีวะปริสุทธศีลท่านมาไปบินทบาทการประตูเชียงใหม่ได้มา3 ถุงก็พอใจละมาฉันอภินัพเป็นเจ้าเอกห้ำไปศีลที่สี่ปัจจัยสนิทศีลท่านมหามรณภาพไม่มีตังสักบาทเลยดอกท่านไม่ได้ยึดตัวใดกินทานติ๊กๆพอท่านเสี่ยงไปพอเราขึ้นมหาชนมาวันนี้เปิ้นเผารองอำเภอเชียงคำวันนี้เผาครูบาวัดบ้านเราพระเจ้าตะเขียววันนี้การมหานุหมดเขาโทรมาเมื่อกี้นี่คนมันลอมยอมแยมไม่หรอกที่นี่กะพี่น้องปะกะยอมมาถึงเมืองตื่นจู้จีไม่อย่างว่าสิจูมาหลวงพ่ออีกแล้วหลวงพ่อเนี่ยเขาก็หูภาษาโลพร้อมหรือยังดีละพอดีละสถาปนมมือนั่งลงโบราณล้านนาเปิ้นมายืนนี่มันจะหีดเมืองเขาเนอะเป็นฝ่ายดังใดบนนั่งลงหมวกเอาออกถอดกุ๊บใส่หมวกฝรั่งบนเมืองเอานี้เบิ้นบันใส่กุ๊บนั่งลงนอกจากนั่งเก้าอี้ก็คือนั่งเก้าอี้หมามันจะเดียวไปเดียวมาก็จ้างมันบัดนี้จะได้กระลงขอสุมาลาโตษสิทธิยอดกตัญญูวันนั้นออกวัดพระปลัดสรัญญูวันนี้พระปลัดธีรวัตรหรืออาจารย์ฟุกสิทธิยอดกตัญญูของพระราชเจ้าดอยสุเทพจะได้กระลงเนอะเสร็จแล้วปกวันจะได้สุริโยและวันตาน้อยพร้อมๆกันสถาปนมมือเงียบมีแล้วหมดคือทรัพย์มีแล้วดับคือวิญญาณมีแล้วทรมานคือสังขารมีแล้วอยู่ยั่งยืนนานคือคุณงามความดีเสียงแสนเสียงเสียงพิลาบเวทนาลำหายเสียงศีรษะ
ทาวอนโศกเสียงญาติโหดหลายทเวศวางโศกาอังเจนสลิละลังจิตตาดวงวิญญาณตันเจ้าสมณตันมหาวิษณุจารุธัมโมตันเจ้าจงได้หลายเลื่อนสู่ห้องสุสานอย่าได้อะไรอยู่เฝ้าอาวาสนิเวตนาสุสุขติลังสารสมบัติฝันจงได้คำสงสารอยากไหลสู่ห้องนิพพานเถิด สาธุสาธุสาธุเงียบเนอบุริโยอันว่าพระสุริยะอดีตเจ้าอัฏฐังคมิโตได้เสด็จกายเมืองสันปะตองเวียงแม่เมืองแม่วางไปทิศตะวันตกรับเหลี่ยมดอยอยู่5 ม่อนมหาบัพพดาดอยหลวงอินทนนท์รัตนบัพพดาดอยแก้วสุวรรณบัพพดาดอยคำสุเทวบัพพดาดอยสุเทพเจ้าและม่อนความรองพระเจ้าวิลังคราชหรือพระคุณหลวงมลังกะอันเป็นใหญ่แก่ร้อในเมืองล้านนาบัดนี้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายได้พากันนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อย โดยมีท่านพระประหลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตศิษย์ยอดกตัญญูที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ส่งมาดูแลวัดเจ็ดลิน
พร้อมด้วยมูลศรัทธาข้าเจ้าทั้งหลายจากได้เลิกสร้างทรงสการศาลาแซกพร้อมสมุทรแจกศาลาแสงพร้อมกับทีมงานขึ้นไปติดบอกไฟกายสรีระของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุโดยกายโดยวาจาโดยใจคือโปรดอโหสิกรรมเมื่อแก่ศาลาท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ไปห่วงวัดห่วงวาห่วงลูกห่วงหลานห่วงแม่และญาติพี่น้องณที่บ้านห้วยไม้หกห้วยเหล่าดูและอื่นๆคือขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าได้ถึงเมืองอมตะมหาเนรปานจิมธูปเทียนดอกไม้กราบน้อมไหว้บูชาแสดงคารวะขมาโตสาต่อพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมเจ้าหากได้ผิดผวนขบวนแบบเบาจีมโนในล่วงแล้วขอยุงขมาฮือกรากาดแก้วอดโดดฮือทุกคนความดีนอกนั้นอันเป็นกุศลขอฮือบันดลหักษาปกเราส่วนบุญใดๆสมณะศรัทธาคณะสงฆ์ภาค7เจียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนคณะสงฆ์ภาค6เจียงไฮ้พะเยาแม่น่านลำปางคณะสงฆ์จังหวัดเจียงใหม่25อำเภอคณะสงฆ์อำเภอเมืองแม่ตาจางหางดงสันปะตองแม่วางคณะสงฆ์วัดเจ็ดลินและเครือข่ายพระบรมธาตุกุวัดกุวาและมูลศรัทธาวัดเจ็ดลินลูกหลานเมืองตื่นม่อนจองญาติธรรมข้าเจ้าได้กระทำมาบ่ละอุปถากรักษาบ่ประมาทหลายปีขวบเข้าผ่านมาขอบุญอย่างนั้นตามโดยรักษาคือข้าเจ้าดังหลายอยู่ดีคาอายุเดียงมันอายุเดียงมันไว้สาพระเจ้าประสงค์สมณเณรศรัทธาวันตาน้อย3หอบเต่ากันเนอวันตามีพันเตสัพพังปะราทังคามาทะเมเตมัญญากาตังปุญญังสามินาอนุโมทะปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปันทังคามาทะเมพันเตมัญญังปุญญังสามินาอนุโมทะปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทาวันตามิพันเตสัพพังอาปันขมาทะเมพันเตมัญญังตังปุญญังสามินาอนุโมทะปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิพระประหลัดสุรศักดิ์อุ้มขันไปทุเจ้าวัดเจริญลุกหมดเนอะพระเนรลุกเฉพาะวัดเจริญวัดอื่นห้ามเอามือไปเอากับวัดเจริญเมาทุกอื่นห้ามเมาเอากับวัดเจริญเมื่อไหนก็เน้นจำปีจำป้อไปในหมดถ้ามามรเชษก็ไปแล่มหาทอมก็ไปแล่มีตึงไตหยงมีตึงไตเวียดนามมาอันใหญ่หรือบนครูบาบุญหลวงบนขึ้นไป
ขึ้นไปบนกราบงามๆเน้นอันนี้4-5 ตนนี่ก่อนเน้นลูกหลานยังเอามาละเน้นยองๆนะก่อนเน้นใจนะโอ้ขึ้นเมื่อที่สู่ปักล้ำกำเหลือบ่น้องส่วนมนต์มาเจ้าให้ลูกเนี่ยระวังนะมูนี่นาไว้สาครูบาเจ้าบุหลวงนั่งนี้วันที่5เวนตาลปัสสาทปุณเนอร์วัดหนองเย็นปุกวันจะมาวันที่8ครูบาเจ้าเผาหลวงพ่อตัวหลวงแก้วกราบลงงามลงมาหมดเนอะแล้วมาลงไม้เบาเสียงกันนะจ้างภาพจ้างเบิร์พอย่างกระจ้างแล้วถูกลงมานะเอาคว่ำแล้วก็ลงเอาขันลงมาหมดสาธุสาธุสาธุท่านเล็กท่านเจ้าวาดลงมาก่อนลงมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ว่ากรรมไม่น้อยในหลวงพ่อ3 ตนหลวงพ่อเทพปริยัติหลวงพ่อเทพสิงหวราจารย์หลวงพ่อปริยัติก็ด็อกเตอร์หลวงพ่อเทพสิงหวราจารย์ก็ด็อกเตอร์ท่านพระครูสุดท่านเจ้าคุณสิทธิก็ว่าที่ด็อกเตอร์3เจ้าคุณเนอะมาเผาหลวงพ่อพระสงฆ์ทั้งหลายโดยมีอาจารย์ด็อกเตอร์อาทิตย์วัดเจริญวัดนั่นจะเป็นผู้นำสูตรเนอะสูตรเหมือนกันหมดเอาไม้อาจารย์อาทิตย์เหรอไม้มีไหนเอาไม้อาจารย์ด็อกเตอร์ไปเพิ่งอาจารย์ด็อกเตอร์วัดอินทขีนนำสูตรปะเก่าเนอะห้ามท่านเจ้าคุณว่าสูตรลำปางเนอะลำปางมันเปล่าโวยเอาเชียงใหม่คนนี้บัดนี้สถาไว้เนอะสถาจะไปลุกไปไหนบอกไฟนี่มันจะไปวัดเจ็ดลินบุญไปม่อนจองห้อยไม่ดุลุกห้อยไม่หกบุญมาถึงวัดดอยสะบัญญูตี 2บุญแล้วจะเข้าประชุมจุ่มดูมาตี 5มันเจ้าเทวดามาดับเก็บดุได้เลยเชื่อก็อย่าไปลุกอยู่หันสดาปนมมือบัดนี้ไวสาขออนุญาตเลิกสากส่งสการตามแบบเบาโบราณถึงเป็นเจ้าจ้างมหาเศรษฐีชื่อเสียงบดีไผ่บ่อวดอ้างชื่อเสียงพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมดีแม้นตายกระดังยังมีคนอวดละไว้ดินสู่ดินไฟสู่ไฟลมสู่ลมเป็นสัจธรรมโดยแท้อาจารย์เกิดเมืองตื่นห้วยไม่หกมามุกเจริญรุ่งเรืองและมรณภาพเจ็ดดินเมืองเชียงใหม่ขันประชุมเพลิงเอามาดอยสัพพัญญูทุกอย่างเป็นสัจธรรมไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้ง3หลวงพ่อเทพปริยัติหลวงพ่อเทพสิงหวราจารย์ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับอยู่ดิ่งๆเป็นเนอะมนต์เดี๋ยวท่านเจ้าวาดจิเตียนต่อบุญถวายหลวงพ่อบาทกองวงสถาส่งท่านมาด้วยสาธุเก้ากรรมเนอะและเทวดาจะลงมาท่านจันจีเลยจีไฟบุญสถาไว้เนอะตาพ่อประสาทบุญเอาละครับดีละสาธุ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 กาวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส
สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอภัยกตธรรมะกตเมธรรมะกุศลยัสสะมิงสะมะเยกามาวะจาระกุศลังจิตอุปันนาโลภะเนโสมาว่าเผาสาหัสถ้าเผาสาธุสัมปยุตตังรูปารัมมะสัทธารัมมะนางวาเวลาเผาเลยนางวาเวลาลงมาเผาเลยมะนางวาโพธัพพารัมดุวาธรรมารัมมะสังวายังยัมปะปันนารัพพตัสสะมิงสัมมาเยปัสโสเตอาเวเกโปโหติเยวาปานาตัสสะมิงสัมมาเยอันเยปิอัตติปัตติจัสสะโมปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาเหตุปัจจยโยอารัมมานาปัจจยโยอธิปัตติปัจจยโยอนันตระปัจจยโยสัมมานันตระปัจจยโยสหจตปัจจยโยอัญญมัญญปัจจยโยนิสัยปัจจยโยอุปเนสัยปัจจยโยปุเรจตปัจจยโยปัจจจตปัจจยโยอาเสวนาปัจจยโยกัมมปัจโยวิปากปัจจยโยอาหารปัจจยโยอินทรียปัจจยโยชานะปัจจยโยมัคคะปัจจยโยสัมปยุตตปัจจยโยวิปยุตตปัจจยโยอัตติปัจจยโยนัตติปัจจยโยวิคัตตปัจจยโยอวิคัตตปัจจยโยอนิจจวัตตสังขาราอุปัตตวายธัมมิโนอุปัชชิตตวนิโรธชันติเตสังอุปสัมโมสุโขอนิจจวัตตสังขาราอุปัฏฐายะธัมมิโนอุปัชชิตตวนิโรธชันติเตสังอุปสัมโมสุโขอนิจจวัตตสังขาราอุปัตตวายะธัมมิโนอุปัชชิตตวนิโรธชันติเตสังอุปสัมโมสุโขสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวัตนาสิริสาวุฒพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาธุสาธุสาธุถึงบรรยายปราสาทนกหัสดีลิงเป็นจตุรมุขพิมานธรรมาสหลวงบะเกาที่ท่านครูบาเจ้าบุญหลวงอิติโสพโนได้รังสรรค์ขึ้นสวยสดงดงามนะครับศรัทธาพอได้ชาชมเนอะผ้าเพดานเป็นผ้าสังฆติท่านอาจารย์พระมหาวิษณุบาทบาทำวัดสวดมนต์และเก่งในการสวดปาติโมกข์เป็นเวลา35 นาที
ณโรงอุโบสถวัดพันอ้นนะครับเนอะและเพื่อส่งเสริมตนที่สวดปฏิโมกข์เก่งเปิ้นถวายตังค์กับ20,000 30,000เปิ้นรักเป็นชีวิตจิตใจนะครับเนอะพี่น้องพอเรานี่ควันทิพย์มีทุกสีนะครับพอเนอะเอาละอันนี้บอกไฟรอปะเกาท่านมาเปิ้นเบิ่งอย่างเปิ้นรอไฟนั่นนะไฟปะเกาปุ้งเย็นดอกก่อนใจเบาหนีเมาสีใสสังหาเม็ดเสร็จนะครับเขาเป็นส่งคนที่อยู่ทางเหนือปราสาทมามีเพราะปราสาทต้องไว้เหนือสุดทุ่มเนี่ยทุ่มไปที่ม่วนเนอะเดี๋ยวเอาแบบปะเกาอันตรายครูบาเปิ้นปั๊บเป็นดอกไฟไม่ตกงดงามยิ่งนะครับเนี่ยท่านนิมนต์กุศลกุองเนอะคือได้ใส่ประสาทเหมือนกันนี่เนอะห้ามสีก่อไปตัวเจ้าสีก่อไปได้ลูกได้เมียได้รถเบนซ์รถเก่งบุญท่านมหาเปิ้นยอมพระพุทธศาสนาเสียงบุญในผ้าเหลืองได้ใส่ประสาทแก้วแววยุงที่งดงามนะครับเนี่ยเป็นอาจริยบูชาคือแก่ท่านอาจารย์รถดับเพลิงฟังฉีดฟังครูบาบุญหลวงตนเดียวเนอะฟังครูบาครูบาหลวงว่าฟังครูวันก่อนฟังฉีดด้วยไปฟังด้วยเอาละฟ้าหอจางห้องล้อมละหมู่เจ้าหน้าที่ดูแลเอาครูบาไหว้หน่อยเพราะครูบาเคยสั่งเขาแล้วที่โบมาพอเนอสาธาไปต้องพอว่าไฟจะไหม้ผ้าเพดานหรือเปล่าถ้าบ่ไหม้ก็ขามเนอถ้าไหม้ปิววุ่นก็ลู่เอาเนอเปิ้นแผ่วปะเก้าคือมันไหม้ตำบลลงนะครับเนอคณะสลาแสงช่วยกันสลาแสงบ้านงัวลาย13,000พร้อมทีมงานช่วยกันพอช่วยกันกินช่วยกันทานประสาท250,000 บาทหลวงพ่อใหญ่ออก150,000ศรัทธาช่วยกันก่อนเรียบร้อยประสาทบุญสมบกก็30,000 ปลายแม่โคทองสุขพร้อมกับญาติธรรมท่านเจ้าด็อกเตอร์วัดโลกหอมมา10,000ครูบา50,000ครูบาคำวัดสลา10,000ไปหอมมาแถมนันเจสีหอมนักก็5,000ท่านรองแม่ฮ่องสอนก็จะหอมประเป็นศิษย์ดอยสุเทพเช่นเดียวกันนะครับเนอะไฟเขาทางประสาทนะเนอะเนี่ยเมื่อนางมาทีถึงแก่วิสัญญีสลบเต้าตายไปเปิ้นก็นอนตักมือหางบอกลมหายใจก็มีอยู่พระเวสสันดรก็มาห้องขวัญนางมาดีแล้วก็พรรณนาว่ากันนางมาดีไปตายในพระนครใหญ่กว้างหีญากูปี้อย่างครูบาเจ้าบุญหลวงวัดเกาะกลางแปลงภาษาที่เราก็มาได้ครูบาแปลงภาษานะครับเนอะพอเราไฟทางขึ้นบนนั่นเนอะใส่กันเนาะว่ามันจะไหม้ก็ไหม้ถ้าไหม้หมดแสดงว่าท่านอาจารย์เปิ้นบ่ห่วงคลองอะไรเนอะผมมาว่าไหนบ้องฟังเตืออุบาว่าฟังเตือไม่เลยแสดงว่าท่านมหาเปิ้นไปดีแล้วบอกห่วงห้องอะไรใช่บอกฮือไผ่สักคนไม่เลยไม่หมดนะครับเนอะ
นะครับฟังครูบาจะสั่งโอน้ำของครูบาฟังเดือครูบาว่าฟังเดือท่านมหาโมหคล้องอะไรอย่างนู้นผ้าเพดานไหม้หมดแล้วสาธุสาธุสาธุเอาไฟบอกฟังเดือครูบาว่าฟังจีเดือเอาครูบาอู้เข้ามาภูมิโอ้ยครูบาใช้กูมาเนอะท่านมหาหมดช่วยลอยอยู่พรหมโลกเทวโลกกันเนอะไฟไหม้ผ้าหมดแล้วมหาม่วงกันเนอะถ้าเราไฟแดงสาธุสาธุสาธุไปดีแล้วเนอะเอาแรงบ้าที่ไฟบอกห้องเดือหม้อเขาเองฮ้อนนะครูบาบ้าเปล่าบ้าด้วยนะหมดมอยเป็นผีหมดนะคนทุกคนจนคนมีก็ตายหมดมอยชีวิตแม้แต่ดูพระผู้ทะลงศีลยังมอยชีวิตนอนตายความหน้าพี่น้องใจเอาส่งท่านมาเนอะกูโฉมีที่ไหนมีใหญ่มีน้ำเฮาสัตตกาได้สร้างบารมีมาหลายแสนกำพาตั้งหลงตั้งเชงนาเจมบีเจมช้างเจมชัดเจมกลเวไนสัตตลาจักกะวาลาอนันตจักกะวาลาจมเพียงดีลีสาธุสาธุรับบอกอากาศชายากามวาจีกามมาน้องกามช้ำจูจะเลิกเจอในปัทมาดูติญาตาติญาโกการหวานไว้เผาแล้วเอาได้น้ำบ่เอากระท่านเจ้าวาดไปโต๊ะหายหมูกุญแจไปโต๊ะหายแจรถยนต์มาห้ามที่บอกหัวน้องเป็นตุ๊กตาสีเขียวเป็นต้นไดโนเสาร์เป็นฟืนเป็นไฟท่านทั้งหลายท่านมาหาไปดีนะเนอะผ้าเพดานก็เหลือไว้เหลือข้าคุณงามความดีอะไรครูบาดำยอดว่าน้ำฟังเถอะนู้นี่เผาแบบปะเก่าลงครูบาว่าเผาแบบปะเก่าครูบาบอกฮ้อนอ้วนฮ้อนว่าอ้วนง่ายละก้าล้านป่ายก็ฮ้อนเห็นไหมง่ายก็นั่งเต้าครูบานี่ครูบาว่าฉีดน้ำหน่วยบรรเทาสาธารณภัยฉีดน้ำโน้ฉีดเป็นฝอยฉีดเลยฉีดทั้งรูปมานั่นไล่ไฟก่อนฉีดเทศบาลมือไม่วางอบตช่วยกันพดน้ำโน้พดห้อยน้ำบอกก่อนหยุดอุบาส
ครูบาว่าฉีดน้ำแบบน้อยโว้ยบรรเทาสาธารณภัยฉีดน้ำอย่างบ่แมงน้ำมาแหงฉีดน้อยๆก่อนฉีดน้อยๆครูบาว่าปอก่อนโยนขอพระเจ้าประสงค์สมณสถาเดินทางปอกปิกบ้านอายุมั่นยืนยาวเนอวันพุธ7 โมงเอาจะเก็บดูและนำไปฉลองอัฐิที่วัดเจดลินถวายพระทหารเป็นเสร็จพิธีนะจ๊ะพี่น้องอยู่ในหัวเดือเวียงก็ไปวัดเจดลินนะจ๊ะหัวจะนอนนี่คืนเก็บดูไปก่อนน้ำพุอย่าปิ้งนะจ๊ะน้ำปอก่อนพระเจ้าว่าน้ำปอก่อนครูบาเจ้าบนเผาศพมาปิดปันศพบนนะวันที่5พระครูว่าจะได้มาเวนทานครูบาวัดดอนแก้ววันที่8ก็จะเผาเนอะสถานลงวางเอานี่ลงวางเอาลงเนี่ยไปกินประทานด้วยกันเนอะวันนี้เผารองเจียงคำพันเยาเผาครูบาวัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวบ้านเต้าเผาวัดดอยสัมพันยูเนอะคนจะเป็นล้านบ่ฮะรถจะเป็นแสนบุญพระเจ้าจะเป็น2-3 หมื่นถ่ายรูปจริงๆแล้วเฮ้ยหลานเอ้ยเอาเต็มที่ไฟก็ต้อมนี่นะครับเนอะประสาททุกประสาทจุ่มนุ่งกันเขาปงสมทนาญาณโดยไฟประแดงไปทางอื่นนะครับไฟจะต้อมจะหอมดีอยู่นะครับเนอะเป็นบุญของอาจารย์บดมา2 วันนะวันนี้เป่งสละท่านอาจารย์จากเราไปด้วยดีแล้วนะถ้าท่านจะเมื่อก็ยกมือไหว้เนอะสาธุสาธุสาธุวันพุธ7 โมงเนอะเขาจะได้เกี่ยมน้ำขมิ้นส้มปล่อยแล้วก็เก็บอัฐินั่น74บอกไม่แป่งสะดวงเนอะสูดดอนหรือมันเรียบร้อยและจะนำอัฐิไปฉลองอัฐิทำบุญที่วัดเจดลินอีกครั้งหนึ่งถวายพระทหารเพลก็เป็นอันเสร็จพิธีนะจ๊ะรถดับเพลิง
ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปารถสีแดงที่อยู่ตะวันออกรอครูบากันเนอะการอื่นปิกใดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนเปารถสีแดงห้ามไปเถอะเนอะครูบาขอไว้1 คันนอกนั้นกลับได้เหลือรถดับเพลิงองค์การบริหารส่วนดอนเปาคันเดียวนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลศพเนอะมอดไหม้ไปหมดนะครับเนอะท่านอาจารย์เปิดประสูพระภูมิดีภูมิงามภูมิมาโลกเทวโลกหมดแล้วเนอะช่วยกันพันเอนช่วยกันย้ายประชาหลังเบียงเข้าหาไฟเนอะเอาจะเผาประชาหลังเบียงท่านมาวอช่วยกันทุกพี่ทอมมีนายทุกพี่ทั้งหลายทุกพันเอนมุนิชัยเร็วลูกมุนิชัยเร็วลูกช่วยกันลูกเอาเข้าไปนี่เผาด้วยกันนั้นช่วยกันไผ่มาด้วยวัดเจริญกันสุดท้ายประจองแล้วเนอะไฟเข้าประชุมยุ่มนุ่มยังประสานหลังเพียงเนอะสาธุสาธุสาธุวันนี้เป็นบุญเนอะครูบาพันมงคลโสพลกิติวัฒน์เจ้าบุญหลวงกิติโสพโนจะเป็นศาลาเผาคือเหลือกระดูกเนอะครูบาบอกไปไหนวันพวกครูบาจะขึ้นไปเชียงแสนก็จะเผาวันที่23
วันนี้ครูบาจะพันชางงานลูกหลานสลาช่วยกันปงศพธรรมดาเนอะขอบคุณนะครูบานักสาธุขอบคุณครูบาบุญหลวงเนอะสาธุสาธุสาธุครูบาบุญหลวงอยู่ในกันร้อยชาวกันเนอะครูบาเจ้าบุญหลวงกิติโสพโนจะเป็นผู้กำกับดูแลบอกคอยสรีระร่างของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจะโอยเป็นอย่างดีเนอะ
โอ้ยบ่เลี้ยงต้มเซลลลุงแดงบ่เลี้ยงต้มเซลลลุงแดงบ่เลี้ยงต้มเซลลโชคดีนะลุงแดงเนอะตอนเช้าขอบเขาอยู่ด้วยกันเมินโอ้ป้าบ่เลี้ยงแดงเมินนะเนอะเรียบร้อยจ้ะตุ้มสามหาวเนอะช่วยกันเคลียร์ไฟเขาช่วยกันขอไฟเข้าไปไม่ต้องเป็นอันเดียวพอละต้องเป็นกองเดียวเนอะลูกหลานช่วยกันพอช่วยกันคอยเนอะหยุดเฮกำเนอดีเจครูบาบอกว่าขอแห้งหนุ่มรำสกันพยายามเอาไม้ดินเคลียไฟเพื่อมันตอมเป็นอันเดียวอันหนึ่งไอ้ว่าคำเนอขอแห้งอุปจายเอาไม้หนุ่มไม้ดิบพยายามเคลียไฟคือมันตอมคือมันไหม้ไปถึงมันเจ้าแล้วมันจะดับโดยน้ำขมิ้นส้มปล่อยเพื่อจะเก็บดูกต่อไปนะครับขอลูกพระลูกเนรช่วยกันเคลียเข้าไปเนอะช่วยกันยูหลัวเพื่อมันเป็นตอมกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประสาทหลังเปียงก็ตอมดีๆ
ช่วยกันพอช่วยกันกอยเนอะผู้บ่าวว่ารถดับเพลิงหน่วยบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลตอนเป่าอยู่หันก่อนผู้บ่าวพระเจ้าไฟฉีดที่ท่านมาก้อยพอกันเนอะนอนนี่คนครูบาเจ้าบุญหลวงบอกว่าขอแรงลงทานเข้าดังลุ่มก็มีเนอะหงทานวัดเจริญดังบนก็มีอยู่เดี๋ยวได้ยินทราบเขาทอดปลาบ้วงหนักกับน้ำพริกแดงเดี๋ยวปู่จะขึ้นไปจีมเนอะไม่ควรดังหลายที่รักจ้าจ้าช่วยกันยูไฟเข้าไปเนอะลูกหลานวอดไม่พิบตาแต่ละวัดบางวัดนี่ผ้าเพดานแบบไม่ลุงแดงไม่หมดลึงเนาะนะท่านอาจารย์บนหัวข้องอะไรนะถึงบ่มมาโลกดีว่าโลกมันละรถวัดเจ็ดลีนคันสุดท้ายจะออกจากชานชลาวัดดอยอยู่นั่นนะปฏิเทนที่ข่าวถ้าไม่กลับนอนกับครูอ้วนก็ได้พวกนี้ก็ห้อยแว่นฉันไปก็ได้ผู้มหาบรเชษฐ์กระปูลันเนอจากประเดี๋ยวบอกอ้วนนะขอบคุณลูกพระลูกเนนจุดนจุวรองค์เนอะว่าแม่สดาก็มากันมักปวงลวงหลายเอาของมาฝากพ่อครูเขาจมจังกินใจปเลี้ยงแดงก็เอาขยมมาฝากเต็มคนขอบคุณนะบะแดงเนอะเอาพริกบะเดาะคันเลี้ยงไงละคนจ้างอู้เนาะคนจ้างอู้ม่วนอยู่ที่ไหนไม่ต้องฟังถ้าลุงแดงอู้จะบอกว่าถ้าปู่อู้คนลูก